เปิ่นจะเบื้องหนึ่งเปิ่นจะจับฉลากวิทยุคนใดจะได้วิทยุเนอะปล่อยแม่เนอะแต่ละคนแต่ละท่านจะเอาไปเขียนไว้ก็ได้ไหมสาธุอนุโมทนาเนอะอาจารย์เข้าไปนั่งเลยแม่เข้าไปนั่งเลยได้ละอ่อนจะเอาเบอร์ไปแจ้งในยมแม่อย่างก็โยมแม่คำสมศรีบ้านถาโถกมามงคลไว้สาธุเนออนุโมทนาโยมแม่ศรีกุลตันธุระนี่หันอีเมลในเฟซตลอดอีเมลเปิ่นกล้าเปิ่นขายเล็กๆน้อยๆความสุขของคนเท่าอีบ่อยแม่เนี่ยอยู่กับสังคมเมื่อเขามีกำลังเขาเนี่ยได้ลูกหลานเขาได้มีความสุขหันป่อหันแม่มีความสุขฟังรายการธรรมะฟังรายการสาระธรรมต่างๆแล้วก็มีการดำรงชีวิตจิตใจเขาสะอาดจิตใจเขามีความสุขก็ย่อมจากอันนี้ดูปีเก๋ย่ำมากำเตะอันนี้สนิทกับหลวงม้าไก่ไม่หันเอาภาษาไปส่งอยู่นะตะกี้บ้านเปิ่นมีชบ เดี๋ยวเปิ่นม้าอยู่อีแม่จะพักก็ได้สาธุแม่สาธุสาธุอันเดียวกันเด้ออันนี้แม่สมพรดวงรัตน์บรรถาเข้าน้อยถวายพระอาจารย์เสน่ห์การหลวงกันน้ำกาไฟอนุโมทนาเด้อกับแม่วันดีเครือคำหล่อห้อมลูกหลานแม่วันดีละอ่อนเขาเขียนไก่แม่เขียนคนเดียวหมดนะเขียนชื่อบนปีนเนี่ยบ้านนาข่ายอนุโมทนาเด้ออันนี้ฝากให้จุปิเก๋ละแม่ละอันนี้คือคนที่ว่าในเฮียก่อนแล้วก็น้ำกับไฟหน่อยแม่เนาะสาธุอนุโมทนาเด้อยายอ้วนสิงเชื้อเนาะห้อมลูกหลานบ้านตรงมันอันนี้มอบกับน้ำกับไฟอนุโมทนาให้ปล่อยแม่ได้อยู่สุขสบายจุ่มเนื้อเย็นใจห่างจากไฟไก่จากเวรมีเกณฑ์ปีเดือนยามอายุวัฒนะมงคลวันนี้มาสืบจัตตาขอให้มีจัตตาปีจัตตาเดือนจัตตาวันจัตตายามให้มีอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปใจสุขสบายเตียงเต้าเน้อลอยสาวขอบเข้าไหวสาชาตัวคนเดียวมาให้ตะกี้กับปั่นป้อนด้วยกลเนาะอนุโมทนาด้วยให้มือกับไม้หัวข้างนั่นนี่แม่สาธุเนอะยอมแม่เนอะยอมแม่ลาอินตะวังบ้านแม่ยิ่งน้องลมป่อสมพงษ์แม่ชัยยาสมเป้งนายสุยะนางสาวราดิตาสมเป้งบ้านแม่ยิ่งเหมือนกันอนุโมทนาเนอะที่อีป่ออีแม่ได้มาร่วมทำบุญอันแม่ยายเบาะหนักตะณวงบ้านศรีเก่าอนุโมทนาธรรมบุญสถานีวิทยุ200 บาทเนอะอีป่ออีแม่เนอะเดี๋ยวอันเน็บไปนี้อันที่เปิ่นทำบุญทำมันอันที่เปิ่นทำอันนี้ฝากให้ตุ๊ปีเกียป่อสีบุตรแม่สีกุลตันตุละพันดังหลอกฝากให้ตุ๊ปีเกียเนอะมากับมาเตี่ยมีตั้งใดปากกาไฟโม่อีแม่เอาห้องไฟมานี่เราแม่เขียนแล้วเนาะ นี่ว่าเล่นกันเอาใหญ่มาในทางสถานีแม่นก็อนุโมทนาเนอะขน้ำข้าไฟทางสถานีป้อแก้วมูลตาจันวงแม่แบนตาจันวงหน้าบ้านนักหวังเนอะอนุโมทนาทำบุญกับสถานีเสียบนี่ไอ้แม่เนอะถ้าอีปล่อยแม่เนอะไม่มีซองเหรอซองมีไหมแถวนี้วังนี่มีซองบ่มีกันซองมีเอาเสียบเลยอีปล่อยเสียบนี่เลยเนอะคนใดทำสถานีอีปล่อยแม่ถ้าคืออันตรมาผ่านนี่ปอมันแม่ต้องเหรียญนักร้องกันวะอนุโมทนาสาธุอันนี้แม่ไอ้ป่อพรแม่อัมพลมะโนวังบานแหลงนั่นนี่รวมทำบุญกับอัตมาภาพเนาะสถานีอีแม่ปักนี่เลยเนอะที่ย้ายทำบุญส่วนไหนแม่สีนวลป่อสีมาห้วยโจเหนืออำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่อนุโมทนาเนอะอีแม่ทำบุญกับสถานีแหละที่อีแม่ปักนี่เลยยกมือใส่หัวเลยรวมสร้างสถานีวิทยุไอ้เบิ้มอยู่ทางใดหาอันนี้ทำบุญไอ้เบิ้มประเดี๋ยวนี้เก้าอี้มอเตอร์คนบ่มีตีนนั่งไอ้เบิ้มดำเนิน
การเรื่องเก้าอี้ตะกำนอก สังฆ ค ทาน บ่มีที่นั่งละตึงในตึงนอกเต็มหมด ได้มา มีที่นั่งที่เจ้าละตอนนี้ เป็นตานขอ เหลือก็ยืนเนอะ สะเท้าเซาะที่นั่งเจ้าก่อนก็ได้เนาะ เป็นสุขสม นั่งตาใดได้นั่งตานั้นก่อน เดี๋ยวรอเก้าอี้คงใช้เวลาสักน้อยหนึ่งนิมนต์ท่านเสน่ห์กาหลงต่อครับ ครับอนาคตสบายนะจ๊ะเฮ้ยนั่งเก้าอี้คนเท่าสูงนี่แม่ถ้าว่าจะทำบุญกับสถานีนี้เนอะเนอะที่เขาเปิดสถานีใหม่วันนี้นะพ่อ40,000ทำสอนพร้อมครอบครัว100 บาทบรรพาราที่พ่อวันเน็บกำทำเน็บก็เอาใส่สลุงบอกง่ายดีเนาะถ้าอาจารย์ครับขอสลุงหรือว่าถังเหลืองก็ได้ครับสักอันเนาะที่เป็นใส่ซองมาง่ายอันนี้บอกชื่อมาเลย แม่จันทร์พองชมพูทำบุญกับสถานี มาจากที่ไหนอันแหมะอำเภอฝางอนุโมทนาเนอะโยมแม่เนอะไอ้แม่กิบนี่ก็ได้อะแม่กิบนี่เจาะใส่หัวเลย แม่คำป้อวงสุภาทำบุญค่าน้ำค่าไฟโมทนาเนอะไอ้แม่เอาเขาใส่โคมิกะกาถวายส่วนตัวแหละถ้าว่าถวายส่วนตัวแม่ก็ว่ามันเนอะอันนี้ถวายส่วนตัวโยมแม่โยมกองมีบ้านกล้วยหลวงอนุโมทนาเนอะอันนี้ถวายส่วนตัวอนุโมทนาเนอะอีแม่จะเน็บกับมิตรอันละไอ้นั่นนี่ถังเหลืองกระหลกเอามาใส่เนาะอันนี้เอาปูมาถวายกะแม่ย้ายอย่างก็แม่ย้ายเพ้นอินตะวังพาลาดเอาปูมากี่ใบถุงจะเล่นกันไทยลอยบ้างอนุโมทนาเนอะอันนี้ป่อย่อใส่หัวแล้วยืนมาผมจะอ่านอาตมาภาพจะอ่านอันนี้ป่อสีปักมณีปึกมณีกะบ้านนาบง200 บาทแม่ยายเหมยปักมณีบ้านนาบง150 บาทอีแม่เนอะอันยมแม่หยังแม่สัมพันธ์สีพันธ์นามสกุลปัญโยทำบุญกับสถานี100 บาทอีแม่ปักเลยสาธุอำเภอฝางปีน้องทางเมืองฝางมาด้วยหลวงพ่อหนักขนาดนักโอ้ปล่อยให้มันอ้วนให้แม่ อย่าโยมแม่ยางโยมแม่คำน้อยนันตะกุลบานขาโตนตองอีปล่อยแม่ตีหอมไว้อธิษฐานไว้เนอะปันป้อนหลวบทีเดียวนะฮะมันเลยจะปันป้อนทีละคนใดเนอะโยมแม่เปิดใจซองมาเขากับได้ว่านะแบบนี้แต่บางคนเปิดกับเน็บไปไอ้ปอนเน็บพันกับได้เนาะถ้ามีตีเน็บเขาใส่เน็บได้ปล่อยครับเนี่ยก็ว่ามันสูงไปให้มันมิติกับมิติวางเนาะเนี่ยอีแมนเนอะจอมนี้ก็ได้เนอะถ้าว่าเป็นการเนาะเหมือนหนึ่งเขาไปตานบอสอันนี้หยอดตานทำบุญการน้ำกับไฟกับสถานีเนอะนิยมแม่อะไรแม่อัมพรคือบุตรสาธุ100 บาทเนาะบันจำอีแม่เอาใส่นี่ก็ได้ถ้าอีแม่มิติปักอีแม่ปักต้นได้ก็ได้แม่สาธุเนอะเอามาเอิญไปก็ได้โยมแม่อะไรโยมแม่สุภาพันธ์สาธุเนอะ100 บาทโยมแม่หยังแม่ลาดบันเฮาบุญกะบันเอื้อมนี่เนาะสาธุเนอะอนุโมทนาอันนี้กล้วยเนาะสาธุป่ออย่างหูตะกี้ก็ลืมถามอันนี้นำกับไฟสถานีก็ของสากลกะหลงอันนี้เขาอันนี้โยมแม่จันตาข้อมือเล็กบ้านสุรีเนอะสาธุอนุโมทนาเนอะไปบนสถานีโยมแม่ยังแม่บรรทมสาธุ50 บาทอันโยมแม่ยังโยมแม่สมคิดบุญปาสารกระปะสอปัสสะเขียนล้อเหลือบุญปัสสะศพลีแจซ่อนอนุโมทนาเนอะอีแม่เป็นใส่ซองมาห้อมหูทางไหนประกาศกระจือไว้สาธุนิยมแม่ศรีวันแม่บานเย็น100 บาทเกาะขาเนาะสาธุเนอะทำบุญสถานนี้แหละอันนี้ทำบุญกับเจ้าเสน่ห์การหลงเนี่ยเป็นมากเป็นปูนี่นะเดี๋ยวก่อนเด้อแม่ปุ๋ยป่อทำมาผากถุงหมากให้อาจารย์เสน่ห์การหลงที่เล่าข้าวดีๆอีโลกเขียนดีๆด้วยนะ
อันนี้ใส่นี่แม่นี่อันนี้ของตั้งสถานีเนอะสนุกพันทุกวันอังคารนี่ลูกวันอังคารนี่เมินเข้าเตือนนะนี่แม่วันติดอยู่บ้านแม่ไทยหมู่2ตำบลบันบอมอนุโมทนาเนอะตำบลสถานีแม่ยังบ้านตะปิ๋วพุ่นนะนี่แม่ทำมาแม่ปุ๋ยสุกรัตน์เนาะบ้านแม่ไทยหอมดำหัวเนาะใส่นี่มดอีแม่ถึงดำหัวถึงทำบุญสถานีเหมือนเดียวกันมดเนาะสาธุอันนี้มันใจไหมเพราะกว่ามันนี่ก็หายใส่นี่อิ่มได้สาธุเนอะน้ำส้มปล่อยอีแม่เขาเอาไว้ตัวไฟตัวมันบอกถ้าว่าพระอาจารย์เปิดนั่งเฮียได้เขาสูงเขาได้เป็นการอันนี้ดีเนาะสาธุเนอะนิยมแม่ยำหัวหอมกันบุญนิยมแม่ยังแม่วงคำตุยวงศาจากลำปางเขาเนี่ยกันมาสาธุเนอะอีแม่เนอะอันนี้ทำบุญสถานีแม่เยาวรักษ์ฟองมณีหน้าราชพัฒบ้านหัวงอค่าน้ำค่าไฟสถานี100 บาทอนุโมทนาโยมแม่ยังร่วมบุญบาได้โยมแม่ยำบอกเจอแหละมันเป็นอย่างเจ้านี่โยมแม่ยังโยมแม่น้อยสายโมนพาลาดอนุโมทนาเด้อโยมแม่ยังแม่สีทองนี่แม่กระแหม100เนาะแล้วเดี๋ยวเร็วได้พรจากครูบาอาจารย์หลายๆลูกโยมป่ออย่างก็ป่อสีบุตรป่อสีบุญผลดีนำเต้าหงตานมารวมทำบุญวันนี้หลายร้อยแกนเหมือนกันโบเป็นกีบอนุโมทนาปอดเนอคือได้อยู่ดีสบายอีปล่อยแม่ทั้งหลายปอดเล็กแม่จำปาเชียงมูลลดน้ำดำหัว100 บาทฝาหลาดท่านนั่นแน่อีปอดใหญ่ๆมาสั่งสักคำแล้วนั่นครับเด็กแล้วป่ออูดแม่นำสมุดวงพร้อมครอบครัวถวายอาจารย์สถานีอิเมมได้เจกอัตมาภาพเอาเข้าสถานีมด400 บาทก่อนวันนะแม่จันเพนอินตะวังถวายรถน้ำดำหัว200 บาทถวายโต๊ะจีน100 บาทค่าน้ำค่าไฟ200 บาทรวมเป็น500 บาทปันฝานลาดอนุโมทนาเนอพระอาจารย์กาหลงเขียนพิษอย่างใดขอสุมาอาภัยเด้ออายุ83เต้าตัวหนังสือก็เปิดทิมดีดคำเรียก500 บาทอีแม่เปิดเขียนเป็นยังได้บุญเหมือนกันเนอะโยมแม่ยังก็แม่สมหวังจันตาวงบุญสารณี100 บาทบ้านทุ่งกล้วยเนาะบ้านตุ่งกล้วยโยมแม่เอาแม่หลวงแปงเขียววงจากตู้อีแม่มาจากไหนบ้านตุ่งกล้วยพี่น้องตุ่งกล้วยมาหลายวันนี้ถ่าย10 ลำรถพวกนั้นนี่สาธุอนุโมทนาอีแม่เนอถ้าเขียนชื่อก็ได้ว่าถ้าเขียนชื่อก็ถามเอาสาธุโยมปีแม่ปทุมจูนงาม100 บาททำบุญสถานีในวันนี้อนุโมทนาด้วยเนอยังป่อสมเจตแม่ฟองคำตุยวงศาบานโป่งแน่นตำบลบันบ้อมอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางร่วมทำบุญสถานี200 บาทพร้อมดำหัวสัมมากะวะพระเจ้าพระสงฆ์ทำบุญไว้เตอมานนี่หายทำบุญเต่าใดก็ได้เต้าอันนี้ยมแม่บวชเหลวพงลังกานางบุษบาพรพงลังกานายจันเรศจักเรศพงลังกา100 บาทบ้านพงไตอนุโมทนาสาธุน้อมปักก็ได้ใส่สลุงง่ายดีเนาะเจ้าสาธุยมแม่ท่านมหาสมชาติกะอยู่ข้างในโยมแม่พอดีว่าแม่โยมมาจากเชียงใหม่โยมแม่หยางร้านหนงนุชอาจารย์สาธุเนอะอาจารย์สมชาติปุ่นนับพุ่นเอา5 นิ้ววักปุ่นหยับพุ่นไหนแม่พอยังนวดปลาหมึกนะไฟไปน้ำเหลี่ยมตายละจะเมาหัวแล้วเด้อเมื่อนึงจะไปห้องขวัญติดก้อขาตอมล่ำโพดนะก็ต่อป่ออย่างปอนเนตเนี่ยแม่ฟ้องเทพวงศ์พบานตรงกวยทำบุญก็สถานีสาธุเนอพ่อสุขแม่สาในวีสืบบันตรงกวยทำบุญกับสถานี
สาธุเอาปูมาถวายคนอูนี่ได้กับปูได้สตังค์ เป็นยังอีปล่อยแม่เนอะแม่อานงอุดเริญบ้านสันมาเช็ดเวียงปับเป่าจากวัดยังไฮกับไฟ100 บาทอนุโมทนาอีปล่อยแม่เขียนชื่อก็ได้ก็ได้เดี๋ยวเขาไปทำบุญพระเจ้าประสงค์50 รูป50 โดน50 องค์ปั่นป้อนอนุโมทนาแหมนักอีปล่อยแม่ได้บุญด้วยกันนักวันนี้โยมแม่ก็สาธุแม่บุญนำวงปันเมาบานผาลาดโอ้พี่น้องผาลาดกับมานักเด้ออีแม่กับมาร่วมทำบุญนี่ปอดแดงอินตะพันสาธุเนออนุโมทนา40 บาททำบุญ100ปอดถอนก็นี่ปอดถอนคนเดียวบ่ ยมปอดอย่างก็100 200 300 400ยมปอดอย่างก็ปอออกดำผู้อูดอีปอเอาใบ500แหลก พร้อมไป100 บาทอนุโมทนาเนอทำบุญสถานีแม่ยังแม่กับจันอยู่บ้านสายมูลสาธุเนออีแม่เนอใส่นี่เลยโอ้ยมยายนั่นยายแต่เฮ้ยยายมวยยายมวย อยู่ฟ้าลายสถานโอ้ลายสารปลาขาม2อนุโมทนาเด้อยมยายเนออยู่สุขภาพแข็งแรงอนุโมทนาสาธุอันนี้โยมปีเดือนงามศรีวันและลูกหลานบ้านปลาขาม2เหมือนกันอนุโมทนาเนออีพ่ออีแม่เนออันนี้ทำบุญ2 อันเขาถ่าเฮ้ยสาธุอนุโมทนาโยมแม่บุญสายพวงคำทำบุญกับพระอาจารย์ดาวสนิการหลง100 บาทอันนี้พอมันทำบุญอันนี้สถานีกำจัยเนี่ยถึงกูเฮ้ยอันนี้แม่อุไรวันนางสาวสุนีรัตน์นางสาวอ้อยระบานสารล้าหลวงเกาะขาอีแม่นี่พิเศษแหละกับสนิการหลงเนาะที่เปิ่นเขียนปักมาเขาก็เอาไว้ตามนี่ไปเนาะที่เปิ่นทำบุญกับสถานีกับจอมหลวงสลุงยังแม่อุ้ยวันนาพิลมบานสันสลีเวียงป่าเป่าทำบุญดำหัวการละวะครูบาอาจารย์100 บาทยังแม่อุ้ยวันนาพิลมบานสันสลีเวียงป่าเป่าทำบุญกับสถานีวัดบรรพต100 บาทรวมเป็น200 บาทสาธุอนุโมทนายมแม่ทำบุญสถานีพ่อลมแม่วันเพ็ญพรมสารบันปงไตปงโคกเนาะสาธุ100 บาทสถานีและด้านหัวอีพ่อยแม่นะบางคนก็แยกมาบางคนก็รวมเลยนะอันนี้ยังได้ผลรวมทำบุญนาหมู่ไปเลยสงโยสงการลำทิพบันปงไตจำทิพนึกว่าลอนลีเหมือน 100 บาททำบุญสาธุอนุโมทนาแม่สมบูรณ์อัจฉริยะมนตรีอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนร่วมทำบุญสถานี100 บาทและสวย1 อันอนุโมทนาเกิดมาได้เฮือจุ่มเนื้อเย็นใจเหมือนกับดอกไม้สดอันนี้พิเศษชนีการลง1 เช้า สาธุเด้อพี่พ่อพี่แม่เด้อเอาครูบาอาจารย์หลายตัวหลายตนหลายองค์มาช่วยผมก็ได้เด้อมาช่วยกันอ่านจืดด้วยก็ได้ครับผมทำบุญสัตยมพ่ออะไรปอดตาคำปะตันบ้านทุ่งกล้วยโอ้พี่น้องต้องกล้วยไทยจะพ่น3 โดนปัดวันนี้นะย้อมสถานีโยมแม่อย่างก็แม่อาลีสาธุเนอทำบุญกับสถานี50 บาทอนุโมทนาสาธุเนอครูบาอาจารย์โยมแม่ตอมจืดเหมือนกันนี่เฮ้ย อันนี้จืดเล่นจืดต้อมนะเขาห้องสนีกาอุ้มได้นี่นะโยมแม่ตอมธรรมะบานสันมาเขตตำบลเวียงกาหลงนี่กันนะจืดต้อมกาหลงอันนี้ก็ต้อมกาหลงเหมือนกัน บานสันมาเขตเวียงว่าเป้าอีแม่ทำบุญมาแหม100 บาทคนละต้อมกะอันละต้อมกวางกะต้อมขีดกว้างต้อมกีด ต้อมมาเหมือนกันนั่นใครจะให้จะหอมมาตั้งเพศเนอตั้งเวทีเพศนั่นช่วยกันว่าน้อยมาช่วยกันกำดีก็อาจารย์เดี๋ยวอันกระตัวกำกระตัวเดี๋ยวในหิ้ปูแล้วนะเอาเลยเหมาโยมแม่กัญญาจานะพร้อมขอบขวาบานตุ้งเซ
อนุโมทนา1 ซองไม่เห็นข้างในคงจะร้อยอันนี้นายนนทพงศ์ปาจันปาจันไอจันแก้วอำเภอเวียงปะเปาเจียงไฮ้กับน้ำกับไฟ100 บาทอันนี้ถวายพระอาจารย์โยมป้อมยังป่อสีอุดน้ำสักปุ๋งสมุดวง100 บาทนี่ก็ฮือเลยอีเอาฮือเลยอัตโมทนาเลยปอดเนอนี่อีปอดผลฮือเฉพาะกิฟต์พิเศษตู้ร่อมได้ใส่ซองมาเหียอ๋อได้ยินแต่เสียงไม่เคยได้ฟังเลยโยมแม่ทำบุญกับพระอาจารย์สาธุโยมแม่อะไรเอ่ยทำบุญกับสถานีสาธุโยมแม่มะลิอารมณ์ดี300 บาทโยมแม่มาจากเหรอโยมแม่ทำไมพูดกลางล่ะเหรอแสดงว่าเป็นคนนอกพื้นที่มาอยู่เหนือกะเหนือเหมือนน่ะเนาะสาธุอีแม่เนอะ300 บาทแถม100 บาทนี่อันพระอาจารย์ในการหลงครูบาอาจารย์ว่าอาจารย์เนอะห้าวคนเดียวแบมเนี่ยอาจารย์เฮียปุ๊กเฮียตั้งเนี่ยนี่โยมแม่ยังแม่ปุ๊กกี้เหรอคะสาธุอนุโมทนาทำบุญกับสถานีโยมแม่อายุวันน่าสุขาภานะจ๊ะอันนี้เปิ่นฝากซองมาหน่อหลายตีหลายตังแม่จันตาวงชมพูปานหนองวงน้ำโจร่วมทำบุญกับสถานียังแม่ลำไม้วันท้าบานม่อนเสนสีวงน้ำบ้านนันโจจังหวัดลำปางทัดนันมาแม่พันทำเขื่อนปานม่อนเสนสีวงน้ำโจแม่ทะลำปางแม่เล็กจะวะนปานม่อนเสนสีทัดนั่นโอ้ยอย่ามานั่งอีแม่ต้นมือเนี่ยนี่ก่อนเด้อยังแม่เล็กว่าจะหน้าบ้านม่อนเสนสีโอ้โยมแม่ผลเนี่ยเป็นหลายซองเป็น3-4 ซองนี่ถ้าจะ200แม่ยุลาอภิวาธนาสิริป้านจำน้ำโจนี่ก็ทำบุญมายังปอดสีมาแม่ใจมาแม่ใจมาบ้านอุ่นเรือนบ้านโจแม่นุ่มแพ้นุ่มแม่นุ่มกะสารสุน้ำโจเหมือนกันปดเขียนมาด้วยกันเนาะ40 คน50 คนโยมแม่อย่างก็แม่สมบูรณ์แม่มาได้วันนี้มาด้วยพระอาจารย์หน่อยแม่นี่ทำบุญกับพระอาจารย์หน่อยแม่เนาะสาธุอนุโมทนาเนาะอันนี้ดำหัวพระอาจารย์กันหลงโดยเฉพาะกะใครจะให้จะหอมก็เจอได้เถอะเข้าคิวกันนี้ได้กันนะแม่เนอะตอนนี้เราจะขั้นเวลาโดยการจะนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ได้พูดได้จ่าถึงเรื่องสถานีวิทยุอันนี้ทำบุญกับสถานีสีขาวขอนิมนต์หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อได้เอาไม้ถวายหลวงพ่อพระครูเจ้าคณะอำเภอฝางด้วยกันครับจะได้นิมนต์หลวงพ่อได้ได้จ่าในเรื่องสถานีวิทยุตอนนี้เลยนะครับไม่อยู่ที่โต๊ะนั่นเลยครับสาธุแม่เนอร์นางบัวจันทร์ป่ามนอันนี้รวมทำบุญกับสถานียังแม่คำปุ๋ยแก้วบานดอยหล่อทำบุญกับสถานีแม่ยอดยะมาบานวังคำป้อมบุญกับสถานีนี่ถ้าจะมาจากยังใหม่จอมต้องหรือเปล่าเนาะแม่จันเตซ่าซื้อกับโพศกและก็คณะสัตยาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมกันมากมายรถพยาบาลนะตอนนี้คนเท่าล่มนะครับพยาบาลอีโบแรนอยู่ทางใดครับผมคนป่วยอยู่ในซุ้มนี้นะครับเนอตีนาเข้าพิธีนี่นะครับรถพยาบาลเนบรรพตสถิตได้เปิดสถานีใหม่และเป็นศูนย์กลางของการเผยแพร่ธรรมะของจังหวัดลำปางแล้วก็ได้โยงเครือข่ายไปทั่ว18 จังหวัดภาคเหนือเดี๋ยวนี้การเผยแพร่ธรรมก็จำเป็นจะต้องให้ตุเจ้าพระสงฆ์เดินทางไปถึงบ้านถึงช่องถึงสถานที่บ้านของพ่อแม่พี่น้องแต่มีเสียงธรรมไปเสียงธรรมนี่ก็เกิดจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราที่ได้ประกาศธรรมมาตั้งแต่
ปี ยังบ่ได้เหือดหายไปจากที่ใด เสียงธรรมเป็นเสียงอมฤตเป็นเสียงประเสริฐสุด ตอนเจ้าญาติโยมก็ได้ยินเสียงตู้เจ้าพระสงฆ์ได้สวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ได้ฟังธรรมะก่อนอื่นก่อนที่เขาจะไปทำการทำงาน แล้วก็สถานีวิทยุที่สำคัญในปัจจุบันนี้ก็ที่ดอยลอนี่เป็นต้นกำเนิดของการเผยแพร่ธรรมจากนั้นมาก็ขยายไปที่เมืองฝางก็ที่วัดพระพุทธอุดมเป็นจุดศูนย์กลางของโซนทางเหนือฝางแม่อายชัยประการและก็ส่วนสองนั่นก็คือวัดบรรพตสถิตและก็ส่วนที่อื่นๆก็จะมีหลายที่จะเปิดสถานีเป็นที่น่าชื่นชมยินดีกับคณะสงฆ์ที่เผยแพร่ธรรมคณะสงฆ์ที่เป็นวิทยากรขึ้นสีขาวนั้นมีจำนวนประมาณเกือบจะ10 รูปอยู่ในวัดวาต่างๆดังที่ได้มีรูปมีหนังติดไว้นิ้วไว้หลายที่วันนี้เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งพร้อมกันนี้ขอขอบคุณญาติโยมพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ให้ความสนใจธรรมะได้การฟังแล้วก็ยังโต้ตอบโดยการโทรศัพท์ไปหาพระวิทยากรที่เผยแพร่ธรรมเป็นการเชื่อมสัมพันธ์กันอย่างดีระหว่างวัดราษฎรพี่น้องประชาชนเรียกว่าบวรบ้านวัดราษฎรบวรนี้เป็นความเจริญความรุ่งเรืองความวัฒนาถาวรอันจักเกิดมีขึ้นแก่พระพุทธศาสนาทำให้เราเกิดความร่มเย็นเป็นสุขวันนี้ศรัทธาญาติโยมได้มาไหว้มาสามาหูจักกับคณะสงฆ์ที่เผยแผ่ธรรมเอาจะได้สะเก้าดำหัวสุมาคารวะขอโจ้ขอปอนและก็สะเด้าดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ที่เราเคารพถือเพราะฉะนั้นพิธีอันสำคัญก็คือพิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบยตาหลวงของวิทยุชุมชนคณะสงฆ์เฮาทุกสถานีได้มาอยู่สู่ยังที่วัดบรรพตสถิตดีแล้วก็ขอญาติโยมได้เตรียมอกเตรียมใจหาที่นั่งที่เศร้าเตรียมความพร้อม10 นาฬิกาก็จะเริ่มพิธีเป็นลำดับต่อไปโอกาสปีใหม่เมืองหลวงพ่อขอความโดยอวยใจให้คณะสงฆ์ที่ได้การเผยแผ่ธรรมทุกรูปทุกตนทุกองค์ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายจงได้มีความสุขมีความเจริญมีความรุ่งเรืองมีความวัฒนาถาวรสมดังพร4 ประการคือมีอายุวันนะสุขะภระเหมือนกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุเนออันนี้ตีได้ทำบุญมาเลยอันนี้ตีจดจื่อไว้ในมือเนี่ยเนอตะกี้หลวงปู่ได้อวดไปแล้วแม่บัวเขียวสมวันบันตุงกล้วยอีแม่กะมาหอมนี่ยังแม่อัมไพทิพย์สีบุตรอีแม่กะมาหอมไว้นี่เนอยาอนายทันสีทรลังกายศลูกเต้าอีแม่ทำบุญไว้นี่แล้วโยมแม่บุญเรืองยาสุวรรณหอยบงกาน้ำกับไฟ100 บาทแม่อุไลมะโนคำ60 บาทแม่สมพรมาจากพะเยาเนี่ยแม่ปั้นอย่างพะเยาอะไรแม่ล่ะยังก็แม่สมเพชรผงปง100 บาทแม่คำมูลอินวิชัย20 บาทแม่ศรีวัน
ชัยตะวงแหมอนุโมทนาเนอเดี๋ยวเน้นลูกพี่ไอ้อย่าไปไหนแต่อ่านจ่วยกำเนอแม่คำเหมยมีใจวง100 บาทคนถูกหัวช่าง แม่ต่อยเขื่อนคำป้า100 บาทบ้านทุ่งสามัคคีแม่คำมูลกันเท่าวง10 บาทตุลุงยองมาถึงแล้วไวสานมัสการเนอแม่คำมูลเล็กสีบันตาอีแม่ก็มาทำบุญไว้นี้และสุชาดานางสาวสุพิชาเทพจันตาบุญเกิดอนุโมทนาด้วยเนออันนี้เป็นทำบุญเฉพาะเนาะเอาสืบเสตาคนตายทำบุญให้คนที่ล่วงลับไปแล้วเป็นสังอะไรไหมล่ะนี่เป็นสังอยู่นี่เนาะอาจารย์สมชาติแม่เนาะเพราะว่าอาจารย์สมชาติเพิ่นได้จัดไว้ก็งงถ้าอาจารย์สาธุนะโยมแม่เนอให้โยมแม่รวมทำบุญกับสถานีนะโยมแม่เนาะแม่กาบคำอุ่นเมืองบ้านปงไต100 บาทแม่เม็ดแก้วเป่งทาบ้านปงไตแหม100 บาทยังปลาชวนชมพูแก้วบ้านปงไตแหม100 บาทอ่อนเลยลุงไอ้อ่านทุกปีไอ้อ่านวังเนอลุงเนออย่างเดียวกันเดี๋ยวจะไปห้องขวัญก็ค้าอยู่ในห้องขวัญหักจะไหวหมดนะอย่างวิไลพรแก้วคำแดงบ้านษาแม่ขาจานทำบุญสถานีแหม100 บาทเนอครูบาอาจารย์แม่ท่าน้อมแสนน้องเจ้าขุนมาได้ลูกสาวตัวเนอเดี๋ยวรอพระเจ้าพระสงฆ์ทำให้ทีแล้วเขาก่อยซ้อนละอ่อนเนาะอันนี้แม่ท่าน้อมแสนอันนี้ก็รวมทำบุญนี่ถวายพระอาจารย์กะโอ้ความไอ้เลยจี้ด้วยเนาะ สาธุเนอนี่โยมแม่การนำกับไพ่แฮมม่สาธุเนอโยมแม่วันวงสาภูบ้านป่าเหียงสาธุนทนาเนอโยมแม่เนอและอันนี้กับไพ่ของพระอาจารย์นี้กาหลงแหละแม่บัดสมจันตาบ้านหนองล่องเนาะอันนี้อนุโมทนาในการนำกับไฟเนออันนี้โยมแม่กิมแดงวงอินบ้านหนองล่องการนำกับไฟสถานีนะแม่ล่ะสาธุอนุโมทนา100 บาทอันนี้เปิ่นเขียนไว้นะการละว่าตุเจ้ายังป่อสีวงแม่จันเป็นพาสีวันพร้อมขอบคว้าบันผ่าแมวการละว่าพระเจ้าพระสงฆ์อันนี้ก็เหมือนกันป่อสีวงแม่จันเพนพาสีวันพร้อมขอบคว้าการนำกาไฟอยู่ในนี้เนอป่อสีวงแม่จันเพนสีวันทำบุญกับสถานี3-2แม่พระยาวิชัยท่านเสด็จกาลงสักคำนะครับจะได้นิมนต์ท่านอาจารย์สาธิตได้มาอู้ถึงเรื่องสถานีวิทยุการเผยแพร่ในเชิงลุกของคณะสงฆ์ในวันนี้นะครับนิมนต์นะครับกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระที่เคารพสูงทุกรูปเจริญสุขสวัสดีกับบรรดาศรัทธาสาธุชนนักศิลนาบุญที่มากินมาตานในงานเปิดสถานีตลอดจนถึงสะเก่าดำหัวครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการวิทยุในวันนี้ทุกคนทุกท่านวันนี้เป็นวันสิริมังกระเป็นวันมงคลที่โมเฮาทั้งหลายซึ่งอยู่กันต่างที่ต่างถิ่นเชียงใหม่ลำปูนลำปางแป้น่านพะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนได้มาจ้อมมาหอมได้มาพะมาพบกันซึ่งสถานีวิทยุวิทยาของวัดบรรพตสถิต FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เป็นสถานีสาขาของสถานีวิทยุในเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาทำให้พี่น้องในจังหวัดลำปางได้ฟังธรรมะง่ายขึ้นสบายขึ้นวันนี้กลายเป็นว่าติดวิทยุเหียแล้วถ้าเปิดละไว้ไผ่มาลักปิดอีแม่ใจขึ้นนะใจขึ้นอย่ามาปิดของข้าเนี่ยอย่างนะเพิ่งกำลังฟังธรรมะด้วยบางคนสมัยตะก้อนบาสนใจมาเดี๋ยวนี้ตี3ตื่นมาเนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องทำคือไปเปิดวิทยุก่อนให้ได้ยินเสียงพระเจ้าพระสงฆ์เปิ่นบรรยายธรรมะ
เป็นเรื่องเป็นรูปเป็นตนเป็นองค์ตามที่เปิ้ลจะบรรยายคำนี้เวลาเราฟังธรรมะแล้วก็จะมีความเย็นใจ มีความจื่นอกจื่นใจนะทำเมื่อเรานั่นสบายใจแต่ก็โยมสบายใจแต่ก็ถ้าสบายใจสาธุดังๆตั้งออกเปิ้นแตกตื่นกันว่าเปิ้นสาธุอย่างกันนะนะสาธุเพราะว่ามันม่วนใจวันนี้เรามีวิทยุเป็นคู่เรือนเป็นเพื่อนคู่ใจใช่หรือไม่เป็นมิตรคู่เรือนเป็นเพื่อนคู่ใจแล้วมันม่วนเปิ้นบอกว่าเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตู้เจ้าเต้ธรรมเป็นเสียงธรรมเสียงทิพย์ฟังแล้วมันเย็นในอกในใจคำนี้ลำปางเราจะมีสถานีวิทยุที่อู้ถึงเรื่องของการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเป็นติ่นเป็นตัวแล้วเนอะ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์และวันนี้มีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระนักจัดรายการวิทยุของจังหวัดลำปางมากันประชุมจุมนุมกันในวันนี้รวมไปจนถึงพี่น้องที่เป็นพระสงฆ์พระนักเผยแพร่จากเชียงใหม่จากละปูนลำปางแป้น่านพะเยาเจียงไฮ้แม่ฮ่องสอนรวมกันแล้วสิริทั้งหมด50รูปโยมการเฮาจะไปดำหัว50ลูกเนี่ยปดโทษจะไปลูกอย่างใดน้ำมันก็แปลงปดเท่าอาตมาภาพเติมแต่ว่าเนี่ยปันหนึ่งได้เกิงเดียวนะดีจะให้เอาน้ำเข้าแตวเนาะโยมเนาะ มันนักแถมน้อยหนึ่งทีนี้การเผยแพร่พระพุทธศาสนาโยมมาถามว่าอยู่ไหนวะนะอยู่ที่พักส่งสถาบันธรรมาภิวัตรอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางคุณโยมนะถ้าใครฟังวันเสาร์วันอาทิตย์ใครฟังวันอังคารตี 5 ถึง 7 โมงเช้าคงจะจำเสียงกันได้ทีนี้มาอู้เรื่องการเผยแพร่พระพุทธศาสนาผ่านสถานีวิทยุสมัยตะก้อนจะฟังทำได้เนี่ยต้องไปวัดหลกเฉพาะวันพระวันศีลเตาอ่านพระเปิ้นถึงจะเทศแล้ววันอื่นเปิ้นบ่เทศงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานบวชเปิ้นก็มีเทศแต่มันบ่ใช่มันเฮาก็เลยบ่ค่อยได้ฟังธรรมะการฟังธรรมเนี่ยเปิ้นบอกว่าน้ำพระธรรมรำเริศประเสริฐแน่ใช้ลดแก้ความสวยทุกอย่างลดที่ใจดวงใจใสสะอางอย่าเลิกร้างห่างวัดหัดฟังธรรมโอ้สาธุโยมพ่อบุญยืนการว่าจะให้คนไปฮับ อนุโมทนาบุญกับพ่อบุญยืนอันธรรมะเนี่ยมันสำคัญเนอะมันยะฮือหายกายเป็นดีถ้ามีธรรมะนะใจที่มันหายเนี่ยจะเป็นกายที่มันดีใจที่มันหายจะเป็นใจที่มันดีอันที่อู้เนี่ยจะอู้ไปถึง10 โมงเนอะกำเดียวจะเปลี่ยนครูบาอาจารย์มาอู้มาเอ่ยกันเรื่อยๆให้โยมได้สัมผัสพระสงฆ์สาธุอนุโมทนาบุญกับโยมแม่เนอะมากินมาทานกันตอนเช้านี้10 โมงก็จะเริ่มพิธีเสวนาสืบโหราจตารวมไปจนถึงเขาจะได้สะเก้าดำหัวครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการวิทยุในตอนบ่ายโมงนะโยมเนอะเตรียมน้ำข้าวมิ้นส้มปล่อยแต่จะไปเอาอันที่มันเย็นๆนะตู้เจ้าหนาวนะนี่หมดเลยเนาะตอนนี้จะเริ่มพิธีในการสืบโหราชตาแล้วเนอะเบื้องต้นรูปที่1กราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินนะครับหลวงพ่ออยู่ที่ไหนตั้งใดขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ขึ้นสู่อาสนะเพื่อจะเข้าสู่พิธีการในการเปิดสถานีวิทยุในการสืบโหราจตาให้ญาติโยมที่ติดตามรับฟังอยู่เนอะรูปแรกนะพระครูอุดมศิริทัศน์วัดต้าส้มปล่อยกับนิมนต์หลวงพ่อครับรูปที่2พระครูปฏิภาณธรรมทินวัดม่อนจอมพออำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายรูปที่3พระครูสุจิตตานุรักษ์อำเภอฝางนะ
อำเภอฝางนะครับกราบนิมนต์นะครับรูปที่ 4 พระครูนิวิทย์ศิระสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้านะครับกราบนิมนต์นะครับรูปที่ 4 อาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์นะครับรูปที่ 5นะครับอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ห้องไคร้กราบนิมนต์รูปที่ 5ครับรูปที่ 6กราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูศรีสังวรนะครับแล้วก็พระครูบวรพานนะครับก็กราบนิมนต์นะครับมีรูปที่ 8มีพระอธิการปัญแก้วอินทปัญโยนะครับรูปสุดท้ายมีท่านพระอาจารย์มหาอินสวงอิสระคานีเป็นรูปที่ 9นะครับขอกราบนิมนต์นะครับตามชื่อที่ได้ประกาศไปเดี๋ยว10 โมงเนอะญาติโยมเนอะเราจะได้เริ่มการสืบโหราจตาทำบุญในการเปิดสถานีวิทยุแล้วก็สะเก้าดำหัวครูบาอาจารย์พระสงฆ์พระจักนักจัดรายการเอาญาติโยมยืดตัวตรงๆประนมมือขึ้นนะโยมเนอะโยมประนมมือขึ้นก่อนสาธุพร้อมกัน3 ครั้งสาธุสาธุสาธุสักกรรมหนึ่งระหว่างที่รอครูบาอาจารย์เก้าลูกนะฮะเดี๋ยวเราสวดอิติปิโสเพื่อเป็นสิริมังกระแก้ตนแก้ตัวเฮาก่อนประนมมือขึ้นเนอะเดี๋ยวรอสักกรรมนะแม่เนาะสาธุอนุโมทนาบุญแม่กับแก้วเนาะสาธุพี่น้องบ้านกล้วยบ้านพี่น้องหรือแน่อนุโมทนาบุญพี่น้องประนมมือขึ้นเนอะญาติโยมที่อยู่ด้านล่างถ้าท่านใดบ่มีที่นั่งโดยเฉพาะญาติโยมที่จะจุดเทียนสัตพันธ์ขอเจริญพรขึ้นมาด้านบนนี่เนอะนะมีพระคุณเจ้าจุดตัวญาติโยมประนมมือเอาสวดมนต์อิติปิโสสัก2-3 รอบนะเพื่อเตรียมความพร้อมเนอะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโรกัสสาติเจริญพรญาติโยมเอามือวางไว้ที่อันสมควรอยู่ในอาการอันสงบสักกำหนึ่งเราจะเข้าสู่พิธีในการสืบโหราจตาญาติ
โยมผู้ติดตามรับฟังสถานีวิทยุเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา แล้วก็พี่น้องที่อยู่จังหวัดลำปาง ซึ่งวันนี้เราเป็นเจ้าภาพตอนรับคณะสงฆ์ตอนรับญาติโยมซึ่งมาจากทิศทั้งสี่เหนือใต้ออกตกมากันอย่างล้นหลาม ต้องอนุโมทนาบุญญาติโยมพระคุณเจ้าขอกราบนิมนต์นะครับขึ้นสู่อาสนะสงฆ์ เรียนเชิญคุณโยมกนกพิษชัยนาคุณโยมแม่ด็อกเตอร์จุธามาศเดชปทุมโยมแม่จันเรือนใสเข้ามาอาจารย์นิมนต์ตรงนู้นครับพระสงฆ์นิมนต์ฝั่งนู้นเลยครับนิมนต์เรียนเชิญโยมน้องพรตีตั้งหลังก็ได้เข้าไปตั้งหลังเลยโยมชันชัยพาต้นป่าไปข้างหลังโยมแม่จันเรือนใสเรียนเชิญด้านหน้าคุณโยมกนกพิษชัยนาโยมแม่นงนุชโยมแม่นงนุชโยมนงนุชบ้านถวายเรียนเชิญแม่มานั่งกับท่านดร.เพชรจะได้อู้กันเรียนเชิญแม่จันเรือนใสคุณโยมสมพรคุณโยมเจ๊มวยมาเรียนเชิญข้างในเลยแถวหน้านี้ให้เต็มเลยเรียนเชิญเรียนเชิญเนอะป้อบุญธรรมแม่รัตนาแม่จิรพันธ์โมป้อมาหรือยังสัตว์โอ้โหฮะมาวันนี้กะอยู่นี่กะสาธุเจ๊สาธุเรียนเชิญเข้ามาเนอะด้านในแล้วก็เดี๋ยวมีอีกหลายท่านคุณโยมแม่นงนุชอยู่ข้างในเลยโยมแม่นงนุชนั่งเก้าอี้แถวข้างในนี่เลยเดี๋ยวจะได้ประเคนถวายด้วยตอนนี้อยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวก่อนไปถวายโยมน้องพรอยู่นี่ละแม่พัดวงพรมสายแม่ย่าพัดวงพรมสายเรียนเชิญแม่ย่ามาหรือยังย่ามากะอาจารย์ติ๊บมาคุณย่าบายบายคุณย่าบายบายคุณย่ามาเรียนเชิญตั้งหน้านี้เนอะมาเลยป้อบุญธรรมแม่รัตนาสังคำฟั่นจากเวียงปะเป้าเอาเป็นตัวแทนเนอะแม่จิรพันธ์โมป้อแม่บุรวยแรจริงป้อบุญธรรมมานั่งเก้าอี้นวมนี่เต็มเลยประเดี๋ยวนี้ปัญหาคือเก้าอี้แบบปอเนอะไผ่ตีอันบะมีตีนั่งนี่คือยืนเนอะมันมีทางเลือกตอนนี้เขาไปเอาเก้าอี้แม่แล้วคนเป็นลมอยู่ตั้งนาแขนหักอยู่หันคนเขาเอาไปส่งเลยยังหูเดี๋ยวเขาก็จะหล่นไปพออยู่สาธุป่อเรียนเชิญนี่ป่อนั่งเลยเดี๋ยวเขาออกไปหาตอนนี้เข้าพิธีเลยนะครับอาจารย์ได้เวลาที่จะได้ประกอบพิธีสืบชะตาแล้วก็เชิญญาติโยมทั้งหลายได้นั่งตามที่ตัวเองได้ตั้งใจไว้ถ้าหากเก้าอี้บะหมี่ศรัทธาก็มานั่งตั้งในนั่งกับปื้นก็ได้นะขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ทั้ง9 รูปหลวงพ่อครูอุดมศิริทัศน์วัดตาสมปอยประธานสงฆ์หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพอหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมหลวงพ่อท่านพระครูนิวิตศิลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าวัดห้างต่ำท่านพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ห้องไคท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์วัดสายมูลท่านพระครูบวรธรรมารามวัดเปมารามท่านพระธิการปันแก้วอินทปัญโยท่านมหาอินทวงศ์อิสระพานีขอกราบนิมนต์ทั้ง9 รูปนะครับเป็นตนเมตตาได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับเจ้าหน้าที่จุดเตียนชนวนเตรียมตั้งไว้จะได้เริ่มประกอบพิธี
ศรัทธาพิธีพร้อมแต่ศรัทธายังบ่พร้อมเตื้อก็ยังหาที่นั่งยังบ่ได้เตื้อเดี๋ยวรอสักกรรมยังบ่ต้องเอาได้ลงมาพันที่ศีรษะตัวเอง หลังจากเราได้ไหว้พระหับศีลแล้วเราก็เอาฝ้ายลงมาศรัทธาเงียบเน้อทำพิธีแล้วดักเน้อดักเน้ออะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังดักระบอลองก่อนทำอ่านบางเงียบ เอาเริ่มพิธีแล้วเนอเจ้าหน้าที่จุดเทียนชนวนขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์พระนพดลสุวรรณเมธีเจ้าวาดวัดบรรพตสถิตผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้เป็นประธานจุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัยณโต๊ะหมู่ปูจาขอกราบปรัตนาครับสถาปนมมือเนอะยกมือปนมมือหลังจากอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีได้จุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่ปูจาเรียบร้อยแล้วนิมนต์พระสงฆ์และตัวแทนญาติโยมจำนวน9รูป9ท่านได้จุดเทียนสัตพันธ์ขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์วิสุวัตรวรกิจโจเจ้าวาดวัดฝ่ายหินผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่น 104.50 ได้จุดเทียนเล่มที่1ครับขอกราบนิมนต์ครับนิมนต์ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติครับเล่มที่2ท่านพระครูวรธรรมนาถวัดหนองเหียงอำเภอดอยหล่อท่านพระมหาสมชาติชาตาปัญโยวัดบรรพตสถิตท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทวัดพุทธศรีคีรีท่านพระครูญาณปราโมทย์วัดม่อนห้วยแก้วท่านพระครูสังฆลักษณ์ธนอาร์ตรัตนศิริวัดหริกาลามนิมนต์นะครับขอเจริญปอนเจิญคุณนงนุชเลื่อมใจหารได้ประเคนขันศีลที่ประธานสงฆ์คุณนงนุชได้น้อมใจถวายตาลโต๊ะหมู่ปูจาพร้อมกับพานขันแก้วทั้ง3เจิญโยมได้ประเคนขันศีลที่ประธานสงฆ์ขอเจริญพรเชิญดร.จุฑามาศเดชประทุมเจริญพรเชิญดร.ได้จุดเทียนที่บาทน้ำมนต์ขอเจริญพรตรงที่ประธานสงฆ์
หลังจากจุดเทียนแล้วก็เจริญพรญาติโยมทั้งหลายได้นั่งที่พักรับรองเดิมเชิญทุกท่านได้ตั้งใจไหว้พระและสมาทานศีลพร้อมกันณบัดนี้ กราบพระพร้อมๆกันนะครับ พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถอิมินาสักการณะพุทธังอาภิปูชายามิอิมินาสักการณะธัมมังอาภิปูชายามิอิมินาสักการณะสังฆังอาภิปูชายามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนามามิสมทานศีลพร้อมกันนะครับมะยังพันเตติสาระเนนะสาหปัญจศีรานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตติสาระเนนะสาหปัญจศียาจามะตติยัมปิมะยังพันเตติสาระเนนะสาหปัญจศีรานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังส
รนังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ตินนาตนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุเมชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัจจะปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภกสัมปตา ธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสสัมมาสีลังวิโสตะเย สาธุ ขออนุญาตครูบาอาจารย์แล้วก็เจริญพรญาติโยมกำเดียวจะมีเจ้าหน้าที่สถานีเอาเบอร์ไปแจกให้เบอร์นั้นก็คือเป็นเบอร์ที่จะเอาจกเบอร์จับฉลากในตอนบ่ายไผ่ที่บอยู่ฮักก็ฝากให้คนอื่นไว้คนที่มีเบอร์ต้องอันจะมีสิทธิ์มาฮับของในเวลาตอนบ่ายหลังจากที่ดำหัวแล้วเอาเบอร์เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะมีไม้หีบหนีบแบงค์เฮาบันนีบบะหอมก็บ่เป็นหยังแต่ตามเจตนาคนละ20 บาทอัน20 บาทนี่เอาไปเนี่ยใดเวลาเฮาได้วิทยุเครื่องหนึ่งก็เอาไปบูชาเอาวิทยุเพราะวิทยุนี่ครูบาอาจารย์เอามาหอมของจากตู้เจ้าเฮาเอาบาดายมันก็จะเป็นบาปเป็นกรรมดังนั้นเฮาเอาปูจาแถมมันนึ่งไม้หีบที่แจกหนีบแบงค์นั้นก็เหมือนปูจาชะตาเวลาเฮาไปสืบชะตาเฮานิมนต์ครูบาสังฆะเฮามานั่งพอนี่ตั้งแต่หลวงพ่ออำเภอหลวงพ่อตาสมปล่อยครูบาอาจารย์ตนเท่าตนแก่ทั้งนั้นเพิ่นมาสวดให้เฮา9 ตนตั้งหลังแห่งเป็นซาวถ้าเฮาสืบชะตาคนเดียวเนี่ยเฮาจะจ่ายเท่าใดบ่โห3 ปันนี่มันกุ้มนะแต่อันนี้20 บาทกะเดียวบ่ห้อมแบบหยังตอนบ่ายนี้เพื่ออยู่ด้วยกันไปบ่เปียฝนบ่ถึงลำปางมาตอนนี้นะก็อยู่ด้วยกันเนอะตั้งอกตั้งใจเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอาเบอร์ไปแจกกับไม้หีบหนีบไว้หลังจากนั้นไม้หีบนั้นเอาไปที่ไหนก็เอาไปปักในซ้าในกุยเนาะปักที่ต้นเราจะได้ตานเพื่อครูบาอาจารย์เนาะทำความเข้าใจกันตามนี้เชิญพ่อหนักนิปติ
วิปติปฏิปาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตังปรูธรรมังครังวิปติปฏิปาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาศายะปริตังปรูธรรมังครังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาศายะปริตังพรูธมังคลัง สักเคกาเมจโลเปคิริสิกรตเตจันตาริเควิมาเน พ่อแม่พี่น้องศรัทธาเอาผ้าฝ้ายลงเลยนะครับมัดหัวได้เลยครับ เนเกหวัตุมิเกเตภูมิธาทโยจตุโลกปะละราชายมะราชาอินโต ใครที่มีฝ้ายอยู่บนหัวเอาลงได้เลยครับ อริยเมตไตโยโพธิสัตตาวกาทัญโยอริยสาวกาปุถุชนะกัลยาณาจะสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทเทสะคารวาธัมเมสะคารวาสังฆสะคารวาอิโตทานะโตญาวะปลัมปลาอิมัสสมิงสุจักกวาเลสุเทวตายังโมนิวลาวจนังสัพพะโบโนสุนันโตธรรมัสสวนากาโลยัมพทันตาธรรมัสสวนากาโลยัมพทันตาธรรมัสสวนากาโลอะยัมพทันตา สัมมันตาจักวาเรสุอัตราคาชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิลาสัสสะสุนันตุสกโมคะทังนะโมตัสสะปังกาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปังกาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปังกาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามินะโมเมสัพพะพุทธานังตวะติสาวรรังคาโนดันนังกาโรมหาวิโรเมตังกาโลหายาโตสารนังกาโลโสติหิโตติบังกาโลโสตินลาโลกุณลาโลจานาปาโมโคมังกาโรปุริสาสะโพสุมาโนสุมาโนเดโลเรวันโตลันเทวันดาโนโสเปโตอุณนสัมปันโนอโนมาจัสเตอนุตโมบันโดโมโรกัมปัจโจโรวาระโตวาระสารติตุโมตาโลสันตาสาโลสุเมโตอังคาปุกาโลสุตตะโตสัมปะโรกังโกปิยาทัสสินาลาสัมโพตาสิกาโรเนโก
ธรรมาราชินะโมโนโรสินตาโตมาสโมโรเกติโตจาวันดาตาโรปุสโตจาวาวันโรโมโรวิปัสสิจาโนตโมสิกิสัมปะหิโตสันตาเวสัมโพสงฆาตายาโกกังกุสันโนสันตาวาโหโกนาคัมมโนลายัญจาโหกัสสะโพสิลิสัมปันโนโกตโมสังฆายาปุงกะโวอันตาวิสัตติสังฆาตาเอเมโมนามาเอเตกาการุณากุณาสัมปันนาสัมปะโลกามิโกสิตาเอเตนะสัมปะลาโอตมากาโมกาลาเตปิสังฆคุณาสุมปิติเยอมตังปัตตังเอเตโมทาเตตาจามังกาลาโหติสัมปันตาอวิสันติเมโมเทหังวันตามิสัมปันตาเตสัญญาเทนะติเลนะขันติเมตตาภรินัญญาเตเมโนหานุราคันโตอาโลกาเยนะสุขินะจาตาวิสันติเมโมเทโยนะโรสารนังกาโตอัปปานิสันดาสหัสสะเนโตกาติงโสนาคัจจติอันตาเวอาติบุญธรรมปารินทานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมตัมมะธัมมัสสะสวะคาดาเสวะเตเนทานะโมมหาสังฆาสัพเพวิสุทธาเทลาเดเดโนนะโมมาคายาราตัตตาราตานันตาญาตาสาโดกังโอมากาเดดัสสะดัสสะวะโตตายาสัพเพนะโมอะระปะมะเวนะเวกาจันโตปันตวานะโมกาลานุภาเวนะวันเดหนตุสัมปันธานาโมกาลาสะเตเตนะเตเมโหเมเตชาวาภูมานังเตวานังสันตังสุนทวจันตุมาหาลาธิกาเทวาสันตมนุสาเวโสยตุมังหาลาธิกานันเทวานังสันตังสุนทวจันวาสันตมนุสาเวโสยามานังเทวานังสันตังสุนทวนุสิตาเทวาสันตมนุสาเวโสตุสิตานังเทวานังสันตังสุนทวนิมาราติเทวาสันตมนุสาเวโสนิมานาราตินังเทวานังสันตังสุนทวปารานิมิตาวัสสาวัตตินันเทวานังสันตังสุนทวปารานิมิตาวัตตวัตตินังเทวานังสันตังสุนทวพระมายิกาเทวาสันตมนุสาเวสุงฆาเทวานังสันตังสุนทวมาเทวาสันตมนุสาเวสุพระมานังเทวานังสันตังสุนทวมหาพมาเทวาสันตมนุ
สาเวสุงมหาพรหมตังเทวานังสัตตังสุนทวา มาเทวาสันต มนุสสาเวสุง เทวานังสัตตั ตั ง ง สุ สุนทวาหัมปามานาสุปะเทวาสันตมนุสสาเวสุงหัมปามานาภานังเทวานาสุนทวาหัมปัสสาลาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงหัมปัสสาลานังเทวานังสันตังสุนทวา เทวาสันดามานสาเวสุงอัมปามานาสุวานังเทวานังสัตตังสุนทวาสันเทวาสันดามานสาเวสุงอัมปัสสาลานังเทวานังสัตตังสุนทวา มัสสาระเท วาสันดามานสาเวสุมัสสาระ รานันเทวานันสันตันสุนตัวสุมภากินหากาเทวาตามานสาเวสุงสุมภากินหากานังเทวานันสันตันสุนตัว เทวาสัตต ธรรมานุสาเวสุงตัมภะกาวาตาปาลานาติยังอิสิปันตาเนเมกันตาเนอนุตตรังสัมมาจักขังปาวติตังปฏิวัติยันสัมมาเนนาวาพระมาเนนาวาเวนาวามาเรนาวาพระมุนาวาเกนาจิวากัสสะมิเต ทิคาเตนะคะ เนนาเตนะโมโหเตนะยาวะพระมาโลกาสันโตอัมภุกาจิอายัญจาสาสิโลกาธาโตปะเวอิทิอัปปะมาโนจาโอลาโลอัมบาโซโลเกปะโตลาโหสิอาติกัมเมวะเทวานังเทวานุมบาวังอาตาโขบังกาวานางอุนดาเนสิอัญญาสิวันตามโหกนลันโยอัญญาสิวันตามโหกนลันโยติยา สิ เป วัตโกตัญโยติอิทัญญาวะ เววะนาโอสิเตธรรมจังกัมภวตานาสุตังนิติตา เสวันนา จัมภาลานาปันนิตานันจะเสวานาปูจาจะปูจานิยานังเอตัมมังคารามุนธรรมังปันนิโรปันเดสาวาโสจัมปุเปตักกะตะปุญญาตะอัตตาสัมมาปานิติยาเอตัมมังคารามุนธรรมัง สัจจัญจาสิปัญจวินัยโยจัสสุสิกิโตสุปาสิตาจัญญาวาจาเอตัมมังคาราปุตตมังตาปิตุโอปันดานังปุตตารัสสะสังฆาโหอารากุลาจักขัมมันตาเอตัมมังคารามุตตมานานันจ ธรรมจาริยาจายาตากานันจาสังฆาโหอานาวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคาลามุตตมังอาราติ
มังคันติจะโสวัจจะสัตตะสัมมานานันจะทัตตานังกาเลนะธัมมัสสะกัจจาเอตัมมังกาลามุตตะมันตะโพจาพระมจาริยัญจะอริยสัจจาทัสสะนังนิพพานาจัจจิกิริยาจาเอตัมมังกาลามุตตะมังบุตทัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังตนากัมปติอาสุขังเวราจังเขมังเอตัมมังกาลามุตตะมังเอตาเนสาเนกัตวะปันดามันบาลาเสดาสัมปาทโสติตันเตตันเตสัมมังกาลามุตตะมันเตมหามังกาลาสุตตายังกินจิเวดังเอดาวาหูลังปัสสังเกตุวายารัตานัมปาเนตังนันโนสัมมาทิตานังคันเตนะเอตัมเปปุณเทรัตานัมปาเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวันเตหนตุยัมโมทัสสะ อายังวิลากังอามาดังปาเนดัญญาดัสสังกาสังกายโมเนสัมมาหิโตนาเตนะคัมเมนะสัมมาติกินจิตัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโอวะเตหนตุยัมพุทธเสโทปะเรวันนาเยสุจิงสัมมาเดมานันตาเรกัญจมาโหสัมมาทินาเตนะสัมโมนาวิชาติตัมเปธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตหนตุเยบุคาราหันตัสสะตัมปัจจันตาจัตตาเตเอตานิโยคานิโหติเตตังเกนายาสุกาตัสสะสาวกาเอเตสุปินานิมหาปาลานิอิตัมเมตังเกรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตหนตุเยสุปโยตามานาสาดาเนนิกาเมโนโกตามาสาสนามิเตปฏิปันตามาตังวิขัยอารัตตามุตตานิปุติปุญชมานาอิธัมปิสังเกรัตกานังปานิตังเอเตสัจเจนะสุวัตติหนตุขีนังปุรานังอาวังนาติสัมภาวังเวรัตติตายาติเกภาวัสสมินเดกินาภิจาภิรุนิสันตานิปันติเวรายันตายัมปันติโมนิตัมปิสังเกรัตนังปานิตังเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุเนตัญญาสัพพะโลกัสสมิงมานาสัมมาปะเนอาปะเตมานังอุทธาตุจันเดเรยัญจะอาสัมปันตังอาเวรังอาสัมปันตันเตดันจะลังเนสิโนวาโนวาญาวัฏัสสะวิกาตาเมโตเอตังสันติอาทิตายาพระมะเมตตังวิอารังเอนามาโหเตเทนจาโนปะกัมมาศิลาวาดัสสะเนนะปะโนเมโสเวนัยยะเกตังนาหิชาโตกัมปัสสะยังปุณณเรติติการานิยาเมตตาสุตตาปะมโนพุทโธอ
ปัมมาโนนะโมหัมปัมมาโนสังโฆปัมมานาวันตานิสิริสัมปันเนอาปิสิกาสันตัมปันเตโอนานาเมสาลาบุโมสิกากันดาเมอากัมเมปริตาปฏิกามันตุพุทธานิสงัง นะโมภะคะวันโตนะโมสันตานังสัมมาสัมพุทธานาเดคัตปะเรตา อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัทธัมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวันติสัพพะคะโตภะคะวันตาธัมโมสันติติโก การิ โกเอหิปัสสิโกโอปันนาเยโกปัญจันตังเวทินตังโกวิญโยเทนติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโต กัสสังโฆสัมมิจิปันติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยันติตาจันตาเรปุเรสายโยกาเนอัตถา ปุริสปุคลาเอ สัมภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชาลิกาลนิโยอนุตตรัง ปุญญา เทตังโลกัสสา ติอันติโลเกศิลา โนสัจจังโสจยานุตตายาเตนะสัจเจกังหามิสัจจคิริญา นนทาลังอาวาจิตัวธรรมาวาราชเลตัวภูมิภาเกจิเนสัจจา ปรัม มาวันสายาสัจจังคิริญามากาสหันสันติปังขาปันตานาปันตาวันจานามาตาปิตาจานิกัสจันตาเวตาปฏิกรรมสหัสเจกาเตไมหังมหาปัญจาลิโตสิกขิวาเตเสียสักการเรตาเนหุนดังกังปันตัวยัตตาสิกขิสัจเจนะเมนาทิเอสาเม สัจจปารามิโพธสังโฆสติสังฆาโตธรรมานังวิ จโยตานาเวเรยัมปิติปัสสันติโพชังคา จัตตา ตาภาเรสัมมาทุเปกขาโพชังคา สัตติ เตสัมปันนาสินาโมเนนะสัมมาตังกันตามภาเวตัมปะโมเลกาตาสังวันตันติอา ปิญญา ญาเนบานายาจามโพธิยาเอเตนะวันเจนะสุติเตหุนตุ สัพพะทา ตาเอกาสามิงสัมมาเยนะโตโมคาลานันจังกัสสัมปังกิลาเนดงกิเตนะโพจังเกสัตตาเตจายิเตจานังอภินันเตตัวโลกามุจจิงสุ ตั ตั ง ง คาเนเตนะสัจจวัจเจนะ วันเดนเตวันตุสัมปันทาเอกาธาธรรมาราชามิเกลันเยนะเปเปเลโตเตเตนันดันเยวัมบานาเปตัวนาสาดาลาสัมโพธิตัวจะอัมปาตา ตัมมา พุทธาติฐานาโสเอ
สัจจวะเจนะโสติเตหุนตุสัมปันธาปะหินาเตจะอาปะทาตินันนัมปิมาเหสินามันตาหัตตะกิเลสาปัตตาโนมันเตธรรมะตังเอเตนะสัจจวะเจนะโสติเตหุนตุสัมปันธายันตุนิเมตังอาวะมังคาลัญจโยจามานโปสังกุณาสัสสันโตปะปะกะโหโนสุปินังอากันตังบุญธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอาวะมังคาลัญจโยจามานโปสังกุณาสัสสันโตปะปะกะโหโนสุปินังอากันตังธัมมาเวนะวินาสเมตุยันตุเนเมตังอาวะมังคลัญจโยจามานโปสกุณาสัสสันโตปะปังกะโหโตสุปินังอากันตังสังฆาเวนะวินาสเมตุมังหังกะโกนิโกนาโตอินทายันสัมปัมปะเนตังโพเรนตวาปะละมิสัมปะปะโตสัมโพธิพุทธมาเหเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลาจยันโตโพธิญาโมเลสกายานันนันเทวตาโนเอวังตวังเวจโยโอเหจยาสุสัยยมังคเลอปาลาชิตาปาลังเกสิเสปันทาเวโบกาเลอภิเสเกสัมปะบุญญาณังอาคัมปะโตปะโมทัตติสุนักขันตังสุมังคลังสุปะปะตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโตยันสุยิงตังวัมมาจาริสุปัตตะเกตังกายกรรมังวาจากรรมังปาตะเกนังปาตะเกนังมโนกรรมังปานิติเตปาตะเกนาปาตะเกนาเนยันตัวนาลาปันตันเทปาตะเกเนอัตถรัตตสุขิตาวิลุณาพุทธสาสเนอาโลกาสุขิตาหุทัสสะหัสสะเปหิยติปิสังกัตวะพุทธรัตนังโอสตังพุทธมังวารังหิตังเทวมนุสสานังบุตตะเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพพิตุกขาโหปัสสะเมนตุเตสังกัตวะธัมมารัตนังโอสตังอุตตมังวาลังปาริลายังปาโหนายันสังฆเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพโลยาโหปัสสะเมนตุเตสังฆรัตนังโอสตังอุตตมังวารังอาหุนายังปาโหนายังสังฆเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัมเปโลกาโหปัสสะเมนตุเตอิอุณนาจาวิจัยโยธัมโมโลเกอนุตตโลสัมปัสสัทธาเหิอัตถายาตังดวงขันนาเหิวะเทวะหิวะโยราชดันเนอามานุเตหิภาวะเกปะยะเกนาเกวิเตโพเตกะระมะลาเนนะจาสัพพะสัมมามาลานาโมโตลาเปตัวกาลังจาริตังจาเทวะหานุบาเวนะโหนตุเตโวสุขิสัตตาสุดาสิ
ลังสัมมาทายาธรรมังสุจาริตังจาเลตัสเสวานุภาเวนะหุนตุเตโวสุขิสันตาลิกิตังจินเตตังปูจาลังนังวาจานังกะลงปะเรสังเดสานังสุตวันตัสสะโยมภาวันตันติอิเมสาระนังอัญญังพุทโธเมสาระนังวารังเอเตนะสัจจวะเจนะโหตุเตชัยยามังกาลานันติเมสาระนังอัญญังธัมโมเมสาระนังวารังเอเตนะสัจจวะเจนะโหตุเตชัยยามังกาลานันติเมสาระนังอัญญังสังโฆเมสาระนังวารังเอเตนะสัจจวะเจนะโหตุเตชัยยามังกาลายังกินจิรัตตานังโลเกวิสันติเวเวดังบุญโดลาตานังบุญทัสสะมานาทิตัสสะมาโสติวันตุเตยังกินจิรัตตานังโลเกวิสันติเวเวดังบุญโดลาตานังธัมมัสสะมาทิตัสสะมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตตานังโลเกวิสันติบุญโดลาตานังสังฆัสสะมานันติตัสสะมาโสติภวันตุเตโอตปะสัมปันนาสุขะธัมมะสัมมาหิโตสันตุสัมปุริสันโลเกเทวะธัมมติจาริสันติขาปันตานาสันติปันตาวันจานามาตาปิตาจานิกันตาจันตาเวติปฏิกามาสัจเจจัญญาจันนากาตาพุทธาเจตวามาลังสวานังจตุสัจมาตาลาสังเยปิวิงสุนาราสัพพตันนังกาลาตโยพุทธาตังวิสันตินากาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตตาเกเตโมนิสาลาสิเสปฏิทิโตไมหังวุนโตธัมโมทาวิโรจาเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัมปะโกนากาโลหัตถาเยเมอนุโรโตบนดอนจาดังกินายโยกอนดอนโยกาลโยจาวามาเกขังกินเนสาวาเนไมหาสุงานันตาลาหุลากัสสะโพจามหานาโมโอมาสุสนดังเกงเกตันเตเป็นเดบังกัสสะเมสุริโยวะปะมังกโรนิสินโนสิเรสัมปันโนโทเมโตโมเนสัมกาโวโกมาลากัสสะโพเทโลมาเหติดิทาวาตาโกโสไมหาทานเนเนจังปันติสาสิกุณากาโลปุณโนอังโคเลมาโลจาเกนันดาเสวาเลเมปัญกามหาเทลาเตเทลากามามาเสสาจิติมหาเทลาวันตาเจโนลาสาจาลันตาศีลาเตเจนาหังคามังเกสุสันติตารัตานังกุลาโตอาสิวังเกเนเมตตาสุตตะกัมทัจจกัมปัสสะโตอาสิวะเมอังโกลิมาลากัมปันตาโมลัมปะเรตัญจาตานาติยตุตะกังอากาเสตันตา
นังอาสิเตสาลาสันเดนตาชินานังวาลาสังโยเตธรรมาปะกาลาลังกาเตวะสะโตเมสังกาเจนะสัมมาตาปัญจเลมาตาเปตาเดตันตาตามปาเฮลาจันตุมันตาวาอาเสสาเวนะยังยังโตยังตาคนนาเตจันตาตินาปัญจรามาจานิเวหาลันตังมาหิตาเลสัทธาเลตุมังสัมเปเตมหาปุริสังสัมภาอิเจวะเมกาโตระโกกอนบนดานุมบาเวนะจิตุปันตาโวธรรมานุภาเวนะจิตาเลสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันดารโยจาลามิธรรมานุภาวะปะติโตจิตญาปัญจ ลัตตานานิทิตาพุทโธมังกร สัมบุญโตสัมบุญโตเตปันโตตะโมบุญตะมังกาลามากัมมาสัพพะทุกขาปะมุญจาเรนะโมมังกาลาสัมบุญโตอัมปิโล ตุตาโสอา โนธัมมามังกาลามากัมมาสัมปัมปัญญาปะมุญจาเรสังโฆมังกาลาสัมบุญโตอาลาตะเคนายโยอนุตตโรสังฆมังกาลามากัมมาสัมปะโลกาปะมุญจาเร เพสัยังเทวมนุษสานังกาตุกังเตเตกังละตังอัมปิลัง ลาวานันเทวา ปะปะยันติวินาสันตุเอกาทวิติจตุปัญจทัตตะนังตถายาวะทุกขาวินาสันตุชีวิตานังชาลันตุเตชีวิตานังตตันตัสสะยุวันนังสุขังพลังชีวิตานานุภาเวนะหุนตุเตโวสุขิตานาชีวิตานังโยโยทัตวะอุตตังวารังวาลังทุกขังนาเสสีเพสัจจังทานวะมันตมังตัสสะกาลายะกันลายานังทิปายังสัมปรายานังยานิปาลาโลกัสสมิงปฏิตาโหติปฏิตานิเมนาจิวินาเนนาตุมหกังกิงบาวิสติทิกายุกาสัตตังหุนตุสัพพะสัตตานังอัตตานังปาลิงาลันตุปลัสสะตังเตมะเหหิลิโอตุปัตตาจนิตุกาปยัปปัตตาจนิปยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเหตปัตตาจะอัมเหหิสัมปะกังปุญญาสัมปัตตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปันติสิทธิยาตานังทานันตุสัทธายาสีลังละกันตุสัพพะทาวานาปิลันตาหุนตุกัจจันตุเทวตาคันตาสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานัญจยังภารังนาราหันตานัญจเจนารังขังวันตามิสัพพะโสพุทธานังโอปันโตสุขังธรรมเทศนาสุขังสังฆสัสสะมะกิสัมมะคานันตโพปันติโยเสโตชเนตัสสะมิเกโกตัมปะเทกาเยโนจาลานาสัมปันโนโสเสโตเทวามนุเสติวาลปฏิอันติโจรติมาปฏิจันเนมาสันนาโตกัติโยตัมปฏิจาริธรร
ศรัทธาเฮาม้วนได้เขียนฝ้ายขึ้นไว้เก่าก่อน ยังบ่ต้องตึดบ่ต้องดึงให้มันขาดเด้อหลังจากพระสงฆ์ได้ปั่นปอนแล้วเอาอิตังหยาดน้ำลาพระแล้วก็ก้อยดึงให้มันปุดมันขาด ต่อไปป้อนนานอาจารย์จะได้สุมาควดานในเวลาที่พอสมควร จากนั้นก็จะได้กล่าวคำถวายภัตตาหาร ถวายปัจจัยทายทานแด่พระสงฆ์ในช่วงแรกอาจารย์หลังจากปั่นปอนแล้วก็นิมนต์ฉันที่ศาลากวนตานหน้าวิหารตังบนปุ่นนะครับเดินขึ้นไปหน่อยนะครับตีหน้าวิหารศาลากวนตานนะครับเอาศรัทธาตั้งอกตั้งใจเน้อเจิญป้อนนานได้สุมาควตานต่อไป สาธุสาธุสาธุอิมานิมัทุบุภาลาจานิสุกันโททากาสัจจะการวะสัพพะวัตถุนานาทานังกาญาตัวเลวจีตัวเรมโนตัวเรกัมมะกาเยนะวาวจีกัมเมนะวามโนกัมเมนะวาสันติจาสันติจาอาติตาโตสังอนาคาตะโตสังปัญจุปันนะโตสังสัพพังโตสังขามันตุโน ป้อนอาหารได้สุมาควตานเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปตั้งอกตั้งใจเน้อจะได้กล่าวคำถวายแล้ว เจ้าหน้าที่ที่จะเอาเบอร์แจกกับไม้หีบหนีบแป้งเอามาตังในเพื่อนเด้อตังในเป็นไข่ปักละเป็นสีแดงสีม่วงสีมนเอามาตังในเพื่อนเจ้าหน้าที่แจกเบอร์เลยเนอะกระเดียวปั่นปอนแล้วก็จะแตกกันบอกน้อยจาไปบางพ่องก็จะปิกบ้านในช่วงเจ้าบางท่านช่วงบ่ายเปิ้นไม่ได้อยู่ก็มีเอาตั้งใจตั้งโนสามจบพร้อมกันแล้วกล่าวคำถวายว่าตามป้อนานคณะยกพร้อมกันณบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมกับทางปริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารกับทางบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ปิยชนทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทิน สาธุ ขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธี เจ้าวาดวัดบรรพตสถิตกราบนิมนต์อาจารย์ได้ประเคนกันพระพุทธขอกราบนิมนต์ครับหลังจากนั้นขอเจริญพรเชิญญาติโยมจำนวน9 ท่านตามรายชื่อที่ท่านมหาสมชาติชาติโยได้ระบุให้ญาติโยมเป็นตนแทนได้มาประเคนตามรายชื่อดังต่อไปนี้ เจริญพรเชิญดร.จุฑามาศเจริญพรเชิญแม่จันเรือนใสแม่จิรพันธ์โมป้อแม่เล็กปาวลีอินสุวรรณแม่คำแต้มคมคุณสมพรรัตนางคุณกนกพิษชัยนาแม่บัวโรยแรงจริงแม่พัดวงพรหมสายขอเจริญพรเจิญได้เข้าประเคนตามลำดับศรัทธาเฮาก็ประนมมือท่านที่เข้าประเคนเหมือนว่าเป็นตัวแทนของหมู่เฮาตั้งหลายทุกคนเจิญแม่นงนุชร้านนงนุชบ้านถวายหางดงได้มอบปฏิกละมอบให้กับป้อนานอาจารย์ตัวเจริญพรเจิญหลังจากประเคนแล้วก็ไปนั่งที่รับรองเดิมขอเจริญพรเจิญที่เหลือใกล้ๆนี่เข้าประเคนเลยไปเจ๊มวยแม่ใกล้นี้ไปเลยป้อบางท่านเปิ้นก็อยู่ทางนอกเปิ้นอยู่ทางนอกมาได้มาเรียบร้อยแล้วศรัทธาตั้งใจเตรียมตรวจน้ำตอนนี้เวลาเหลือแหมน้อยก็จะขอนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธี เจ้าวาดวัดบรรพตสถิตเจ้าคณะอำเภอวังเหนือผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนิมนต์ท่านอาจารย์ได้กล่าวอนุโมทนาขอบคุณพระเจ้าประสงค์อนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมในเวลานี้ตอนที่ครูบาอาจารย์จะได้ปั่นปอนต่อไปบึดมาตอนก็จะเป็นอุปสรรคหน่อยศรัทธาตั้งใจเนอะครับขอกราบนิมนต์อาจารย์ครับ ครับขอโอกาสนี้ก็ถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูปหมายมีท่านหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัศน์ศิริทัศน์วัดตาส้มปอยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุจอมพออำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายหลวงพ่อพระครูสุจิตตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อพระครูนิวิทย์ศีลสังวรวัดห้างต่ำเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายท่านพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ค่ายแล้วก็ครูบาอาจารย์จุตนจุองค์โดยความเคารพอย่างสูงขอเจริญพรมายังคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่ได้มาร่วมกันได้มาปรารภการทำบุญสุนทานฉลองตาลสถานี
วิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาวัดบรรพตสถิตปรารภการเอามารดน้ำดำหัวทำสามีจิกรรมแด่ครูบาอาจารย์ที่เอาเคารพนับถือที่ได้เป็นเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาเนื่องในเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ของเราวันนี้อาตมาภาพพระมหานพดลสุวรรณเมธีในฐานะเจ้าวาดวัดบรรพตสถิตรู้สึกดีใจต้องขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของคณะครูบาอาจารย์พระมหาเถระจุตนจุองค์แล้วก็อนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมที่ได้ฟังเครือข่ายวิทยุคลื่นสีขาวบอกว่าลำปางลำพูนเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนพะเยาแปรน่านเนาะหลายจังหวัดที่เฮาทั้งหลายเป็นครอบครัวได้ฟังได้ติดตามครูบาอาจารย์บางท่านอาจจะได้ยินแต่เสียงยังบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาบางท่านก็ได้หันกันบ่อยในครอบครัวคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาวันนี้ก็ที่ลืมบ่ได้ก็คือท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมที่ได้เมตตาในฐานะที่ผู้อำนวยการเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาได้มาดูแลได้มานอนเนตวาละนะกำลังจิตกำลังใจมาเพียวมากวาดแล้วก็ทีมงานของวัดฝ่ายหินนะที่ได้มาหลายวันละมาเป็นกรรมกรเนาะเป็นผู้อยู่ปิดท้องหลังพระทีมงานอยู่ข้างหลังต้องขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของครูบาอาจารย์ทุกรูปเนาะเอาละก็ศรัทธาสาธุชนเนาะเฮายังมีกิจกรรมกันช่วงบ่ายดังนั้นถ้าเฮาบ่าฮีไปยังก็อยู่ด้วยกันเนาะศรัทธาสาธุชนเด้อกำเดียวก็หับศีลหับปอนแล้วสงฆ์องค์พระเจ้าก็จะได้ไปฉันภัตตาหารเพลเรียบร้อยศรัทธารับประทานอาหารตามโรงทานต่างๆเรียบร้อยก็พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็ฟังประชาสัมพันธ์เนาะช่วงบ่ายๆเขาก็จะทำสามีจิกรรมแล้วก็จับสลากนำโชคโดยเอาละโดยบุญบารมีของเทวาอารักษ์ก็มีหมายมีบารมีของหลวงพ่อพระครูสถิตศิริธรรมพิพัฒน์หลวงพ่อสีอ่องอดีตเจ้าวาดวัดบรรพตสถิตรูปแรกที่ได้มาบุกเบิกวัดวาอารามวัดบรรพตสถิตแห่งนี้ตลอดบุญกุศลที่ครูบาอาจารย์คณะศรัทธาสาธุชนได้บำเพ็ญในวันนี้ก็จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านจะอยู่ก็ขอให้มีใจจะไปก็ขอให้มีจวกมีลาภปราบศัตรูจะยกอย่างแห่งตำบลใดไกลไกลขอให้เป็นที่ฮักไก่คนโอมเจริญในธรรมะของพระพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปมีสุขภาพแข็งแรงเพื่อจะได้บำเพ็ญบารมีนักหลายๆจุผู้ทุกท่านเถิดสาธุต่อไปก็นิมนต์หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ครับตัวแทนคณะสงฆ์ได้กล่าวสมุทนียกถาอนุโมทนากับทายาติโยมก่อนที่หลวงพ่อจะได้กล่าวนั้นก็ญาติโยมเดือดอย่างกันหู้เนาะเขาก็ใครหู้เหมือนกันนะบัดต้องไปเปิดเบอร์นั่นน่ะจะเบอร์อย่างก็จังมันเก็บไว้เก็บกำมั่นไว้บัดต้องแกะบัดต้องพอศรัทธาจะไปเดือดเนอหลวงพ่อจะอู้แล้วนะจะเอาพรก็จะเอาบุญก็จะเอาบุญก็เสียงอ่อย
แสดงว่าบักใครได้บุญเตือนเจ้าบุญก่อเจ้าบุญก่อเจ้าบุญก่อนดักถ้าบัดดักก็บัดได้บุญสงบเนอะจะได้ปอนแล้วขอนิมนต์หลวงพ่อครับบนครับถวายความเคารพวาจารย์พระเทรานุเถระทุกรูปตลอดถึงศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาจากทุกสารทิศของล้านนาบอกว่าเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านแม่ฮ่องสอนได้มาร่วมกันอยู่ที่จุดที่วัดบรรพตสถิตในวันนี้หลวงพ่อมานั่งนึกดีใจอนุโมทนาว่าเราชาวพุทธทั้งหลายนั้นได้มาด้วยจิตศรัทธาอันแรงกล้าโดยมีศรัทธาประสาทะความเชื่อในพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบรับฟังจากน้ำเรียงเสียงปากของครูบาอาจารย์ที่เป็นพระวิทยากรของขึ้นสีขาวเพราะกันนั้นครูบาอาจารย์หลายรูปหลายตัวหลายองค์ก็ยังแปลงของกำนันมาปั่นหรือหมู่เฮาทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยุเป็นการสื่อสารที่สำคัญท่านทั้งหลายมีเครื่องรับเปิดจะนอนฟังจะนั่งฟังจะแยะของกินของว่าฟังก็ได้หรือบางคนก็รับโขนประกวิทยุออกจากสถานีก็มีอันนี้ตามความสะดวกสบายตามอัธยาศัยเรียกว่าเราและท่านทั้งหลายนะอู้กันสนทนากันปะกันในขึ้นสีขาวเป็นพี่เป็นน้องถึงแม้บ่ใจร่วมท้องอาทรเกิดกันมาเอาก็เป็นพี่เป็นน้องในสายของพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นอย่าละอย่าทิ้งกันมีโอกาสก็แนะนำคนอื่นที่ไม่ได้รับทราบรับฟังบ่มีวิทยุก็ไปปูจาบางทีเขามีสตางค์กับปูจาให้คนอื่นได้ฟังก็เป็นบุญนะเป็นบุญเป็นการเผยแพร่ธรรมนี่เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งได้มาหูมาหาเกิดความสุขความสุขนี่มันเป็นจะไรญาติโยมมันอิ่มมันเป็นความสุขในใจเขาได้ปะได้พบกับครูบาอาจารย์ได้ไว้ได้สักเก้าดำหัวนี่มันเป็นความสุขเนี่ยจะต่อยอดให้เรามีอายุยั่งยืนนานกำจูยังวาระพระพุทธศาสนาของเราเป็นล่มโพล่มไทรลูกของเต้าของลูกของหลานต่อไปวันนี้หลวงพ่อได้รับฉันทานุมัติจากคณะสงฆ์ทั้งหมดเนี่ยขออำนวยใจทุกท่านจงได้มีความสุขอันจะพึงเกิดมีสุขสงบเย็นนะสุขแล้วก็สงบสุดท้ายคือเย็นเนี่ยเย็นเย็นน่ะสุดยอดละคือนิพพานเย็นเนี่ยนิพพานขอให้มีความสุขสงบเย็นขอท่านทั้งหลายจงประสบสุขโชคดีประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัย4ประการคือมีอายุวันนะสุขะภาระมีปฏิภาณทนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกทิวาราติกันเหมือนกันทุกรูปทุกท่านทุกคนด้วยเถิดบนหลวงพ่อขึ้นยถาครับ ยะถาวาลิวหาปุราปะริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจันโตป
ปันนรโสยถามณิโชติระโสยถา โยวิวัจจันตุสัมปโรโกวินาสันตุมาเตภวัตุวันตรายโยสุขีเนกายุงโกมวะเพียนติโยวิวัจจันตุสัมปโรโกวินาสันตุมาเตภวันตุวันตรายโยสุขีเนกายุงโกมวะภิวาทนาเสียเนสเนจังวัฏธรรมปัญญาเนโนจัตตารโอธรรมวัฏตันติอายุวันโนสุขังปารังรัตตุสัมปมังกาลังรักขันตุสัมปันเทวตาสัพพโบธานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัมปมังกาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปทามานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัมปมังคารังรักขันตุสัมปเทวตาสัพพสังฆาโนภาเวนัสสัทธาโสติวันตุเต เอาหยาดน้ำก่อนนะครับ อิมังทานะกัมมังนิปานะปัจจยโยหนตุโนนิจังกัมมังนิปานะปัจจยโยหนตุโนนิจังสิภาวนากรรมมังนิปานะปัจจยโยหนตุโนนิจังยังกินจิกุสาลังกัตตาปังกัตหิกะเตหิกะตังปุญญังโนอนุโมนันตุสุนันตุพลโตเยเตวาอาสะเมงทาเนอาติกาตาธิกายุกาสัทธาหนตุสัพพะไตรสัตไตรสาติกาสุขิตาหนตุทุกขปะมุนตุสัพเพอาญาติกาสุขิตาหนตุทุกขปะมุนตันตุสัพเพปิสาสัพเพเปกาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขปะมุนจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาหนตุทุกขปะมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกข
คะปะมุนจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขิตาหนตุตุกาปะมุนจันตุสัพพะสัมปะเทนังวิชันตุโวไหว้พระสุมาขันแก้วทั้งสามกันเนอวันตามิเตปังหาปาราทังคามะธรรมเมพันเตมายังกาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปะสามินากะตังปุญญังไม่ห่างตาราปะสาธุสาธุอารุอามิอันตามิพันเตปาราทังคามัตเมพันเตมายังกะตังปุญญังสามินานุโมติตาปังสามินาปุญญังไม่ห่างทุสานุโมตามิอายุวันโนสุขังปะทุสันเต เอาขยมเด้อขยมวัดตาสมปอยห้างจำเมืองฝางพระบาทอุดมจอมพ่อเมืองน้อยเป็นมาลำแม่ห้องไข่สายมูลม่อนห้วยแก้วแล้วก็ท่านอาจารย์อินปันขยมมาเก็บสังฆทานเอาศรัทธาแยกย้ายรับประทานอาหารตามมัธยาศัยเตี้ยงเกิงเนอะเตี้ยงเกิงเลื่อนเวลาไฟก็ตึดได้เลยดึงได้เอาอู้กันเต็มที่แล้วนี่อู้กันติ๊กติ๊ก เปิดโอกาสเนื้ออู้จ๋าไผ่จะตานต้นเอาไปตานบนเวทีพุ่นเนอะเอาจังฟ้อนบ้านสันติภาพจะฟ้อนก็ฟ้อนเลยตอนนี้ช่วงเวลานี้ดีเจนัดอาจารย์เอ็มดีเจอยู่ดำเนินการตั้งบนเวทีจะฟ้อนก็ฟ้อนจะซอก็ซอกันเดียวฉันเพลแล้วพระเจ้าหน้าที่ก็จะได้ปรับสถานที่ตั้งในนี่ศรัทธาเฮาที่อยู่ตั้งในนี่ก็เก้าอี้สีแดงก้นไผ่ก้นมันเอาออกไปตัวอินดูตุเจ้าแม่ป้อยกเก้าอี้ไปตัวเอาเก้าอี้ไปที่มันว่างๆพุ่นเนอะที่เฮาเตียวตะกี้อันนั้นจะเป็นที่นั่งของศรัทธาโอ้คนนักคนหลายพุ่นเนาะมืดตึงตังบนมืดตึงตังลุ่มตังบนก็มืดฝนตังลุ่มก็มืดคนบุญมันมาอย่างนี้รู้นี่แต่ว่านี่แดดแฉลอาจารย์นพดลเพิ่นถ้าจะบนจักใคร ผูกจักใครประเดี๋ยวนี้บะหมี่ฝนแดดกับบะหมี่ตุลุงแดงว่าเลยนี่มนศรัทธาเอาแป่งห้อมทุกเนาะทุกเจ้าจะไปฉันเพลศรัทธาเอาจุกอยู่ที่เก่ากันเนอะถ้าศรัทธาแบบจุกทุกเจ้าจะกั้นเข้าแล้วนะศรัทธาจุกอยู่ที่เก่าก่อนทุกเจ้าจะไปฉันเพลก่อนอ้าวแป่งโหนตางกำเด้อแป่งโหนตางกำนี่ตุลุงแดงกับไม้อุ้ยนะไผ่วะต้านเสน่ห์การหลงไปทางใดเหรอไม่ก็ว่าเลยเนอะศรัทธาเขาจุกก่อนตุเจ้าจะไปฉันเพลก่อนเดี๋ยวตุเจ้าจะกั้นเข้านะสอบตัวลุงตัวเจ้าออกทางขวานี่เลยเนอะท่านอาจารย์ออกทางเพศเลยเนอะออกทางเพศถนนตั้งหลังเพศขึ้นไปตีหน้าศาลาหน้าวิหารเลยครับเอารองเท้าแล้วออกทางขวาไปเลยครับต่อไปจ้างซอไม่ไม่นี่ละถึงจ้างฟ้อนจ้างซอ
จังฟ้อนสันติภาพอันแสดงเลยเดี๋ยวเปิดจะอันไปอันลงฐานจังฟ้อนสันติภาพพร้อมแล้วยัง เดี๋ยวเฮอจังฟ้อนก่อนเนาะ ฟ้อนเฮีย นางรำมานี่นะครับ มาทางนี้เลยพอได้ก่อนขอเคลียร์หน่อยนะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวครับเก้าอี้เอาไปทางเก้าอี้อย่าไปตั้งนี่ครับ เดี๋ยวเพิ่นอย่าตั้งครับครับก็ตรงนี้ขอเป็นที่ว่างหน่อย โอเคสาธุชยา เดี๋ สิ ยว ท กัน ธิ ครับ ดิเลกเจนายวันนี้ มั ท่าน ออก อา แล้ว จา พู ร ด ย์ ได้ว่างก่อน พระครูกาลยานะประโมทท่านอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนได้ ครับ น้อมนำข้าวน้ำโภชนาอาหารปัจจัยมาถวายร่วมบุญในงานโครงการเปิดสถานีวิทยุและ นางรำมานี่เลยครับ ครูบาอาจารย์ในวันนี้ขออำนวยพรให้ศรัทธาท่าน พื้น เจ้า ที่พื้นที่ ครูบาอาจารย์ เคลียร์นี่หน่อยนะครับ ศ พ รั อ ท ดี ธาครูบาอาจารย์ ลำก็อย่า ทุกรูป ลำครับ ทุกองค์ได้อยู่ดีมีสุข ครับ ได้มีอายุมันขวัญยืนหิปันมาหาปันใดจะเดินทางขึ้นในลองไตให้ได้ปลอดภัยในทุกเส้นทางจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลา อ๋อ สาธุอ้าวจังฟ้อนพร้อมเลยยัง พร้อมครับ เดี๋ยวรอเคลียร์พื้นที่น้อยหนึ่งครับ คนมันนัก จัตุ คนมันนักครับ สาธุเจ้าไง ครับเดี๋ยวรอแม่อุ้ยมีอุ้ย ตู้น้ำเย็นนี่เหรอ ขอ หน้าเขานี่ครับ ตีนี่หน่อยนะครับ สถานเจ้า เก็อีเอาไปตัวอย่างมันมีที่นั่งนะอ๋อบะเป็นหยังอะไรหันก็ได้ ถ่ายทอดเสียงอยู่ขออนุญาตการสื่อสาร อ๋อ ผู้ที่จะสื่อ ครั สา บ ร ตั้ง ดู แถ แล ว กัน นางลำเขาว่าเขาจะได้กันพื้นที่ได้เนอกเอาพื้นที่อย่างใดครับเนอก ตู้ลูกไอ้อยู่ตรงนั้นดำเนินการ เดี๋ยว กำลังลูก ถ้าลำเดี๋ยวเพิ่นถึงมีก็ถึงมีคนห่อ เดี๋ยวเพิ่นถึงหยุดเขาล สาธุจ้า ำออกเพลง โอ้ยตู้ลูกไอ้ดำเนินการทั้งปุ้นกรรม ครับเดี๋ยวจะให้ทางฟ้อนนางรำเนาะแม่เนาะแต่ตอนนี้อีแม่ที่เดินทางมาเขาลบตังกันหน่อยด้วยแม่เนื้อหน้าผาซ้อนี่ตังบนก็จะซ้อตังลุ่มก็จะฟ้อนนะแม่นะอีแม่ก็เตี้ยวพุ่นเนื้อ3 โมงพุ่นนะเขาจะได้พอดนะ วันนี้ศรัทธาเขาได้ร่วมบุญได้ร่วมกุศลอีแม่บ่ต้องบ่หายเก้าอี้ตอนนี้มันปอละตอนนี้เก้าอี้มันเหลือเยอะแยะแล้วแม่นะตอนนี้เก้าอี้มันเหลือละเก้าอี้ปุ้นก็มีแม่นะถ้าแม่เอาไปแหมมันก็จะไปเตอร์อยู่ปุ้นนะแม่เนื้อแต่ตอนนี้เฮ้ยเจ้าพ่อนางรำได้ตั้งแถวเด้อแม่เนื้อถอยมาตั้งหน้าผามซ้อก็ได้แม่ถอยลงมาหำหน่อยก็ได้ถอยลงมาหำหน่อยก็ได้โอ้พอจังฟ้อนปนดอกพิรีพอรอคำปอคำฟันกันเนาะอันนี้นี่แต่คือข่าวว่านั่งรับนอนบ่ได้วะเนาะเพราะผมจะรู้แปลงทรงผมเมื่อตี 2ละสันทาเขาปากันไปกินข้าวน้ำจำข้าวตอนตัวกับพอฟ้อนนางลำตัวเดี๋ยวจะมีคณะซอเด็กละอ่อนโดยได้รับเมตตาธรรมจากท่านพระอาจารย์เสน่ห์กาหลงพระอาจารย์เวทปัญญาวชิโลเจ้าตำรับตำราในร้ายเรื่องเนาะเจ้าตำรับตำราในด้านครูซอก็จะได้เอาละอ่อนมาซอห้ำเพื่อศรัทธาเขา ตัวลูกสำรับอันไม่เสียบสตังค์ในกำไว้ให้ก่อนถ้าใดจับได้สลากของตัวเก่าได้รางวัลเอาสตังค์ไปแลกเอาติกรรมน่ะเดี๋ยวเขาจะมีแลก ไม่เสียบสตังค์เด้อแม่เนอไม่เสียบสตังค์เนอฟังเสียบแต่หนาที่เปิ่นแจกพร้อมสลากตะกี้นะ กำไว้ฮันกำไว้ตึ้งสลากตึ้งไม่เสียบสตังค์ฮันแถมมีไม่เสียบสตังค์นี่บ่ฮื้อนะทุกปอเนาะบึ้ดถ้ามีไม่เสียบสตังค์นี่บ่ฮื้อนะไปเอาไปถวายทุกเจ้าเหียจบข่าว
ขอเสียงปรบมือ เอากี่เพลงแม่ยังเพลงเนาะเราแต่งหน้ามันเหมือนดี2 เพลงเดี๋ยวบอกคุ้มไม่วะก็ขอเสียงปรบมืออันเนี้ยเป็นรอบสาวงาม 2,000 ปีนะแม่นะอายุรวมกันในพจน์2 ปันบวก จังพ่อนางรำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้มาพังจังสอน้อยเดอะแมนเนอร์นะวันนี้พระอาจารย์จากเจโฮมพุ่นนะได้นำน้องๆมาแสดงโชว์ในด้านการขับซออีแม่อยู่ตั้งลุ่มพี่แม่อยากพังซอก็เสียงบดังคือละออนปิกเจโฮมดีกะอยากพังซอก็อยากกาถ้าอยากสาธุพร้อมกันเดอะแมนเนอร์สาธุแล้วก็เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ละออนตัวเนอร์ปรบมือปรบมืออย่างละออนนะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะนะเจ้าวันนี้ก็มีคณะซอเสน่ห์การหลงเนาะเราน้อยๆนะเจ้ามาซ้อมคือฟังเนาะวันนี้เขามางานอย่างเจ้างานวันนี้เขาก็อยู่ในงานเปิดป้ายเนาะเจ้าแล้วก็เปิดป้าย
ป้ายสถานีวิทยุขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชานะเจ้าวัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปางนะเจ้ากะเดี๋ยวขอแนะนำตัวหมู่เฮาก่อนเนาะเจ้า สวัสดีเจ้าน้องจือน้องนิชาเจ้า เจ้าสวัสดีเจ้าน้องจือน้องเมษานะเจ้า เปิดไมค์สวัสดีเจ้าน้องจือน้องข้าวโพดเจ้า สวัสดีเจ้าน้องจืดน้องแพนเค้กนะเจ้าในน้ำจังซอน้องไข่แก้วแจกโฮมเจ้า สวัสดีเจ้าน้องจือได้หญิงวันละดานะจวนจือเล่นจือน้องมิลินเจ้า สวัสดีครับผมจือเด็กชายและเป็นกิ๊บปอศิลาครับ เล่นก่อนจือว่าน้องจุขุนครับ เจ้าจะเจ้าแล้วเนอะเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะมือ10 นิ้วกราบคารวะไหว้พระรัตนะยังแก้วต่างๆใส่ก้าวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะมือ10 นิ้วกราบคารวะไหว้พระรัตนะยังแก้ว3 ดวงพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้า น้อมเก้าได้บุญใหญ่หลวง เป็นมงคลกว่าสิ่งทั้งปวงเถิดทูบวงสรวงรักษาพี่น้อง ขอให้รักษาพี่น้องบ้านเฮานะเจ้า ของการของท่านต่างหลาย ทั่วหน้าจุ่งกลายเป็นข้าวติ๊บน้ำติ๊บสิบเดียวยิบและสิบปากการสปะของกินสปะของแท้ของหมู่วงวานเอาอาปีหน้าตานมาเจ้าฮือเป็นข้าวง่ายตานมาควายเป็นพันเสื้อผ้าหลอนตกเมื่อรุ่นเมื่อลาขอฮือเป็นซาเป่าข้องนอนของตาน อาพี่น้องไปสู่ห้องเมืองบนสวรรค์สปาของกินสปาของตาไปถึงวิมานจันทร์ฟ้าเจ้าของขอฮือมีป่าและมีปกคลุมมีโนเตและนาง บารมีมาปกผมนะเจ้า คนฟังมีกินมีตากับว่ากับฟันกอดทุ่มตอดสัดช่วยเหลือเพื่อการสถาบันสักดากินหน้าตาด้วยเอาไว้ปลายนาขอฮือมีบารมีปกคลุมมี
สนาพุทธที่ยืนยงหมู่เฮาทุกคนต้องได้ช่วยกัน ได้แผ่กว้างออกไปก่อนจะสอนว่าเรื่องวัดขอกราบนับยังแก้วตั้งสามพุทธพระธรรมพระสงฆ์นิดตามคาถาคนฟังกันทั่วหน้ากันพอพิพาทปากว่ามีกรรมตัวผิดสิ่งทำจะตกต่ำใจ สุมาวยากรณ์นะเจ้า และน้อง ขอสวัสดีเอาอาพี่น้องท่านผู้เกี่ยวข้องมานั่งมาลายขอกราบไหว้ตึงยิงตึงใจคุณตาคุณยายคุณลุงคุณปู่พ่อแก่บ้านแก่วัดอาจารย์พี่น้องวงวานตึงท่านผู้ลูกที่มาในงานหรือนั่งกันเป็นคู่พระดาเปิ้นมาฟังซอ สวัสดีเพื่อนค่อยๆนะเจ้า เป็นนิ้วขอยกมือไหว้พี่น้องใกล้ได้มาแล้วเนอเขาสามคนหาจ้างซอสมก็เขาโลกเก่าก็สวัสดีจนพร้อมน้อมเอิ้นจ่าบทแรกขึ้นมาผู้จักกันไว้ สวัสดีพี่น้องทุกท่านจังซอนั่งหันตั้งไปตามสาย เอาเสียงซอสวัสดีออกไม่อยู่ใกล้อยู่ไกลไว้พี่ไว้น้อง อย่าฮือปกป้องมาเลยญาติไทยตามเส้นตามสายเนี่ยไว้เป็นจ้องโฟนบ่ต้องบ่หู้เฮือนเป็นป่องเฮาต้องสอดส่องซอแวง เป็นนักแสดงมีความสามารถมาเลยอยากจะไปฮือพิษแม่เปิ้นหามาจะถูกจะแพงผู้อ่อนผู้แยงผู้ดาวผู้สูงผู้ต่ำผู้ดำผู้ขาวผู้สั้นผู้ยาวผู้แพงผู้หาจีและน้องผู้อ่อนผู้แข็งผู้แยงผู้พ่อผู้แม่ผู้ป้าผู้ต่ำผู้สูงผู้ปู่ผู้ป้าผู้ลุงผู้ปักผู้ปุงผู้จุผู้จักผู้ตักผู้ถามผู้งามผู้สวยผู้ปากผู้เกยผู้น้อยผู้นักสวัสดีก่อนเที่ยวหนามเที่ยวรักผู้จักคนมางาน ก่อนที่จะเข้าเรื่องทั้งกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องก่อนเนาะ ผู้ประสานผู้การต้อนรับผู้คันผู้กับผู้งานผู้การเป็นย่างซอเบิ้นจังห้ำตาลการสื่อสารอย่างผิดใดผู้ไว้ผู้กราบผู้ทราบแต่ความสวัสดีงามมากันไว้ดีและน้อง ทีมงานละอ่อนน้อยจังซอขอยกมือยอสวัสดีลายสิสนิกาลงตึงแม่ยิงพ่อใจก่อนจะซอบรรยาย สุมาจนพร้อม ขอนอบว่ายังแก้วตั้งตามได้มานั่งถามมาซอครับก่อมเป็นมือ10 นิ้วขอยกมือกับน้อมพระสงฆ์องค์เจ้าครูบา ขอสวัสดีน้องๆก่อนนะเจ้า พี่น้องศรัทธาว่าเท่าแก่ทุกท่านกลัวซอพาดพังว่าได้กล่าวว่าจาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าในวัดในวาเทวบุตรเทวดาว่านี่พุทธธรรมะสังฆาสังโฆขอกับโยโสว่าไปตามนี้จี
หล่อนพิษพลาดเป็นคำออกมากำอู้กำจ่ามันเบรกบ่ได้พ้นออกปากบ่ทราบบ่ดีโปรดจงปานีจังต่อน้องไทยคนพูดไทยเฮาเกิดมาทั่วหน้ามีวัดมีว่าเป็นที่เปิ้งตั้งใจพระศาสนาคือแก้วใสนี่มดใส่ไว้ซะสางล่างช่วยวัดคือเติมต้มสั่งสอนปั่นสินปั่นป้อนกำสอนอ้างเอื่อยวัดคือสถานสะสางล่างช่วยประกอบไปด้วยศีลธรรมวัดเป็นตีจักนำวัดเป็นตีชำระวัดเป็นลาตนาวัดเป็นตีเกาะกำวัดเป็นตียึดเอาวัดเป็นตีคลองธรรมวัดเป็นตีนำวัดเป็นตีสร้างวัดเป็นตีพำนักวัดเป็นตีสุขใจวัดช่วยแก้ช่วยใครตัวล้มใจเลิศลำวัดว่าเกิดมาตะตึงก็วัดเป็นตีคาลบวัดเป็นตีสูงวัดเป็นตีสร้างก่อวัดเป็นบ่อแห่งบุญวัดเป็นตีสูงวัดเป็นตีมุงแดดเป็นตีซักนำพื้นคำสั่งสอนของพระบวรมาตั้งแต่แรกพระเจ้าพิมพิสารเป็นคนก่อแหกในสร้างถวายเป็นตาพระเจ้าพิมพิสารสร้างสรรค์ครั้งนั้นชื่อเวรุวันได้สร้างวิหารพระพุทธพระองค์ได้ใจสอนทั้งคนกะไหลมาฟังยังวิหารที่นี่กรุงราชคฤห์แห่งห้องธานีออกในคำปีเบิ้ลเขียนบอกดีแน่นอนเป็นว่าวันมีมาล่วงเลยล่วงข้ามมา2,000 ปีเรื่องศาสนายุคนี้พอดีจะมีแต่คนใจบาปเขาต้องช่วยกันและห้ามไหว้ปู่จาน้มสานอกกาเพื่อยืนยงอยู่ชั่วทาราบ5 ปันวาสาสืบไปเขาเป็นคนไทยมีรักธรรมะอย่าได้ลดละกายวาจาใจขาวสะอาดภายนอกภายในมีความเลื่อมใสคำสอนพระเจ้าเสาหลักชีวิตจะต้องมีองค์ศีลมีตาลมีกินภาวนาคำเจ้าและน้องมีกินมีตาลเป็นอย่างที่หนึ่งเพราะเขามีศาสนามีบ้านมีวัดตุเจ้าครูบาญาติโยมศรัทธาเปิ้นเอาใจใส่วัดบรรพตมีการมีงานพี่น้องวงวานพัฒนาเหนือใต้มาช่วยแต่งดารักษาเอาไว้ทุกคนน้อมไว้เอาบุญมีการมีงานกับว่ากับวัดเปิ้นได้เล่งรัดสนับสนุนเอาศีลเอาตาลมาก่อเป็นทุนเพิ่มใบบุญฝากไว้ภายหน้าย่อมจะกายยกเกณฑ์เมตตาแบ่งสะบานต่อขึ้นจันฟ้า
นีใหม่เฮาก็ได้มากู้มาหันกราบคารวะนมัสการครูบาอาจารย์พระสงฆ์เจ้าวัดบรรพตจัดงานบุญสนับสนุนนักเทศน์นี่เล่าได้มาหันพ่อแม่แก่เฒ่าโลกเต่าขอโยกมือยอขอบคุณเจ้าครูบาอาจารย์นักเทศน์มีแผ่บุญเฮานักแต่มาหันนี่เนาะจากซ้อนละอ่อนเอากำปากกำคอมารวมทำบุญดีใจบ่น้อย มากันนักตึงจังไงลำบุญถึงจะได้บุญเต็มพันเต็มร้อยเจ็บละน้อง พระอาจารย์มหาโนภัยเจ้าคณะอำเภอว่าท่านได้เล็งหานักเผยแพร่นี่หัวใจสำคัญ ปัจจุบันว่าต้องมีธรรมะพี่น้องเจียงไฮ้ตึงพี่น้องลำปางเดินตามกันมานักอาละตึงพระสงฆ์เจ้าตนสามมานาพร้อม50 ลูก10 องค์วันนี้มากันนักกันหลายนะเจ้า จุดประสงค์ว่าคือนักเผยแพร่สถานีแม้ว่าเป็นคลื่นสีขาว106.05ยืนยาวทำมาเฮากำก่อนข้าเจ้า มีหลายรสชาติทำปักออกไปคือได้สดใสดังแสงจันทร์นั้นเราจีเลยเนาะ งานที่หนึ่งเปิดสถานีใหม่ งานที่สองลดน้ำดำหัวคือใสสะอาดตึงเปิ้นตึงตัวบางทีหมองมัวอู้เก่ากำหยาบแม้บางทีคิดว่าจีกำมัง ด้วยผัดทั้งกำสอนพระเจ้า วันนี้ได้มาพร้อมกันนี่เล่าหันหน้าแก่เท่ายิงใจโอ้แล้วกระเทยไม่ไหนยิงใจ วัดบรรพตตั้งสถานีใหม่ธรรมะกระจายออกดังไปไกลศาสนาพุทธประจำชาติไทย ต้องเข้าใจรักธรรมนักสร้างบ่ละคือหมองบ่กองคือเหงา คนพุทธไทยเฮาคือห่างลาโอ้ร้อนหน่อยมึงปานซอเก่งแน่ละน้อง คำว่าพระสงฆ์นั่นก็คือสาวกที่เฮาโยยกว่าเป็นแก้วตั้งสามีพระพุทธแล้วก็มีพระธรรมพระสงฆ์ติดตามเอาพระธรรมประกาศเฮาเป็นลูกศิษย์ว่าของพระพุทธทางเจริญร้อยตามวายุคนเบื้องบาทพระสงฆ์ทั้งหลายว่ามีความสามารถพูดถึงธรรมศาสตร์บาลี พระรัตนตรัยว่าฮือไว้ครบศรัทธากราบนมมีลบบอดีติดตามคำสอนว่าองค์พระมุนีเฮาทำดีมีเทวดาเฝ้า อย่างกับวันนี้ที่เฮาได้มาเพราะเอาศรัทธามาเป็นทุนเก่าละน้อง ศาสนาล้ำค่าทรงเกียรติรายละเอียดมี10 ประการ ข้อที่1เปรียบเหมือนหนทาง ข้อที่2เหมือนยานพาหนะ
ดี๋ยวเสียงตัวมืออีกปล่อยไม่สักหน่อยละ อันนี้สิเสน่ห์กะหลงห้องไปสอดตะวามาสอวันนี้หิมจำหลอดนะวันนี้เนาะละออนสู่โคตรไปตั้งเหนือเด้อน้องเจ้าขุนกับน้องมีลิ้นชอของน้องเจ้าขุนน้องมีลิ้นในนี่ซอบทใหม่เนอะน้องมีลิ้นไหลขึ้นเหนือน้อยโคตรตั้งเหนือน้อยลูกวงเสน่ห์กะหลงนี่เปกฮะตู้เจ้าสอนแต่แล้วมันแห่ปวดใจเฮ้ยมีกะไม่ยิง มากระเบิดค้นกับเอาม้ามันเสียงแขนกับเอาม้าเจ้าขุน ได้จากวันนี้จะมาซ้ออย่างแนะนำตัวลุงเนาะอันนาโมอีปีเดี๋ยวกระตอน้องไปเลยเด้อถ้าวันน้องซ้อแล้วนะสวัสดีครับผมอันก่อนแนะนำตัวไปแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นอันซ้อนะครับเป็นชีวิตน้องเจ้าขุนนะครับทำน้องเงี้ยวนะครับเป็นทำน้องเงี้ยวศิลปะนะครับบทประพันธ์นะครับก็คือท่านอาจารย์เสน่ห์กะหลงนะครับผมวันนี้มากับใครนี่ตะกี้ซอทรงไปหลอมไอ้อู้หรอมาจากไหนมาจากเมืองปาเจ้าโอ้มาจากเมืองปานี่เดี๋ยวเชิญรับชมและฟังกันได้เลยนะครับผมยกหัวยอเคารพกับน้อมผมชื่อเจ้าขุนมาซอครับกล่อมร่างกายบอกพร้อมคนบอกมีแขนขอแฟนคนฟังตั้งหน้าพ่อลุงแม่ป้าจะไปฟังได้แกนแหนเจ้าแม่แหนท้องกะว่าแกนหันคนผสมส่วนตัวว่าคนเดียวกันขอจะไปจังลูกน้อยเตอะนาเพราะเกิดมามันบ่ครบถ้วนปิดแต่กลับมาบ่จบม้วนพูดแขนดวนตั้งแต่กำเนิดเกิดมาขอพ่อแม่ช่วยเมตตากะรุณาเกิดมาบ่เหมือนปู่อยากรู้ว่าประมาทได้เกิดเป็นคนเพราะผลกรรมเก่าแต่หน้าแข็งต้องสู้ต่อโชคชะตาอย่าตัดราคาว่าเกิดมาต่ำนี่เป็นเสียงซาจากเด็กพิการจะไปลำคาญเจ้าขุนโลกไทยบอกแม่คนฟังนั่งไกลขอฝากเสียงไว้กำต่อครับคานเด็กพี่การเกิดมาอาภัพขอสวัสดีครับพี่น้องในงานนอนเจ้าแม่นางโปรดเมตตาลูกลาพ่องเนื้อเขาเลือกเกิดบ่ได้แต่นาบางทีน้ำตาอาบหน้าไหลเป็นกับยังมาเติกมาเตอชีวิต
ำลังใจได้มาซอท่อง พอพี่น้องคนได้ก็สงสาร อย่าเอาร่างกายมาเป็นปมด้อยฝึกไปเตือน้อยคงจะดีสักวันเจ้าแม่วันพระอาจารย์เปิ้นสอนเปิ้นสั่งวงเสน่ห์กาลงตู้ลุงแผ่พายละอ่อนเปิ้นหลายสอนมาว่าอันสนับสนุนขอเฮาบ่ค้านถ้าสอนนั่นท่านบ่เอาสักบาทยังบ่ดีแต่ขอจัดแต่หน้ามีชื่อเสียงวันหน้าวันตาเปิ้นปั่นวิชาไว้คือเลี้ยงชีวงเสน่ห์กาลงสนับสนุนเอ็นดูเจ้าคุณเป็นลูกกำพร้าดีเลยเนาะตุลุงตำห้องบรรลุลาวันตามาเอาไว้เลี้ยงตัวบ่ต้องกลัวจะสนจะสั่งสอบหับจังบ่ได้มังมัวเจ้าแม่หนัวอันนั้นบ่ชัวกลัวจะลำบากคุณค่ะเอาคนบอกมีมือจับถือลำบากจำเข้าใส่ปากเอาสองตีนดุยอดทนเปิดเกิดเป็นคนผมก็เกิดเป็นคนกำเหยบันดนมันบ่เหมือนเปิ้นจังซอละอ่อนรุ่นฟันน้ำนมว่าทะคาลมยังบอกแต่ขออดใจฟังอีป้ออีแม่คนเฒ่าคนแก่เป็นกำลังใจน้องมีลิ้นอ่อนน้อยเมืองปานมาซอในงานยังบ่มีลวดลายนายเจ้าแม่นายบ่ดีใจไกลหนูน้อยละอ่อน การจ้อยการซอเจ้าว่าตึงดีศิลปะดนตรีมีมาแต่ก่อนกำลังศึกษาซอฟ้อนว่าตามคำซอเปิ้นเขียนมืออ่านจำมาซอได้บ่นักมองงูป่าบอกครูสอนมาได้เตือนนิดเตือนหน่อยเอาตีนสองข้างเต้นมือเต้นแขนลำบากเหลือแสนคำเจ้า ต้นทุนชีวิตของลูกเต้าถึงแม้จะเศร้ามันบ่เป็นหยังกำลังใจคือปัจจัยต่อขอพ่อแม่ไปจะไปจังว่าเอาร่างกายมาแสดงแลกตังแค่คนฟังสงสารสังเวชมาเฮียนสอความรู้เพราะตัวเพราะร่างกายตัวยังบ่ได้คนบ่มีมือลำบากแต่ให้เอาเสียกผ่านไม่ซอไปตามเรื่องตามงานตุลุงต้อมสอนให้ขับผ่านเอาเสียงเลี้ยงชีจ้างสาวเมืองน้ำปูพอช่วยอุ้มชูกันได้น้อง เป็นลูกศิษย์ของตู้อาวตองอยู่บ้านกิ่วว่าเปิ้นได้สั่งสอนเสน่ห์กาลงอันนี้ชื่อคณะให้จะไปลาดินดูวิ่งนอนนอเจ้าแม่นอนเป็นบทกลอนตู้อาวสอนสั่ง หัวบอลลอยน้ำจะไปข้างที่ไหนมันจะลอยไปตามหิมตามฟังใครบ้าสนใจคงจะไหลจะลังถึงบ่ได้เป็นก็เป็นเรา
ยุดเสียงโซตีมาข้ากล่อมจังโซละอ่อนขอปิกบ้านก่อนนะเข็มนาฬิกากำหนดอยากจะทดเวลามองดูเข็มนาฬิกาหมดเวลาเราต้องจากกันเจ้ายกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าต้องลาก่อนลาก่อนลาก่อนจะลาจอดยกมือบายบายขอบคุณเจ้าที่เปิดห้องหาเขาจะมาวันหน้าแหมเลือว้าวขอบคุณเจ้า อ้าวเพิ่นจะทำพิธีศาสนาเนอพระอาจารย์ว่า เที่ยงครึ่งพออายกไม้ให้อาจารย์เนอ ครับพี่น้องปรบมือกับต่อน้อย ขอบคุณเจ้า ลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงนะได้เทศน์บรรยายนะได้ซอเพื่อกับพี่น้องไปฟังนะฮะได้ม่วนอกเย็นใจในการทำบุญวันนี้ สักกำหนึ่งจะเข้าสู่พิธีสุมาการวะสะเก้าดำหัวนะพระครูบาอาจารย์พระมหาเถระตลอดจนถึงพระสงฆ์นักจัดรายการวิทยุในวันนี้นะฮะแต่กี้เสียงพบมือมันก้อยล่ำไปนะมือมันติดกับเข้านะเอามือแหมกำหนึ่งอีกะมันจะได้มีกำลังใจได้ยินเปาะๆแปะๆใครปีกบานแล้วนะเอาละเดี๋ยวจะได้ถวายไมค์ให้กับท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้ลได้ดำเนินรายการต่อจากนี้ไปเป็นลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์ครับ ครับขอนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปเลยนะครับตนที่ต่ำกว่า40 พรรษานิมนต์นั่งเก้าอี้สีแดงก่อนนะครับ40 พรรษาขึ้นไปนั่งเก้าอี้นวมนะครับขอนิมนต์ก่อนครูบาอาจารย์จะได้มาคารวะกันก่อนเป็นเบื้องต้นจากนั้นญาติโยมที่นำน้ำขมิ้นส้มปล่อยมาไผ่ที่เอาใส่ขันใส่ขวดก็เอาไว้ในมือส่วนที่ในองค์สีส้มอันนี้เพื่อเอามารวมบัจจัยเพื่อศรัทธาตักออกไปนะศรัทธาบางคนก็เอาแก้วเอาขวดมาไปน้ำไม่ติกตุเจ้าไปยืมไปกับน้ำเสี่ยงไปเอามาเติมแหมอันนี้มนต์นะครับครูบาอาจารย์เดียวขั้นรายการเพื่อท่านเก๋กับท่านเสน่ห์กะหลงอู้กันขั้นรายการครูบาอาจารย์ที่ต่ำกว่า40 พรรษาครับนิมนต์นั่งเก้าอี้สีแดงเพื่อมหาเถระแต่40 พรรษาขึ้นไปนั่งเก้าอี้นวมก่อนนะครับครูบาอาจารย์จะได้สุมาคารวะพระมหาเถระเสร็จแล้วก็นิมนต์ไปนั่งเก้าอี้นวมนะครับที่ได้เปลี่ยนเวลามาเป็นเที่ยงเกิงก็เป็นห่วงตังบนกันเดียวฟ้าฝนจะลงเราจะมีการจับฉลากรางวัลอยู่ลูกหนูเยาวชนจังซอถ้าบ่ฟังก็อยู่ก่อนเนอะเอาซอปิดท้ายส่งคนเฒ่าคนแก่กลับบ้านซอลาซอลาผามนะตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจัดเตรียมสถานที่โต๊ะหมู่ปูจาที่โยมเปิ้ลได้นำมาถวายก็จะตั้งไว้อย่างงดงามมีการจุดธูปจุดเทียนไว้เป็นเบื้องต้นเราจะมีการไหว้พระหับศีลแล้วช่วงบ่ายจะนิมนต์พระครูสังฆลักษณะรัตนศิริได้โยโอกาสน้ำขมิ้นสมปล่อยศรัทธาเฮามีน้ำขมิ้นสมปล่อยที่อยู่ในขวดเฮาก็เอาโยงประนมมือเอาเนอะศรัทธาส่วนท่านที่ยังบ่ได้เบอร์เดี๋ยวรอสักกรรมเจ้าหน้าที่กำลังไปพิมพ์ไปแปลงเพิ่มมาแหม500
แบ่งแต่เจ้าปันสามเรียบร้อยหมดเลยปอท่านไหนที่มีเบอร์อยู่ในมือก็รักษาไว้ให้ดีคนไหนที่ปักไม้หีบหนีบแล้วก็เอาไว้ท่านก่อนบ่ต้องเอาไปที่ไหนกันเดียวใจเย็นๆนะทำพิธีแล้วเราจะได้ถวายทานช่วงปุ้นตีกล่าวคำถวายครูบาอาจารย์แล้วขอนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์ศรัทธาที่ว่างศรัทธานั่งตั้งในก็สามารถเอาเก้าอี้ออกมานั่งตั้งนอกได้เนอะถ้าบหันพระสงฆ์นะแต่เดียวเราจะหันกระงอนเพิ่นตอนนั้นนะพระสงฆ์เพิ่นจะไปนั่งนั้นมดหมู่เฮาไปนั่งที่ในปลัมตางเตียวนี่ก็เก้าอี้ออกมาได้มีช่องว่างอยู่อนุโมทนามีช่องว่างอยู่ประมาณ2 ช่องของเก้าอี้ศรัทธาถ้าอยู่ในก็เอาเก้าอี้ออกมาได้เนอะนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์ที่40 พรรษาขึ้นนิมนต์นั่งเก้าอี้นวมครูบาอาจารย์ต่ำกว่า40 พรรษาก็นิมนต์นั่งเก้าอี้สีแดงนะครับขอนิมนต์นะครับหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัตน์หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงพ่อพระครูนิวิตศิลสังวรตุลุงแดงเนี่ยนี่40 พรรษาแล้วหรอ ก็นึกว่า10 พรรษาตอนทำงานนี่ใคร10 พรรษาแต่ละเนาะบ่ใครเกษียณง่ายๆนะตอนใกล้มานี่ใครออกคนผูกนะ ตอนทำงานนี่โอ้ใครหนุ่มๆอันนี้มนต์นะครับครูบาอาจารย์นะครับศรัทธาเฮาตี้มีน้ำขมิ้นส้มปล่อยไผ่ที่มีสลุงน้อยก็เอาถอกใส่สลุงเฮาจะบ่มีการเอาหดมือเพิ่นน่ะเอายื่นให้เพิ่นแล้วครูบาอาจารย์จะเอามือจุ่มแล้วเพิ่นจะเอาลูบหัวการหดใส่มือนั่นก็มันมีอยู่2-3 ความหมายอย่างตุลุงดอยว่าความหมายที่1คือลดมือเป็นการหดน้ำศพไปใจเป็นการชักเก้าดำหัวหดมืออันที่2ก็คือลดน้ำสังตัวเจ้านี่มีฐานะเป็นเจ้าบ่าวมันหดมือก็เอายื่นให้เปิ้นเอาเกณฑ์ให้เปิ้นแล้วเปิ้นจะเอามือเข้าจุ่มแล้วเปิ้นเอามาลูบหัวนะส่วนน้ำที่ศรัทธาเอามาบางส่วนจะเอารวมกันก็เอามาเทใส่องค์หลวงองค์สีส้มเสร็จพิธีก้อยมากุดเอาไปคนไหนที่เอาแล้วก็เอาปิกเอามาคืน ยังบัดซักซิดเนี่ยนะย่อมผ่านขั้นตอนด้วยลูกตัวเจ้าย่อมได้เสกเอามาเทรวมกันในองค์หลวงนี่เสร็จพิธีแล้วเขาก็ก้อยมากุดเอานิมนต์นะครับครูบาอาจารย์สังฆะนิมนต์ครับทุกรูปนะครับจะได้ทำพิธีแล้วนะครับเพื่อเป็นการย่นย่อเวลาเป็นห่วงศรัทธาที่เดินทางไกลพ่องฟ้าฝนพ่องอันนี้ก็เหมือนอากาศเป็นใจแต่เนาะอาจารย์เนาะตะวันนี่ฮ้อนขนาดโอ้แดดแห้งตะวันนี่วันนี้เทวดาเปิ้นกลางจ้องหลวงฮือเป็นหน้าบุญเจ้าตีดีเนาะเน็ตพ่องบรรพตสถิตนี่นักแกนำใจธรรมดานะอันนี้แดดลมตกมืดฟ้ามัวดินแต่ถึงแม้จะฮ้อนอย่างใดศรัทธาเขาก็บ่ฮ้อนใจอากาศก็พอดีเนาะ
และมูลศรัทธาผู้ข้าต่างหลายก็บ่อนใดละเสียนยังกองจารีตพระเวณีอันเป็นดีมาแต่ก่อนก้อนใดปากันสนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมันโตบุพาลาจานวงดอกดังเข้าตอกดอกไม้และลำเตียนพร้อมตั้งกับน้ำสุขันโตตะกะกัมปิโลตะกะอันหอมจืนจ้อยโปกขันน้อยจะขอสมมากาละวะยังครูบาอาจารย์เจ้าตั้งหลายที่ได้มีเมตตาได้สั่งสอนศีลธรรมกรรมฐานผ่านตั้งศรัทธานิวิทยุคืนสีขาวเพื่อเจ้าประชาแม้นว่ามูลศรัทธาผู้ข้าต่างหลายได้ประมาทโดยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแม้นล้ำกรรมทั้งสามดังอันก่อนเดสันจิตจะก่อนเดอาสันจิตจะก่อนเดผู้ข้าตั้งหลายก็มากลัวเป็นปาปกรรมอันคึกหยาบก็ขอโอกาสละท่านนาพระเทลานุเทลาพระสังฆเจ้าทั้งหลายได้มีเมตตาปฏิฆาหากะขับเอายังปรมิสพุทธาโสมาแห่งผู้ข้าทั้งหลายแล้วคือได้กลายเป็นอโหสิกรรมยันได้เป็นนิวรณ์ธรรมคำอ่านแก่นกาอ่านจากน้ำเสียนยังโมกะคนต่างอ่านขึ้นสู่สวรรค์จันทร์ฟ้าและเนลปันเสียแก่เจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายนั้นจงจักมีโดยกุศลบุญญาพิสันตวลายสีอันผู้ข้าทั้งหลายได้สุมากาลวะในติคากาละบัดนี้จงได้มาปกคมหักษายังมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายคือได้พ้นเสียยังสัมปตุกสัพพโศกสัมปันโลกสัพพัมภัยข้อตั้งเนืออย่าได้มาไกลข้อตั้งไตอย่าได้มาปอข้อตั้งวันตกอย่าได้มาปอข้อตั้งวันออกอย่าได้มาปกคมเก่าเกษาเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายคือได้มีโชคมีใจก็ขอปันมาแม้นจักหาก็ขอปันใดดูตั้งกินดูตั้งไว้ใจเตตานมีอายุมันยืนยาวร้อยสาวขวบเขาวาสาได้อยู่กำจูโจตกาศาสนาแห่งองค์สันเลสปัญโยพระพุทธเจ้าไปยิ่งยืนยาวนานนั้นจงจักมีเตียงแต่ดิลีอีตั้งโนมันโตบุภาละจัตตานังสุขันโตตกะตานังสุมากาลาวะตานังสัมภาวตุนานาตานังสปังโตสังอาคังขามันตุโนสามีจิกรรมต่อพระมหาเถระเถระตั้งมวลเนื้อตั้งจิตตั้งใจเอเรปมาเทนะทวารตะเยนะกตังสัพพังอปาราทังกามตุโนพันเตเอเรปมาเท
สัพพังอปาราทังกามตุโนพันเตเอเรปมาเทนะภวารตะเยนะกตังสัพพังอปาราทังกามตุโนพันเตอหังกัมมาภิกขุเมอิปิเมขมิตพัง สัมมามาพันเตนิมนต์ตัวแทนพระสงฆ์ได้นำเครื่องสักการะดอกไม้และน้ำขมิ้นสมปล่อยประเคนครูบาอาจารย์มหาเถระแล้วก็เอาไว้ใส่ในโกยหั่นเลยนะครับ ใส่ในโกยในซาหั่นนะครับจากนั้นก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ไปนั่งเก้าอี้นวมเลยครับนิมนต์ลุกแต่ละรูปแต่ละตนนิมนต์ครับไปนั่งที่เก้าอี้นวมเลยครับขอนิมนต์ครับศรัทธาขยับขึ้นมานั่งเก้าอี้แตนเลยขยับขึ้นมาเลยเนอะป้อนานด็อกเตอร์ปัลลัมจิรศักดิ์อาจารย์ด็อกเตอร์จิรศักดิ์กับป้อนานนั้นนั่งหน้านี้เดี๋ยวจะได้นำศรัทธาตึงมดตึงหมู่กล่าวคำถวายขมาแก่สังฆะเป็นสังเคปมาเทนะอาจารย์นพดลมาเนี่ยนี่ตนนิมนต์ครับอาจารย์นพดลตังบนไว้ครับหลวงพ่อขยับกันนะครับคือเต็มเลยนะครับครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับที่มาครับวัดไผ่หินนิมนต์หมดเลยครับท่านอาจารย์สมัครพระเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยงานนิมนต์หมดเลยครับนิมนต์นะครับท่านตะวันท่านยุ้ยท่านพระครูสังฆลักษณ์สุเมธวัดห้องบอลครับอาจารย์นพดลตรงเพชรครับเจ้าวาดนั่งที่สองต่อหลวงพ่อฝางเลยครับนิมนต์เลยครับศรัทธาขยับขึ้นมาเลยขยับขึ้นมาเก้าอี้ต่อเลยศรัทธาครับขยับขึ้นมาเลยเนอะขยับขึ้นมาเลยไผ่ที่มีสวยกับไม้หีบหนีบไว้กำเดียวเฮาเป็นสลากโจกเนอะปักตนได้ก็โจกไผ่โจกมันตนไผ่ตนมันบุญแต่ละตนแต่ละองค์ไปเนอะปักไปเลยกระเดียวถ้าตอนเกณฑ์นะไผ่มีปัจจัยเอาใส่ตะไดปักไปเลยตั้งแต่หัวถึงใต้ทยอยปักไปเลยเอาถวายยกตานเลยเนอะนี่นะไอ้นี่ยกตานให้เปิ่นไปเลยพระเจ้าหน้าที่เพิ่งก็เตรียมไว้ส่วนหนึ่งที่เฮาปักรวมกันแต่เจ้าก็เอารวมกันเฉลี่ยตานเต้ากันหมดแต่ช่วงบ่ายที่ศรัทธาเอาใส่สวยใส่ไม้หีบหนีบไว้ก็เดียวเฮาก็เอาปักแยงพอตนใน10 เศร้าเจ้าภาพ30เจ้าภาพก็ปักไปเลยจะได้ตานไปเลยตอนนี้ยังบาดปักแต่เนอโยมเนอจะได้กล่าวคำขอขมาก่อนอาจารย์ดรจิรศักดิ์เนาะอาจารย์ดรกับป้นหนานจะได้เป็นคนกล่าวนำศรัทธาพร้อมแล้วเนาะศรัทธาเนาะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไผ่มีครัวตาลก็ใจเย็นสักกำจุดใหญ่ก็คือเบอร์จะไปหื้อหายแปลงไว้อยู่ปัน3บางคนอาจจะโจก2 จันนะมันแน่นะ เอาเก็บไว้เบอร์นั่นได้วิทยุไปได้หม้อหุงข้าวไปพัดลมไปที่เราได้ไปเราก็เอาไปใช้ฟังรายการครูบาอาจารย์ต่อวิทยุ80 เครื่องพัดลมแห่งเป็นซาวหม้อหุงข้าวแห่งปทบจัดหนักพร้อมแล้วเนาะอาจารย์ท่านพระครูชลทานเรียบร้อยศรัทธาเนอตั้งอกตั้งใจว่าตามอาจารย์ดร.จิรศักดิ์นะป้อนนานเปิ้นจะได้กล่าวนำหมู่เฮาขอขมาสังฆะณบัดนี้112กับขอกราบนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยพระเจ้าแก้วทั้ง3 ประการด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งกราบนมัสการ
เพื่อชาวแม่บัวเย็นจันทบพร้อมครอบครัวหนึ่งสั่งโยมน้องสมจิตอินทรวิจิตพร้อมญาติบ้านตาบ้านศาลาหลวงบ้านศาลาบัวบกมาหลายบ้านนะได้สองสั่งเนอะแล้วก็สมควรใจน้อยพร้อมกับสถาบ้านน้ำโจแล้วก็ครอบครัวเปิ่นหนึ่งสั่งแม่ย่าเล็กปวลีอินสุวรรณหนึ่งสั่งแม่อุไรวันตอนหนึ่งสั่งสมพรรัตนังหนึ่งสั่งแม่ศรีนวลวงชมพูหนึ่งสั่งแม่อัมพรบุญหมื่นสันทรายหนึ่งสังแม่สุขคำปะแล้วหนึ่งสังมูลสถาแม่แก้วโทนาบุตรหนึ่งสังพ่อเจริญแสนไหมพ่อเจริญแสนไหมบ้านหนองลมหนึ่งสังแม่นงแม่นางคำอ้ายสันสรีเวียงปะเปาหนึ่งสังแม่ครูเกษณีชัยเทพหนึ่งสังพ่อสมศักดิ์แม่เกียงคำเนาะแม่ครูเกษณีแม่หน่อยเจ้าหรอตั้งหลังเนาะหนึ่งสังป่อสีโลดแม่ประพินนอแก้วหนึ่งสังแม่คำปอวงสุภาหนึ่งสังคณะสถาบันห้วยหีศรีดอนชัยเปาะกันมาหนึ่งสังปนานแก้วมูลแม่เพชรวงเจริญศรีสุขบานแม่เฟืองหนึ่งสังแม่หลานวิไลวันวงวิชัยหนึ่งสังแม่ตุมมาแสนอินคำพร้อมกับคณะสถาบันวังเปล่าและญาติธรรมของโยมแม่หนึ่งสังแม่จงดีเชื้อกันทาจากเมืองฝางหนึ่งสังกุโยมกนกพิชัยนาหนึ่งสังแม่ดรจุธามาศเดชปทุมสองสังแล้วก็คณะศรัทธาจากเวียงป่าเป้าสายงานของโยมแม่สีดาคนงามหนึ่งสังของไผ่ติ่มได้อ่านชื่อยกมือขึ้นไผ่ แม่สมใจปีบ้านใหม่ไปแหมแม่มีชัยพิญโยพาสใช่ถูกต้องไผ่แหมถ้ามีไผ่จบข่าวนะยกเจ๊มวยไรวันไม่ใช่กันเนี่ยก็ปะเมือดเนาะเจ๊มวยกับพี่น้องบ้านหนองแหวนเปิ่นหอบมาแต่เจ้าชุดหนึ่งเล็กเล่นเนาะครบเนาะถ้าตกหล่นไผ่ก็หมายความว่าสตังค์ตกหล่นชื่อมันลูกหลานจดมันหลายหน้าเนาะหัวหน้าธินกรแหมหนึ่งสั่งเนาะผ่านท่านอาจารย์ใหญ่ศรัทธาญาติโยมแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเฮาได้เป็นเจ้าภาพร่วมกัน
นะอาตมาภาพต้องขอขอบคุณโจโลไปโจโลมาใจฝีบ้านเนอะแต่กี้เขาว่าตู้เจ้าฝีบ้านเกิบกับซุกปุ่นไปเพอีนะเดี๋ยวก็คนแขนหักก็เดี๋ยวก็อันนั้นครูบาอาจารย์เขาจะเอานั้นอันนี้งานบ่มีสคริปต์บ่ได้เขียนไว้ชื่อคนที่จะประเคนจะเนี่ยนู่นเนี่ยนี่ก็บ่ได้เขียนไว้เพราะมันบัดตันอันนี้แล้วแต่วานี้เวทีแล้วแต่วาพอมืดปิดปลายพอค่ำปิดเทวดามาพอป้ายอย่างเดียวเนาะคนตันหันสกรรมเพราะว่างานมันเร่งก็ขอแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมทราบท่านอาจารย์ใหญ่ก็ลุ้นขนาดแล้วก็จ้าแล้วก็จ้า แต่สุดท้ายก็แล้วจนได้วันนี้สิ่งที่ขาดตกบกพร่องก็คือเก้าอี้ปปอาตมาถึงบอกแล้วโกนไผ่โกนมันแล้วก็บอกเอามาตัวเนาะคนฮื้อ3-4 เที่ยวขอบคุณโซเฟอร์หลายๆคนเนอะมาจ่วยงานมาเป็นแขกแต่ว่ามาขนโต๊ะมาขนเก้าอี้ด้วยกันเหี่ยมดอันนี้คืองานครอบครัวศรัทธาญาติโยมบัดต้องเสาะหาคนพิษถ้าพิษเหมือนกันหมดเขาเป็นครอบครัวคลื่นสีขาวเป็นลูกของครูบาอาจารย์ที่เปิ้นนั่งตั้งหน้านี่เป็นลูกศิษย์เปิ้นรอฮือเป็นเย็นฮือใดมีความสุขเนาะไปกินข้าวอิ่มยกมือขึ้นไปกินบ้านเนอะคุณโยมราชยาแหม1 สังแม่ตุนแก้วมโนคำแหม1 สังเนาะแม่นก็ที่อ่านชื่อก็ตามมาอ่านชื่อก็ตามแต่ว่าหอมแล้วลูกหมาบ่ต้องกลัวว่าคนนั้นประเคนแล้วมันได้นะซ้ำแหมเนอะบอกหมอกมันเนาะเอาละศรัทธาเอาตั้งแต่อันพี่น้องบ้านแม่จงดีแม่จงดีเปิ้นอันจะมาก่อนสาธุเข้ามาเลยโยมอาตมาจะกวนอยู่ตั้งหน้าพี่กันแล้วกันนะสาธุสมาธิอย่างตั้งนี้มันได้หันหมดนี่เอาตาแม่จงดีเชื้อกันทาลุกมาก่อนเดี๋ยวจะเกิดควนพุทธแม่จงดีเชื้อกันทานะลุกมาแม่จงดีหมายไว้แม่จันเรือนสายแม่ย่าคนแรกเลยแม่ย่ามาตั้งแต่ก่อนไก่โหแล้วเจ้าโลมาเปิดยังบอกเรื่องสั่งกำแต่แม่เอาชุดนึ่งอีหรอเดี๋ยวกันนะฟังเตือนนะล้อกันเอาลุกขึ้นมาเลยที่อ่านชื่อตะกี้เนี่ยลุกเลยอีแม่ลุกเลยลุกแล้วก็เลี้ยงกันมาเลยเจ้าลุกขึ้นมาเลยเดี๋ยวตมาอ่านชื่อตะกี้นะบ่อ่านซ้ำนะเอาลุกขึ้นมาเลยเอาปั่นกันจิ้มอีแม่ลุกขึ้นมาเราไปตั้งพูนก่อนไปตั้งเพศเดินได้นี่น้องสมพรอยู่ไหนเราไปทัดไปกันได้หรอทัดไปเลยเอาไปตรวจที่เป็นว่างเนอะศรัทธาเอาประเคนเลยอีแม่ท่านนี้ประเคนเลยเดี๋ยวลังพ่องก็จะเดินเนาะเอาประเคนครูบาอาจารย์เลยเนอะสาธุติ๊กเนอะนะยังเพราะวัดเป็นกำหน่อยเตี้ยเดียวเอาสาธุเอาว่าไปครับบูดประเคนแล้วก็นั่งตีได้เลยนะครับน้องยุมได้อิติปิโสมาอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนดังอายครูบาอาจารย์เป็นไรเอาไหมอายเปิ้นขึ้นสีขาวเป็นปันยอมแยมอิติปิโสภะคะวาอันกะสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนท่านดอกเตอร์น้ำตัวโรกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์นางโพธภควาติสวาคาโตภควตาธรรมโมสันเทธิโกอากาลุกมาเลยเนอะไผ่ที่เป็นเจ้าภาพลุกมาอันนี้จะสวดเขาประเคนแล้วนะปัจจตังเวทิตาโพวินโยติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภควโตวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนไม่จะยั่งจะฟังเสียงสดดังๆหน่อยดังๆหน่อยจืดใจหน่อยไปให้อายไปนะคนบ้านเมืองมากันนักอานุต
บุญญาเขตตังอย่างอีครูบาอาจารย์ชื่นใจนี่หลวงพ่อใหญ่เมืองฝั่งเดินทางมาตั้งแต่ตีสี่ยังยิ้มอยู่ในศรัทธาปกติป่านนี้งีบไปแล้วนี่ไม่ได้งีบอย่างนี้ หันหน้าศรัทธาญาติโยมอิ่มอกอิ่มใจหลวงพ่อใหญ่เขาวันมาได้ยั่งได้จังศรัทธาเตียวมาเจียงใหม่วันเดินทางไกลวันหนึ่งนี่การเดินทางลุกเมืองฝั่งมาเจียงใหม่3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงวันนี้เดินทาง4 ชั่วโมงไปเอานิมนต์ตุลุงไผ่ที่มีใบซาวเสียบแล้วลูกเลยจะตานตู้เจ้าตัวไหนเสียบเลยไม่ใช่เสียบตู้เจ้าเนอะเสียบสั่งนะเอาละเจิญเลยเจิญเลยเลือกตานตู้เจ้าตัวไหนเลือกเอาเสียบเอาเลยปึ้งใจตัวไหนเสียบปึ้งใจตู้เจ้าตัวไหนเสียบเลยปึ้งใจตัวที่กำไม้เอาเสียบตุลุงเลยเสียบเจิญเลยเนอะไผ่ได้ใบซาวได้อย่างมาเอาเสียบเลยเนอะตั้งป่ายพวกก็มีเนอะไปตั้งป่ายพ่องเติมไปตั้งป่ายพ่องนออันนี้เป็นเติมน้ำมันให้ตุลุงครูบาอาจารย์เจิญเลยลุกเลยลุกเลยลุกเลยฟังไปหนาวิทยุมองหงข้าวพัดลมตู้เย็นทาอยู่เนอะเจ้าของมันห้ามกลับอันนี้คือสตางค์ติสถาปุจจาเอาของครูบาอาจารย์เนอะตีบอกตะกี้เนี่ยไผ่ได้รางวัลเอาไปปุจจาครูบาอาจารย์อันเนี้ยเนอะเสียบแล้วไปนั่งที่เก่าไผ่ที่เก่ามันเนอะเดี๋ยวเราจะไปฝั่งเมืองนะถ้าปอนแล้วจะต้องจับห่างบัตรชิงรางวัลฝั่งก็กลับก่อนเด้อเป็นของเฮาหมดอ่ะถ้าไผ่เอาพัดไปหายนี่ไม่ได้สักอย่างเนอะถ้าย้อยไปตั้งป่ายก็มีเนาะเสียบเลยวิทยุเครื่อง500 ปลายก่อนเหมากระจ่างยังวะครูบาอาจารย์เป็นเอาวิทยุมาร่วมบุญหลายรูปหลายองค์นะสาธุสาธุสาธุและส่วนไผ่ที่ได้ซองกำแพงวัดบรรจุใจเอาหลายที่เอามาคืนเห็นดีดีคืนเห็นดีใส่ซองปิดแล้วก็เอามาคืนเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวถวายขยับออกมาเนาะใครที่เสียบแล้วขยับออกมาหมู่ไปได้เสียบเข้าไปแถมสถาถ้าไปอยากเอาจอมยำอาตมาที่ก็ได้ใหญ่ว่าจะอั้นก่อนว่าเล่นอีแม่มได้เด้อขยับไปตั้งหน้าหมูใส่แล้วก็ออกก่อนเนาะหมูสี่เสียบแล้วออกก่อนหมูที่ไม่ได้เสียบแถมตนแรกหลวงพ่อวัดน้องนัทสาวาน้องนัทขอไล่เจอเจ้าภาพวิทยุละลูกวิทยุก็จัดนักเนอะวันนี้นะหลวงพ่อพระครูสังวรศิลาพิละเอาใบออกเอาสตังไปปักตนได้ก็ได้เขาซื้อของครูบาอาจารย์แล้วเพราะเปิดเอาของมากูรูปกูองค์เองไหมปีน้องตังแม่สายพังกับเนอแม่อภรแซบูแล้วเขาจะไปตั้งใดนี่ครับอีแม่ถามกันว่าแล้วเขาจะไปตั้งใดวะไปตั้งหน้าติ๊กแม่เอ๋ยถอยหลังมาได้ละเสียบแล้วไปตั้งหน้าติ๊กแม่มาทางเพศออกทางหลังเพศนี่ง่ายออกทางหลังพวกทางปุ้นก็มีเนื้อทางหางก็นะออกมาทางหลังถ้าไปทางนั้นไปหมดอ่ะทางหางก็มีลุกขึ้นมาเสียบเลยได้แม่อนุโมทามีเจอเนื้อศรัทธาเอาตีมีไม้เสียบลายจื่อวิทยุเนื้อตีมาวันนี้นะแม่บรรเย็นจันทวงศ์ขยับไปพระครูชลทานพิทักษ์รวมบุญสี่เครื่อง4 ขันกัดล่มรู้ดิจ้องก็นานสิงคำพาเขามา2 ผืนแม่ป้าสีดาโต๊ะ2 ตัวหลวงพ่อฝางวิทยุ5 เครื่องวัดพระพุทธบาทพระอธิการปั่นแก้ววัดแม่ว่าการน้ำฮ้อน3 เครื่องแม่เพนบันแรงผ้าขนหนู1 ผืนแม่สังวานแก้วล่าขนมปิ๊บ1 ถังแม่อุ้ยแม่ซุกคำปลาแล้วผ้าถุง5 ผืนแล้วก็แม่ย่าอัมพรแสบูจากแม่สายผ้าถุงอย่างดี5 ผืนแม่ทองจานฟูบุตรแม่ทองวานฟูบุตรวิทยุ1 เครื่องป่อบุญมาแก้วบุญเรือง
ตะกร้า1 ใบ เสียบเลยแม่ปึ้งใจตนได้เสียบเข้าไปเลย พระธีรพลธีรยาโน ปึ้งใจตนได้เสียบเข้าไปเลย 2 ใบ ตะ ตะกร้า ปุ้ ให น ญ่ ก็มี 2 ใบ ตังเฮก็มี พระครูสถิต หลายที่หลายตาง ท่านพระอาจารย์ อันนี้ตุลุงยองมีเพ่เนอร์แต่เจ้าไผ่ถามมาตุลุงยองมีเตียตมาไม่เนอ 2 เครื่องหม้อหุงข้าว1 เครื่อง มีเพ่ติตุง หลว วั ง ด พ่อพระ ไหว ครู นี่เนอตุลุงย สั อง ง ฆรักษ์นัทอัตรัตนศิรินับยาปัปปานุสามข้าวสาร1 พระพุทธรูป 1 แม่เพ็ญจันทร์สิริปัญญาชุดสังฆทานพระครูนิวิตศิรสังวรหลวงพ่อวัดห้างตำวิทยุ6 เครื่อง นาฬิกาแขวน10 เรือนโต เอาไปเสียบเลย ปั ค่ะ ดตู้หนักหนานะ เสียบเลยเนอ น้ เสี อย ง บเลย เจ้า เนอ ขุนอาจารย์วิสิตหมออุศ ตั้ง นี ปลาย ดอก เสี แก้ ยว บเล วิ ย ทยุ5 เครื่อง พระครูปรัต เดี๋ นั ยว ท ขอ พ ไป งศ์ สั ทิ ก ตา ตัว พุ เหรอ ทธศิริการน้ำฮ้อน5 เครื่อง คนหลายเฮ้ย พระครูสิริธรรมวัดดิษฐ์วัดบิ่งบางมูล3 เครื่อง ท่านอาจารย์ เสี พ ย ระ บเลย มหานพดลสุวรรณเมธี10 เครื่อง ใครได้ไม่ สม เสียบ ชาติชา เอาส ต ตาง ปั ค์ ญ มา โย เสียบเลย มหาสมชาติชาตปัญโย5 เครื่องนะหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัศน์5 เครื่องแล้วก็แหมหลายคนหลายท่านจะทาแม่คำน้อยคำอินบุตรแหม3 เครื่องเนาะ ตังเพ่เสียบแล้วยัง เสียบเพิ่มไปเด้อสถาเสียบเลย พอติ่มมีนักเลยเสียบติ่มมีนักแล้วเว้นฟังกันได้ อินดูตนที่ได้ไปเดียวไปทั้งป่ายไปเนอะถ้าไปปุ้นไหวก่อนมานี้เสียบยามนี้โอ้เป็นอย่างกะโอ้เป็นตาดีม่วนศรัทธาวันนี้จะตานาบุญครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ฝนจะตกที่นี่ท่านอาจารย์วรรณชัยตะมือกำเดียวปิ่วไปลำปูนไปไหนท่านอาจารย์จะมีอายุวัฒนะวงคลวันที่15 พฤษภาท่านอาจารย์พระครูกัลยาณประโมทวันที่30 พฤษภาศรัทธาไปเนาะไปจะไปเชียงใหม่ด้วยกันยกมือขึ้นไปสักคนอาจารย์แล้วไปเถอะเปิ้นไปผมจังว่าได้เนอะไปกาเนาะอูเล่นมาได้ไปลำปางไปสัก4-5 กันวะนะโอ้มันเป็นอย่างจ้าใส่ตังนี่มันเป็นอย่าง ศรัทธาจะได้บุญด้วยกันวันนี้เอาปอนก่อนเนอะก่อยเอาน้ำเขามินส้มปล่อยมาดำหัวเดี๋ยวมันจะสูญพิธีกันมันจำแล้วสักเตื้ออีแม่พังเอามาจ้ะเอามาใจเย็นๆอีแม่จะไปลึกเจ้าเรียบร้อยแล้วเนาะครับถ้าเรียบร้อยแล้วจะได้นิมนต์อาจารย์สาธิตธีระปัญโยจะได้มาอู้มาจ่าเกี่ยวกับการล่อเตียนภาษาในปีนี้นิมนต์อาจารย์สาธิตตั้งหน้าไว้นะครับศรัทธาจะบหันยืนตั้งหน้าไว้นะครับจะได้มาอู้มาจ่าว่ารอวันใดเนี่ยอย่างวันใดปีนี้เขาจะล่อเตียนที่สถาบันธรรมาภิวัตรที่นี่ว่าจะล่อวันใดนิมนต์อาจารย์สาธิตได้อู้ได้จ่านะครับนี่ก็ได้ครับอาจารย์นี่ก็ได้ครับจุกนี่เลยผมอยู่ข้างๆอาจารย์เนี่ยกราบไวสาการวะครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูปเจริญสุขสวัสดีกับพี่น้องศรัทธาสาธุชนนาบุญที่มาร่วมงานกันในวันนี้พี่น้องเฮายังมีวาระบุญแห่งวาระหนึ่งเนอะรอเตียนเข้าพรรษาถึงวันนี้ตัวเจ้าที่นั่งเนี่ยบ่รอสักรูปเนอะเพราะนะกะว่านะวันที่14 มิถุนาเป็นวันติดวันอาทิตย์ที่14 มิถุนาโยมพร้อมไหมให้อย่าบัดแต่เฮลากาพร้อมไหมอีกะเพราะฉะนั้นในวันที่14 มิถุนาพุทธศักราช 2569 ที่จะถึงมาห่วมกันเนอะโยมเนอะห่วมกันหล่อเตียนเข้าพรรษาในวันที่14 ปีนี้ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นจดเอาลายหมายเอาชื่อเปิ้นบักบนไว้ว่าเป็นที่พักส่งสถาบันธรรมาภิวัตรอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางเฮาไปรอเสร็จตอนเช้ากินเข้าแล้วปุ๊บตาลเรียบร้อยแวะไปแอวลงไฟฟ้าสักกรรมปาอีแม่ไปเล่นสไลเดอร์มันก็จะม่วนอย่างนั้นกันนะจะไปลืมเนอะโยมเนอะ
จดไว้ในปฏิทินวันที่เท่าใดโยม วันที่เท่าใดก็วันที่ 14 มิถุนายนเฮามาปะกันเนอะหล่อเตียนเข้าพรรษาเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ทางวิทยุพี่น้องทั้งหลายได้เตรียมตั๋วกันไปกินไปทานกันนะฮะแล้วก็จะไปถวายที่ไหนอย่างใดเดี๋ยวท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเพิ่นจะประกาศแห่งคำแต่ว่าจดไว้ก่อนว่าวันที่ 14 เดือนมิถุนายนใครจะไป14จะไปซื้อหวยถ้าบ่ถูกไม่ด่าทุกเจ้านะขอกราบคารวะครูบาอาจารย์พระเถระด้วยความเคารพอย่างสูงแล้วก็เจริญพรกับบรรดาพี่น้องที่มาร่วมกินร่วมทานกันในวันนี้เจริญพรนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูนะครับจลทานพิทักษ์ไปตั้งใดเหียนะละไม่ไม่เฮือนี่นะฮะตอนนี้ญาติโยมที่มาดำหัวสู่มาคารวะพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการน่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวสักกำนึ่งเตรียมฮับปอนนโยมเนาะใครมีน้ำหยาดมีตั้งใดเอามาจกออกมาก่อนใครมีน้ำยุกน้ำหยาดเตรียมไว้ถ้าเฮาบ่มีน้ำหยาดบ่ต้องจกออกมาเตื้อเฮาประนมมือเอาบ่ต้องไปแตะคนข้างๆนะมันไม่ใช่เป็นสายไฟฟ้าที่จะมาซัดกันนะประนมมือเอาเด้อลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับได้กล่าวฮือโอวาทแล้วก็ได้ฮือศีลฮือปอนกับบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนมาร่วมกินร่วมทานในงานเปิดสถานีวิทยุตลอดจนถึงสะเก้าดำหัวครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการนะครับขอกราบนิมนต์ครับผมก่อนที่หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าวาดวัดพระธาตุม่อนจอมพอในนามคณะสงฆ์พระนักจัดรายการเผยแพร่จะได้กล่าวอนุโมทนาสัมโมทนิยกถากับศรัทธาญาติโยมก่อนที่ครูบาอาจารย์จะปั่นปอนฮือศรัทธาแล้วจากนั้นศรัทธาเฮาก็จะได้นำน้ำขมิ้นสมปล่อยมาเกณฑ์ครูบาอาจารย์สะเก้าดำหัวแล้วก็จะจบพิธีต่อเนื่องจากท่านพระอาจารย์สาธิตได้ว่าตะกี้รอเตียนวันที่ 14 มิถุนาโครงการที่เราจะไปตานเราจะไปให้กำลังใจทหารชายแดนที่อีสานที่เปิ้นกำลังทุกข์ทรมานไปให้กำลังใจศรัทธาที่จะไปก็รวมตัวกันกำหนดลดเพียงแค่40กันถ้ากันใดจะไปให้เอาข้าวสารใส่รถไปกันละ1กระสอบให้เอาข้าวสารไปให้ทหารที่ชายแดนที่อีสานปราสาทตาควายเนาะไปที่เปิ้นแปลงประเดี๋ยวนี้สถานที่เปิ้นเปิดให้ไปเอี่ยวแล้วนะเอาจะให้กำลังใจกับทหารชายแดนที่ใกล้ชายแดนอีสานในใกล้เขมรปุ่นเนาะอันนี้แจ้งศรัทธาไว้ล่วงหน้าใครจะไปก็รวบรวมกันไว้กำหนดเพียงแค่40กันรถตู้เต้าอั้นเนาะเจริญปอนนิมนต์หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินครับนิมนต์หลวงปู่ได้สมโภชนิยกถาครูบาอาจารย์จะได้ปันปอนต่อไปนิมนต์ครับขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านพระครูอุดมศิริทัตน์เป็นพระอาวุโสสูงสุดในที่ชุมนุมสงฆ์ที่นี่ก็เรียนท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์เจริญสุขเจริญพรญาติโยมที่มาร่วมกันทำกิจกรรมของทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเครือข่ายของเรื่องทำกิจกรรมจะมีกิจกรรมลับอยู่3อย่างใหญ่จะมีกิจกรรมลับอยู่3อย่างใหญ่ๆอันหนึ่งกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาอันนี้ก็พยายามทำทุกปีแจกจ่ายกันไปปีหนึ่งไปทำที่หนึ่งปีหนึ่งไปทำที่หนึ่งเมื่อหล่อเทียนพรรษาแล้วเขาก็จะมีการถวายเทียนพรรษาอันนี้ก็เป็นกิจกรรมอันที่2คือถวายเทียนพรรษาปีที่ผ่านมานี้เขาได้ทำไปแล้ว2 รายการ
เมื่อปี 2568 นั่นก็คือได้หล่อเทียนพรรษา แล้วก็ได้ไปตานเทียนพรรษาเสียดายลุงไม่ได้ไปตัวยสักกรรมก็เป็นอย่างทรงใจไป และกิจกรรมอีกอันหนึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางคณะพระนักจริยการ อยากจะอนุรักษ์ไว้ทุกปีทุกปีทุกครั้งอันนั้นก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับการการวะดำหัว ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้า ที่เป็นนักจัดรายการ และที่บ่ใช่นักจัดรายการโดยตรง แต่เพิ่นมีส่วนในการให้การสนับสนุนทั้งในหลายๆด้านไม่ว่าจะด้านจตุปัจจัยเงินทองด้านสถานที่ตลอดจนถึงให้กำลังใจสนับสนุนแก่พระนักจัดรายการพระนักจัดรายการของเราทุกรูปทุกองค์นี้ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นนักปราชญ์บัณฑิต มีภูมิหูภูมิธรรมที่เหนือกว่าผู้อื่นก็หาไม่ได้ เป็นเพียงแต่ว่าหมู่เฮาทั้งหลายนี้มีใจสมัครมีความฮักในการที่จะอู้จะบอกจะกล่าวบางสิ่งบางประการคิดใจว่า เรื่องนี้สิ่งนี้น่าจะเอาไปให้ญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟัง ก็จึงได้มาร่วมจัดรายการทางสถานีวิทยุอย่างที่จะขอยกตัวอย่างที่ตุลงเนี่ยเนาะคนอื่นนั่นบ่มีบางอาจจะไปเอื้อมไปกล่าวถึงเปิดอย่างตุลงที่2-3เจ้าที่ผ่านมานี่ตุลงมาคิดใจว่าคณะสัตยาญาติโยมเฮาทั้งหลาย คงจะหันพิธีกรรมอันหนึ่งที่ทำกันบ่อยๆถ้ามีงานไปเดือดด้วยนะเดี๋ยวก็ได้ย่างอ่ะถ้าเดือดนี่มันย่างง่ายเด้อ เหงาติ๊กๆก็อันนั้นก็คือพิธีขึ้นเต้าทั้งสี่ญาติโยมทั้งหลายขึ้นเต้าทั้งสี่นี่มันเป็นหีดเป็นห้อยเป็นพิธีกรรมในจารีตประเพณีของคนเมืองเฮานักปราชญ์โบราณอาจารย์เพื่อนมีความฉลาดสุขุมลึกแลบสุขุมานยิ่งนักกลัวว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะสูญสลายหายไปกับกาลเวลาเพิ่งก็จึงเอาธรรมะเนี่ยไปฝากไปฝังไปแทรกไว้ในพิธีกรรมต่างๆแล้วให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาเรียนรู้เอาพิธีขึ้นเต้าทั้งสี่ก็เป็นหนึ่งในการเผยแผ่ธรรมะของพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์เป็นได้ฝากเอาไว้เต้าทั้งสี่มีกี่ควักญาติโยมทั้งหลายผู้ที่เป็นเคยด่าคนเต้าทั้งสี่หรือว่าเคยหันน่ะเต้าทั้งสี่มีกี่ควักกี่ขานมี6ใช่ไหม6คือทิศมันมีทิศอยู่ทิศเบื้องหน้าหรือว่าทิศตะวันออกแล้วก็ทิศใต้ทิศตะวันตกทิศเหนือนั่นยังมีแต่2ทิศเบื้องบนคือ
วันนี้ก็ขออนุโมทนา ขอบคุณขอบใจทุกผู้ทุกคน ทั้งพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่ได้มาโปรดเมตตาอนุเคราะห์สงเคราะห์มือแก่แฟนครับFC ทั้งหลายที่ได้มาร่วมกัน แสดงน้ำจิตน้ำใจถวายสักการะในวันนี้ ขออนุโมทนาขอบใจกับศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกคนอันสักกรรมเขาจะได้รุ่นกันว่าไขได้วิทยุทรานซิสเตอร์ของตุลุงดอยของตุลุงวัดห้างตามของตุลุงวัดศรีภูมา อาตา
อยู่ในมือมาเลยนะเจ้า มีเลยกะสองรางวัลแรก 06 906เข้าใจ ไอ้เบิ้มกำกิเลส อ่านนะน้องเลขที่สาม ที่สามนะครับ เป็นอย่างรางวัลที่สาม รางวัลที่ รางวัลที่สามได้ เอา แก่ วิทยุเครื่องนั้นเอา นี่วิทยุคานิน เอา 96อ้าวหวานแล้วยำหูเดแมนเนอร์ นิมนต์พระครูสิริเจ้าพระครูสิริเจ้าพระครูสิริมาหมอบรางวัลน้องเพชรครับเจ้า ท้อง เออ ของ ไม่พระครูสิริหมอบยืนหมอบเลยเจ้า นั่น นี่โอ้เป็น ท้อง ที่ แท่ง นะ อันนั้นที่ 3 อันที่ 1 นี่หม้อหุงข้าว ของชุดที่สองก็คือเนี่ยครับวิทยุทานินเนอร์ ประกาศเลยประกาศเลย รุ่นนี่ อาลย เต็มบ้านเต็มจองนะครับ345มีกอ345 345 นะครับ เอาเลขมาฮับได้เลยนะเจ้า ไปอยู่ในมือ เดี๋ยว ครับ พระ เล ครู ย สิริรออยู่เนี่ยเอาเก้าอี้มา นะครับรางวัลที่สี่เป็นกาน้ำร้อนนะครับกาน้ำห้อนเนอร์นะครับหมายเลข412นะครับ เอ็กเลยเนอะถ้าไผ่ถูกปุ๊บนะ อ่านพอ ถ้ามันแม่นเอ็กเลย เพราะว่าจะได้ยินมาถึงเพศถ้ามาเอ็กก็เดินมาจ้าบาหัน มาละหล่นมาละ มาแล้วแหละ นอนที่ ใจ น้องนัดนอนที่5 นะครับ อันไหน วิทยุเหมือนกันตอนนี้รุ่นใหม่ทานินนะครับลีเลขงามเด้อ555นะครับ555ดูเลขงามเต้ ใจปัดเท่า ตีหนึ่ง มาแล้วนะครับ412 345น้อง อันนั้นอย่าเอา555รับไปน้องนัดมาละ 555นี่ โอ้เจ้าครับ ชุดที่สองหมดแล้วรางวัลนะครับ แม่อันกล่องมันมีแต่เขาเอาไปไว้จะได้หมูไหนแม่ หันหันไปทางเพะหันไปทางเพะแม่ โอ้ไรน่ะฮับจังยัดยืด แม่ ขึ้ มาน ทางเพะก่อนแม่มาทางเพะยืนนี่นั่น หันไปทางพุทธนั่น โอ้ลำปังหนาบอกอีแม่ได้การน้ำฮอดจับเบ๊ะเลย แม่วิทยุล็อกขืนมาเลยเนอะ106.5เนอะ การน้ำฮอด วิทยุนี้เปิดขึ้นอื่นมาได้ เปิดคืนมาได้เปิดได้ก็106.5รางวัล อันนี้ชุดที่3มันแล้ว ชุด นะ ที่ ครับ 3จากพระมหานพดลสุวรรณเมธี ตะกี้รางวัลชุดที่2แหมข้างแหมเลขเนอะ76นะครับ 76 มือไผ่ ยังมามีใครมาเอาเตือนนะเจ้า นี่รางวัลใหญ่อยู่ไหนนี่76นี่นะ 76 มีกอครับ ข้างไว้แฮนก่อน อันนี้ตู้เย็นบอก ตู้เย็นก็ได้ตู้เย็นรางวัลที่ ตู้เย็นพร้อมของตู้เย็นเคลื่อนที่นะครับ ปัดโทษรุ่นของน้องเจ้าขุนนี่เนอะ นี่ ปัดรางวัลที่ 2 ตู้เย็นมือถือนะครับตู้เย็นมือถือรางวัลแรกนะครับ194มีครับ194 194นะครับไผ่หูตัวนะครับ มั่นใจก็ออกมาบอกได้นะครับ ไหน ครับรางวัลที่2เป็นรางวัลของขุนนะครับ แล้วหมูนี่นั่งเพราะว่าแหวมันเหล็กอย่างตึ้มออกได้ไปดิ ปิดเลยปะมันหมันได้วันใครฮือตั้งนี่เฮ้ยเราออกมาน่ะ ตึ้งไม่ได้ยินเสียงเฮ่กันแล้วรางวัลที่2นะครับของน้องเจ้าขุนเนอร์752นะครับ752มีกอถ้ามี X เลย752นะครับ ใกล้ๆมานะเจ้าพระครูสิริรออยู่บนต้นฟังนะเจ้า ง่ายรางวัลที่3 มา752
มาให้เลยเจ้า อันนี้สำหรับคนมีเวลากัน ไอ้ดูไอ้ตัวเต็กตัว หนึ่ เต็ ง ก เก้าสี่ตะกี้ 194 ตู้เย็นเคลื่อนที่ ไปแล้ว ตู้ ตู้ เย็ เย็ น นออกแล้วแม่หันมาต้องเทะกล้องไม่ต้องเทะนี่เอานี่ครับเป็นนาฬิการเนอร์นะครับตู้เย็น ประกาศเลยเอ้ย ตู้เย็นวัดบรรพต หมายเลข475นะครับ475นะเจ้า 475มีก่อนครับ 475อยู่ไหนอยู่กระเป๋าไผ่แม่ มีก็ 475ต่อไปรางวัลที่4เอาอย่างนี้ครับ มูนี่อ่านพอมั่นใจของตกเอาไป ไปแฮมไปแฮม อันนี้ผ้าห่มเด้อผ้านวมผ้านวม ปูตีนอน ผ้าปูตีนอน อ้าวต่อ จะได้ 971 971มีก่อนครับ 971 971นะเจ้า ไออย่างมันเงียบปิ้ง น้องนัดหมดหรือยัง หมดละแอนแล้วรางวัลสุดท้ายนะครับ รางวัลสุดท้าย รางวัลที่5ชุดที่3เป็นอะไรยัง หมดแล้วเนาะมีก็ไหน เอาหยังมาเลย ไหน น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ603มิกอ603ครับ 603อยู่ไหน อันนี้ อันนี้ แม่475กะโหละ 971ก็มาแล้ว 475อันนี้ 971ลูก 971นี่ผ้าปูที่นอน 971อยู่นี่อีแม่ทั้งเพศเดี๋ยวก่อนถอยก่อน กดถ่ายรูปนะเจ้า 603เทนเนอร์ตะกี้นะครับ พ่อครูมามอบรางวัลให้บ่เอากะบ่ได้เดียว เอารุ่นนี้บ่ 603ครับนี่ ข้าง766นะครับกับ752เนอร์2เลขมีก็ เอาหมายเลขรางวัลนี่766นะครับถ้าจะนับ1 ถึง 10แล้วนะนับ1 ถึง 5ปอกะ766นับ1จะนับ1จะถึงวันพุธ766นับ2ตัวแม่ มีก็ 766นับ3ไอ้ลูก4เรียบร้อยนะครับรางวัลนี่หมีเนาะ อาจารย์โจ๊กใหม่ โจ๊กใหม่ ยกทำไมครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อน หม้อหุงข้าวครับ ต่อไปเป็นรางวัลของน้องเจ้าขุนแหม1รางวัลนะ752ข้างที่1 752ข้างที่2 เมียนก็ แม่บัวไข่กะ แล้วหนังเผาดีๆย่ำว่าดูหนังเผาตั้งแต่เจ้าอีแม่อันนี้ FC รายการดีเจนัดแต่นี่นะแม่บัวไข่นี่นะ 752ครับของน้องเจ้าขู่นะนี่นะ อันนี้เลขหยัง 766ไปแล้วหมดเวลาแล้ว ไม่ใช่เลขไม้นี่กะเลขไม้นี่ ใช่อันนี้เลย 219เจ้า 219มีไหมหม้อหุงข้าวนะครับ 219 219นับ1 ใจโอ้นี่หม้อเลยนี่หม้อหุงข้าวใหญ่แต่ มีเจ้าของ มีนะพูด มีอยู่โอเคได้ครับหม้อหุงข้าวนะครับ เห็นรางวัลน้องนัดจัดรางวัลมา5รางวัลไป โอเคนะครับต่อไปรางวัลวิทยุนักแต่วันนี้เดี๋ยว5รางวัล
ลวงปู่อ่ะไม่ไหนเอารางวัลหลวงปู่ไม่ไหนเดี๋ยวก่อนเอาที่ปีนี้ก่อนเอาที่ปีนี้ก่อนอันนี้จับมาก่อนอันนี้พระครูอุดมศิริทัศน์นะเจ้าจับมาเถอะรางวัลที่ 1อันไหนเอาวิทยุมา5 เครื่องนัด วิทยุ5 เครื่องวิทยุทานิน ขอแสดงความยินดีกับคนที่กำเลขใหม่ล่าสุด1265 1265นะเจ้าอีกท่านหนึ่ง452 กับ452และคนที่กำสลากเลข960เจ้า960เวลา10 วิฮะ หนักไปก็5 วิพอเนาะ คนที่ถือสลากหมายเลข449พายุไก่ก็เอิญเนอะอีเด้อ944ครับชุดแม่ พายุไก่ก็เอิญเนาะนะนะครับและสุดท้ายนะจ๊ะรางวัลรอบนี้473ตุลุงยองเจ้านิมนต์มอบรางวัลกับเจ้าตุลุงยองเจ้านี่มาเฮ่แม่มาเฮ่เดี๋ยวตุลุงยองมอบเฮ้เจ้ามาเฮ่แม่มายืนข้างเพ่เดี๋ยวอันตู้ไอ้จัดการน่าจัดมา5รางวัลโอ้0แม่โอ้ยกำวิทยุทานินเหมือนกันเนอะ5 รางวัลนี่นะนะครับพอจะแจกวิทยุก่อนวิทยุนักแต่นะครับวิทยุนะครับ452ตุลุงยองเดี๋ยวก่อน5 รางวัลก่อนนะพี่ก่อนชูมาร์นะครับ1018นะครับ1018มีกอนะครับวิทยุมาเลย1018นะครับต่อวิทยุอย่างกันนะครับ878นะครับมีกอ878เรียบร้อยเจ้าแม่ต่อไปนะครับเขาจะประกาศตำรวจเร็วแล้วนะครับ036นะครับ036มิกอ036นะครับมีกอตุนก็ได้นะอีเดอร์นะครับต่อไปวิทยุเครื่องต่อไป744ครับผม744ครับมีกอวิ่งมาเลยหล่นมาเลยก็ก่อยหล่นมานะในชุดนี้นะครับ246นะครับมีกอจ้า744มาแล้วจ้า744มาแล้วนะครับวิทยุนะครับวิทยุนักแต่นะครับ036มาแล้วนะครับวิทยุทานินจัดมาเลยรางวัลจัดน้องนัดจัดรางวัลมาเลยนะ246มาตั้งนี้เจ้า246มีไหนเลขมีไหน246ตัวอะไรเรา2ตัวเลขนะครับ1018กับ878วิทยุทั้ง2 เครื่องนะครับมีกอเลขยังแม่มีเลขนี่มีครับเจ้าอันที่อันนี้กับสองฝั่งเลยวิทยุนะครับหมดเวลาชุดต่อไปพี่แอมก่อนกันเดี๋ยวเย็นมาวิทยุนะครับมีกอ878โอ้โหมาแล้วนะครับพระครูศิริจะอยู่ใกล้สุดเจ้าพระครูศิริจะอยู่ใกล้สุดเจ้านี่มุน878นะครับของพระครูพอดี1018ครับผม1018มีไหมคะก็มีหมดแล้วนะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเดี๋ยวก่อนเอานัดเอาไปแบบ1018นับ1นับ2เดี๋ยวนับ3 5 รางวัลนับ4นับ5มาก่อ6 มาหันแม่นกับแม่นใจเนาะเอาสร้างมาขายอันนี้รางวัลสุดท้ายนะครับไปฝั่งปีกกันเนอร์นะครับรางวัลต่อไป162มี162นับ1นับ2
162 เจ้า มาเลย ก็จะดังๆนะใกล้เคียงเสียง พระอาจารย์เจ้าขอมกำเถอะอะมาเนี่ย มาหมอบกัน พี่มนต์นั่งนับอยู่นี่ก็ได้ครับ 433 ค่ะ 433 162เอาแม่แรกก็ดีพระอาจารย์ท่านเอาเลขมาแลกนะไผ่บ่มีเลขมาแลกอีแม่จำได้อยู่ตะกี้นี่หมดสิทธิ์นะ 433 433นับหนึ่งถ้ามีอ้นดังๆ433นับสอง ก็กำลังตีอยู่ กำลังตีอยู่ใจเย็นๆเนาะ 1185 1185นับหนึ่งนั่นแม่เลขหยัง 433 มาแล้ว โอ้ สิริเจ้า มาแล้ว 433เอาไปเฮ้พระครูสิริเลยไอ้อีแม่หันไปทางเพศกับกล้องมีทางเพศอ่ะอีแม่ 401 ค่ะ 401ไอ้นัดจัดรางวัลลงมาอย่างเดียว วิทยุนะครับ นัดจะแจกอย่างนัดว่ามาเลย รางวัลใหญ่อยู่ใต้เพเดอร์นะครับไอ้ปีกก่อนกับ เดี๋ยว ได้อะนะ 1442 เจ้าตั้งหลังนี่กะแม่นแล้ว401นี่ก่อนไอ้วิทยุเจ้าแม่วิทยุรุ่นนี้บัสามารถจะฟังคลื่นอื่นได้ ล็อกคลื่นเรียบร้อยแล้ว ล็อกไว้แล้ว 1142ไหมก่อน1142แม่1ปัจจัยมัน41442อันนั้นน่ะอันนั้นหนึ่งอย่าง11851442หันไปทางเพศเจ้าหันหู1155อะไรอ่ะ1155อันนี้บอกออกอันตัวให้จัดการไปก่อนเนอะจะจกอย่างเดียวละยาวเลยเนาะ300เจ้าบัตรจะขายนะเลข300 300 มาเลยครับไผ่หูตัวเปิ้ลมาเลยเด้อ เปิ้ลบอกว่าผมแจ้งของเขาเข้าใจประกาศว่า107 มาแล้ว มันต้องกูนะมันผ่านไป นะพูดบนหิ้วกันแล้วน่ะ ไปหาตุ๊กปอเจ้า เดี๋ยว ไปหาตุ๊กปอย กมือนั่นคือเลขหยัง107 043 107เอาถุงขยะไปเพี้ยวขยะแบกวัดดีกว่า 043อันนี้เบิ่มลอกนี่ มีการใจไล่ไพ่สีด้วยนะพูดพระต้องพูดอีปี รอบนี้จะเอาวิทยุออกคือมดก่อนนะแม่เนาะเอาวิทยุออกคือมดก่อนรางวัลอื่นบักเกียวเดียนุ่ม ซ้ำด้วยนะ วิทยุนี่นักขนาด 243เจ้าฮะ043ไอ้มีก่อน อยู่ในมือเนี่ย บ้านี่แม่ฮับเลย ถ้าเปิด ฮับปุ๊บ ถ้าเปิดอื่นๆนี่ยึดถ้าปัจจัย106นี่ยึดนะ ปัจจัยมันจะช็อต เนาะ 243 มีก็เลขหยังแม่243แจกวิทยุคือมดก่อนตู้เย็นออกมาลุ้นมองเขาออกมาลุ้น กี่ออกไปแล้ว1เครื่อง อ่านได้ยัง ครับ เปิดอ่านเลย ครับ469ครับวิทยุ469มาเลย469นะครับต่อไปนะครับ344นะครับ344344นะครับ แม่เลขหยัง 469 ครับตีหางครูเลย นะครับต่อไปนะครับ629มีก็ครับ629ครับ629วิทยุนะครับ ปุ่นไปจับปุ่นมันจะได้จับเพศนะแม่ มันไปจะได้จับ ปุ่นเป็นจับ ถ้า ปุ่ อาจารย์กดจับจับปุ่นเนอะตัวคนจับปุ่นเนอะห้ามตัวคนอ่านนะ อันไปคนจะได้แม่เดี๋ยวกันเดี๋ยวเดือนหน้าเนาะจะเอามาสลั อันนี้เลขอะไรครับ รางวัลที่1 344อ้าววิทยุ มาหรือยัง พี่จะอ่านเรื่อยๆเลยนะ เรื่อยๆเลย 511เจ้าไหน511
เป็นบอกให้กลแห้งๆอย่างเป็นนี่ออกสลากินแบ่งรัฐบาล เล นี่ ข แบ มั บ นบักซ้ำกันเลย 762 762นะครับ431ครับ431นะครับ431 เฮิบเอาเลขมาแล้วก็มาติดต่อติดตุ้เจ้าหน้าเวทีนี่เลยเจ้า 762 431 มาตั้งเพะแม่แล้วหันไปตั้งพุทธเจ้าเดี๋ยวแม่หันไปพุทธนะเดี๋ยวเปิ้ลจะจับให้แม่แม่เนี่ย431แม่ไปเนี่ยนี่แม่ก็หันไปตั้งพุทธ เลขต่อไปนะครับ203ครับผม203 เจ้าเดี๋ยวกันเด้อไอ้มี629นะครับ203มิกอเปิดวิทยุนี่เอาไปเลยแม่ไปห้ามเลยแม่ไปห้ามเลยแม่ไปใกล้ๆน่ะเดี๋ยวมันจะโต๊ะ เดี๋ยวเขาแจกวิทยุก่อนนักขนาดบนหรือยังที่นัดหมดหรือยัง203ประมาณ20 กว่าเครื่องอยู่บนโต๊ะนี่ไม่เลขที่นัดหมด หมดแล้ว203มาหรือยัง เดี๋ยวแม่เลขเขาไม่ใช่แม่เลขเขา เลขอะไรยัง203นี่แม่เลขยังเนี่ยแม่ฮับเลยแม่ฮับแล้วหันไปตั้งกล้องพุทธเจ้าวันนี้ปอบุญส่งมือถือโทรศัพท์เต็มแน่เอาแล้วเด้อแฮม3เลขที่อาจารย์แอมจะประกาศเลยนะ377 ยกมานี่แม่น377 377เลขเลย680 1094 แม่นก่อนแม่น เดินมานี่แม่นครับแม่น680แม่นแล้วจ้ะ680อันนี้คนที่มันต้องเจ้ามูอยู่หรือยังอยู่กันเนาะ004นะจ๊ะ004เจ้าโอ้เลขลักหน่วยกำลังออกนะอันนี้หมูได้ไม่เจ้าคนเนาะ004อันนี้พระอาจารย์สาธิตคนแจกนะเจ้า004แม่นก็แม่เลขยัง004เลยแต่ที่คนที่ได้ตะกี้1294มีก่อน1294 427เจ้าอันพัดลมท่านไปแจกว่าเปิดเข้ามาเปิดนะแจกครับแจกมันอยู่บนเวทีนี่พิธีกรก็จะแจกนะแม่เอาไปเลี้ยงต่อที่บ้านมั้งเนอะ515ใบหวย512ก็นึกว่าลูกหมาเป็นปัจจัยสักกับ515 060พระอาจารย์มาย่อมให้น้องสัก5 เลขละพระอาจารย์ขอย่อมให้น้องอีแม่ยังมาเตี้ยวมา2 รอบเขานี่เดียนได้ละนาบก้นไข่นะยุบไข่นะเขานี่พระอาจารย์เป็นคนสว่างคนเดียวมันเต็มมืออยู่เลขยัง606อันเดี๋ยวพ่อจะเอาถ่ายทอดสดออกทีวีตู้เย็นหมดอะไปฮับเลยแม่เลขยัง427วิทยุนะครับวันว่าคนขับรถดีวิทยุนักเตะหมดหรือยังแม่เลขยังที่21นี่ก่อนแม่แม่ก่อนนี่ก่อนจะมีเตี้ยแม่เดี๋ยวก็ห้องละ606606อันนี้909อันนี้90มันขีดตั้งลูกมันแม่น้องขีดเลยทีแรกแต่คือน้องแปลงน้องไม่ได้ขีดเจ๊515ปิ้นหัวปิ้นหางอันนี้909แม่ไม่ใช่606มันปิ้นกับไปหันหน่อยแม่1029นิมนต์พระครูสถิตธรรมวิพัฒน์มายืนนักมอบรางวัลกันเจ้าอันนี้ดีเจใหม่ล่าสุดเลยนะฮับน้องใหม่264ค่ะ264แม่เป็นรุ่นมากเลยอะรุ่นมันกับแม่มือชานมดเลยเนี่ย1104มาละแม่นปุ๊แม่นว่าครับถ้าแม่นนี่แม่หิ้วมาก่อนเล็กกระจายอันนั้นที่มันฮับไปแล้วตัวกำขวางว่างแน่
แต่คือเวลาเพิ่นก่อนแต่เพิ่นกำลังทบทวนอยู่ อ๋ออ่ะปากกาเตี้ย เลข แม่ ยัง นะแม่1104 1104 เอาเลยมอบ ครับเลย สอ แม่ งหกสี่มาติดต่อกับตู้ไอ้นี่ก่อนแม่มาติดต่อตู้ไอ้นี่ก่อนนี่เราจะเริ่มแจกกันอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเวลากันสักหน้อยนะครับใครประมั่นใจก็มาติดต่อตั้งหน้าเวทีได้นะครับประมั่นใจเลขว่ะเลขกันยังก็หน่อยอี เลข แม่ กันยังก็145 เจ้า145กับ037มาเลย145กับ037นะเจ้า แม่มาเดินมา เรียน แม่ เชิญ ก่อน นะเจ้า ใช่ ฮะ ใช่ บัตร เตี้ จ่าย ยเตี้ยบัตรได้ห้องเตี้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเห็นเอาเลยเนอะ แม่เดินมาเลยถ้า น้องนัดฟังแจกเตี้ยเนี่ย แจกไปก่อน ล้อฝนตกอันนี้ แม่เอาเลขมาแล อั ก นนี้รางวัล เลข จากอาจารย์แอมเองอันนี้อันที่ประกาศนี่หูจักกันก่อนเนี่ยฮะอันนี้นี่ไปติดต่อที่ตู้เจ้าตนน้อยๆเนี่ยตนน้อยๆเนี่ยเด้อ084 ค่ะ 084 เบอร์ไหนนี่084 ตู้ป่อ080 มี 346 ก็346นะเจ้า ครับ มาถ้าใครมีเลขเอาเลขมาแล้วมาติดต่อที่ตู้ไอ้นะเจ้าตู้ไอ้ตัวน้อยๆเนี่ยนะแล้วก็มาภาพกับพระครูนะเจ้า311เอ้แม่จินดาผมได้ลูกแล้วนี่ แม่น่ารัก 311แล้วก็055 เลขตองถึงนั่นอ่ะ311 055แล้วก็เลขนี้เลขงามอ่ะ เลขอะไรอย่างเลขงาม 793 เป็นเลขอะไรอย่างนะ เลขรถโจกคนเดียวได้เลขรถกับเขา อันนี้อย่าได้คนเดียวไปเช้าใบอะดูขายเฮ้ยอย่าบอกไปเช้าบัตรไป เอาพระครู เอาเลขอย่าง ยกไหมยก 055 ยกแม่อ่านเนี่ยอ่ะ 055เดี๋ยวก่อนไปห้าบนี่ก่อน5311มาพี่มาติดต่อทั้งหลัง 091 ค่ะ 091 ไอ้อะ091 โอ้ไม่เอาไว้ก็ได้วะจะเลขอย่าง เดี๋ยวพระอาจารย์ผมไปไหนกันนะเดี๋ยวจุกเขาครับ091 ใจเย็นๆได้กูคนนะแม่ใจเย็นๆเอาฉลากมาแลกนะ เอาเบอร์มาแลกอีแม่จะเป็นลูกอ่ะ เลข เดี๋ยว ยัง พ่อดู 795 วิทยุเกี่ยวเดี๋ยวลูกกันปะฮะมีไหน795 มีไหมครับ795 ไข่ห้อง แม่น ล็อกตัวย่วงกันเดี๋ยว793ตะกี้พี่ห้อง793 793เมื่อกี้แม่ ลบ2ค มี รับ เตี้ยแม่บะมีเตี้ยเดี๋ยวก่อน1444 โอ้โห 1แล้วก็ตอง4ด้วยแม่เนอะ 1และ4ผมกำนะ 1220 1220 มันต้องผูจาแล้วเจ้าอันนี้นะ แม่นก่อนแม่เลขอย่าง 091มีก่อน091 963 แม่เอาพุ่นแม่ครับนะเอามาครับพี่ 743 963 743 1289 ตั้งหน้านี่ไม่ได้ยินเสียงหิวแล้ว กันห้า นะหิวเขานะ แม่เลขอย่าง 1289อันนี้มาเลยนะครับ เข้ามาเลย เป็นเลขเก่าๆมาเลยนะครับ น้องบอกครบนะน้องฉีดยาแล้วมาให้เจ้ามาฮับก่อนเนี่ย7431289 022โอ้วิทยุเครื่องนี้เขาถ่าไอ้ เหมาะ อันวิทยุเครื่องนี้แถมทานนะตัว แม่นครับรุ่นอันนี้ VIP รุ่นลิมิเต็ด 0221289ฮะเบอร์คืน เอาไว้ก็ได้ แม่จงดี แม่จะเอาเรื่องไหนก็ได้แม่จะ
แม่แม่เลือกก็เลยเนี่ยที่เป็นงามๆนั่งเนี่ยฮะ022เจ้านิมนต์เจ้าเพราะบ้านเขาก็งงว่ะ ก็ผมก็ อยู่นี่อ่ะ เขาก็เอ๊ะเหมือนกันนะตะกี้ มอบเลยเจ้ามอบเลยเอามา วิทยุธานินนะครับ แม่จงดีเจ้าพระมีหลายก็เลขมีหลายก็เราคืนมูล่ะแล้วเลขมีไหนอ๋อ ไม่เอาเพื่อไผ ตุ๊บป่อไปไหนแล้ว ไปตัวหาตันอยู่ไปตัวหาพระอาจารย์มีไหนมู่ ไอ้ทวน เอาสลากมาแลกถ้ามีสลากแล้วเพื่อจะว่าสองมาตรฐานเนาะเอาสลากไปตีพระอาจารย์มาแลก ต้องมีหลักฐานนะครับ ทวนแถมรอบนะรอบนี่ทวนปุ๊บอย่าขยำข้างแล้วนะ ตลาดนี้ก็แม่นหมดเลยกะ 1220 แม่นหมดเลยนะ มีบ่มี มันปัดป่ายกันนี่แม่มันนักเหลือสลากแล้ววันที่1กันนะ อันนี้ตีตู้ไอประกาศนี่คือรางวัลตีเขาเรียกไปตะกี้นะครับ ตีห้องแล้ว มี ผม ก็ มา บ่มีแล้วจะย่อมคว้างแล้วนะ ห้องไปแล้ว เด้อ นับ 2 นับ 3 นับ 4 นับ 5 หมดเวลาละอีแม่เจ้ามาก็คืออีแม่บัตรแล้วเนอะ จับไม่แล้วนะเจ้า813 813มีก็ครับ 813คุณเดินมาแล้วแม่นก็ ใช่หรือเปล่า 643 เอาสลากมายืนยันด้วยเนอร์นะครับ แม่จงดีเจ้ามีตั้งใดล่ะตุ๊ป่อสมชาติก็หาหน่อยเจ้า247นะเจ้า247 เดี๋ยวไก่ไปไก่มาได้เลขอีกอย่าง เลขอย่างแม่ 247เจ้าอันนั้นเนี่ยจะประจุกกับเนี่ยจะจุกคนเดียวประกาศคนเดียวละไปขาด อายุหมดหรือยัง วิทยุเรือแฮม5 เครื่องไงนะครับ แถม5 เครื่องสุดท้ายนะแม่นะ จะจุกไปเรื่อยๆนะมาเลยเด้อมาเอาเลยเด้อจะจุกคนเดียวละขี้ขาดกำสลุงจุกคือหันเนี่ยนะ เดี๋ยวเขาจะแจกวิทยุก่อนนะครับ ลองจกเถอะเอาแรกเลขก่อนเลขก่อน 305หันไปตั้งหลังมันจะกล้องอยู่ตั้งหลังเขาถ่ายทอดสดอยู่นะเจ้ามันมีโจ๊กต้องไอ้มีสลัดก็สักอันนะ 105เท่านะบิดไปหน่อยแม่บิดไปหน่อย หมดหรือยังเอาละตับอยู่แม่รอบละมันต้องเดินแก้วมันมีแล้วเนาะเลขนะจะข้ามเลยนะเจ้าจะถ้าประกาศแล้ว อันนี้วิทยุน้อย อันนี้ 247มีก็247 663อันนี้อันตุ๊ต้อมแน่นอนนั่นนี่นะตุ๊ปีสเนกะโลกอะ ก่อนเปิดน้ำหมาก น้ำหมากติดด้วย663 268 663 268 740บอกก่อน เตรียมมาก่อนเตรียมมาแลกรางวัลก่อน มาแลกก่อนไอ้หน้าถ่ายไปไหนน่ะ663เอาที่ดูไปเอาให้268 740เจ้าทับเลยเจ้าทับเลย รางวัลมีแหมนักนะครับ 740มาเพ่อีแม่มาเพ่ก่อนต่อคิวกะต่อคิว
ประเด็นนี้247ว่ามีเนาะฮับแล้ว จะเดี๋ยวนี่ฮะ247ว่ามีนะ ประกาศ3เบอร์268โอ้ก่อนมันนี่ผู้สาวอันเดียวกัน247มีก็บะหมี่ยกเลิกแล้วนะ จับมาอีกอะ จับไหมเอามาแล้วโอ้247นะอ๋อเอามาแล้วกะไอ้ก็ได้เนาะ เอามารางวัลนี่ยกคนเดียวแล้วเนอะขออนุญาตนะเจ้า738เจ้า738เลขรถจากไหน 738มีไหมครับ 738 เอาลันเดอร์ต่อไปจะเป็นวิทยุฟัง อันนี้ ผู้ เรา พูด มา ได้ เล่น นะ ปิง นะ โกกันแล้วเนี่ย พระอาจารย์มาเล่นปิงโกกันเดี๋ยวนี้738มีก็มาแล้ว มาแล้วนะครับ อันน้องนัดจัดต้องมาลงมา ต่อไปเป็นวิทยุหลุนนี่ฟังบลูทูธได้ตัวให้เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ วิดีโอดิจิตอลลันเนอร์นะครับ มาไอ้มา 5 เครื่องนะครับ 5 เครื่อง 5 เครื่องวิทยุดิจิตอล 738นั่นหรอ 738มาแล้ว 1010 1010 ฟังเลย อันนี้จากเนนไอตู้ไอ189 189 ยกมือได้นะแม่ 154 154นะครับ อันเขาค่อยผุยแล้วเหมือนกันนะ ใครว่าอยู่ไก่นี่ยกมือได้นะครับ อยู่ทางบนนี่หันมดอะ อันนี้อยู่ใจโอ้ไปโจ๊กไปเยอะเนอะหลวงพ่ออย่างฮะ เอาละ 84แม่ 984 แม่โบเย็นไปไหนเก้าตึ๊บมันมีอีกเป็นแบบกี้นะ984เจ้า มีก็ครับ984 มอบพระกรรมมอบพระกรรมมีก็เจ้าตุ๊ปป่อแม่จงดีมันด้วยหาละ มีก็ประเดี๋ยวนี้ไอ้มีเพิ่นมาฮับละ154อันนี้วิทยุรุ่นพกพา พกพาได้ แม่มาเพ่แม่มาหาน้องเพ่แม่เล็กยัง984แม่ฮับกับตู้ลุงตู้ลุงว่ะสุมาตรเจ้าพันอาจารย์เอา3 เครื่องสุดท้ายนะครับ วิทยุดิจิตอลนะครับ 189 241 ฟังตันก่อนอาปัตตันแฮมรอบเบมเรียกอย่างพองก็ ไม่ได้ไปมดลมหายใจ 189 189 ครับ มีก่อ 189 241 241 1,000กับ10 1010 1010โอ้เลขงาม แม่นก็ มีก็ครับ มีก็ถ้าบะหมี่โจ๊กใหม่แล้วนะอันแหม 5 4 3 2 1บะหมี่ ไม่เอากว้างหัวเด้อไอ้กำไว้ก่อนนะถ้าไอ้เอากว้างก่อนก็ต่อไปต่อมัน336 336 มีก็ครับ 138 138เก้าแก้หมูแม่1067ก็น้องกับบ่ฮู้จะควันจะได้แล้วเนี่ยอ่ะตีพ่อก่อนได้ก่อนตีพ่อตะโกนจะได้แม่มันนี้มันจะคว่ำนะมันมีแม่ก็จะถ้าขนาดจับแล้วนะ นี่ของแต่ มันจะโลดมันจะโต๊ะไง 138 มันโลดจ้ะมันนัดจ้ะมัน1,500จ้ะ วิทยุดิจิตอลนะครับ 2 เครื่องสุดท้ายแล้วนะ เอาสาราคืน อันถ่ายรูปก่อนเจ้าเอานะมาตัว 336ฮับเลยแม่ฮับก็หลงต่อเลยอ่ะตู้ลุง กี่ตู้ลุงเดี๋ยวนี้หลวงพ่อช่างเข้าไปจิกๆอ่ะ เอาเลยอ่ะบ่าวแล้วเอาเนี่ยมันบัดท่านั่นนะเอาให้บื้อไอ้เบิ่มจะเอาไว้ผสมเข้าไอ้ยังแฮมมาแล้วแหละ มาก็ประกาศแถมข้างหนึ่งเนอะ
หนึ่ง ประมาณอย่าไป ศูนย์หกเจ็ดนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้าหมดอะเหลือเครื่องสุดท้ายในวิทยุที่ผมออกอ่ะ 673 673 อ่านหุยนะล่ะ อ่าน ใจ เดี๋ยวก่อนแม่นะกา หุยน่ะปัจจัยสักก แม่ก่อนแม่ ำ ก็ปัจจัย จกสตังค์ยังก็เรียกกันก็ได้ 673 673นับหนึ่ง อันนี้มา 673นับสองโอ้เพ่ดูช่วยกันเด้อ วิ เนื้ ทยุ อ แหมเครื่องแล้วนะเลย มันต้อง เครื่ พังแม่มันต้องพังใจเย็นวิ่งเอา ใจเย็นๆไม่ต้องฟัง ครั้งสุดท้ายแล้วนะ วิทยุหมดแล้วนะแม่เนอ อันนั้นบิงโกกะนะ เดี๋ยวจะแจกเครื่องซักผ้านะแม่นะ อ้าว คุณน่ะเครื่องซักผ้ามีพุ่น2 เครื่อง เครื่องซักผ้ามือถือ ขอสักเครื่องละจะเอาไปเฮ้น้องเผา นี่ครบชุดเต้ๆนี่เครื่องซักผ้า เอา 673 เอา เลยแม่ เอาเครื่องซักผ้าก่อนเนาะ อ่ะ เอา จ้อง เครื่องซักผ้าก่อน โอ้บ่าวเอาจ้องก่อน กว่าฝนตก เมาเตี่ยขึ้นกว่าฝนตก อันตัวนั้นไข่ก้นกระตามว่ามันจะหันเลขนะจ๊ะ3 กันจ้อง3 จ้อง ร่ม แล้ว นะ ว่า ครับ จะไปแล้วกะหลวงพ่อ ไปละได้อย่ายืดก็เลย จ้องนะครับ ร่ม นิมนต์มามอบรางวัลกับเจ้า จำนวน3 คันนะครับ นิมนต์หลวงพ่อ นิม นิ น ม ต์ นต์เลยครับนิมนต์มายืนนับเลย เพิ่นบอกให้ลูกห้องเป็นหลวงพ่อนะกันนะ304เจ้าจ้อง 304 304 321 321มีก็ กับ ค เลข รับ 3ว่ะ 275 275 มีสักคนเลยกะ เอาละมาละ อ๋อ เลขอย่างครับเอาเลขอื่น วันนี้แบบไปขายครัวการกันนี่ รอรุ่นนะครับมาได้วิทยุสักกรรมว่ะ โอ้โหพิติกเอาจ้องนะเดี๋ยวนี้ อาจารย์พิติก พิติกได้จ้องนะ เลขอย่าง 321อ้าวร่ม1 คัน ร่มหนึ่ง รุ่นวิทยุ มีในมือไปกำปะน่ะ เอาคืน ไป ขอกล้องก่อนขอกล้อง ขอก ก่ ล้ อ อน งไพ่แฮมอันอันยัง 279นับ1 2 อันนี้รางวัลใหญ่เนี่ยตู้เย็น เครื่อง เครื่ ซั อก งซัก ผ้า ผ้า กี่แกะกี่เครื่อง 2 เครื่อง 2 เครื่อง 275นับ3 275นับ4 275หมดชิดย้ำขวางละ 1151 1151นะครับ1151 1151 มีก็ แจ้เข้าเดอะกี้เนี่ยความจริงเลข4 หลักเนี่ยเจ้าเพราะว่าเพิ่งทำมาใหม่เลยเนาะมีก็เจ้า1151 ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นับ3นับ4นับ1151หมดชิดละมีก็ ถ้ามีให้ยกมือก่อนนะเจ้าแล้วก็ฝากกันผู้จัดการช่วยกันพอครับเนาะ เอาไม้874 แม่บอกเอาเก้าของเนยแม่รุ่น ก็มันมีไหนบอกโอ้ยแม่นอกก็งมแล้วนะ 874นับ1 พี่น้องห้วยงูไหนได้รางวัลพ่องหรือยังเจ้ามีตั้งไหนในห้วยงูไหนนะ 874นับ2 เอาของฝากจากลำปางไปตัว จะ นั ไม่ บ3 874นับ5ดู มาแล้วเอาแล้วอ่ะ พี่น้องเมืองฝางอยู่ตั้งไหนเจ้าเดี๋ยวจะปิกตัว ปุ่นเสียสมหูปุ่น ไม่ต้องพูดน่ะ เอา ปิกกับน้องพีทปิกหรือยังนะ เอาปิกตัวเนอร์เมืองฝาง ต่อไปเครื่องซักผ้าแล้วดู ต่อไปเครื่องซักผ้ากับตู้เก็บเสื้อผ้านะครับ ตู้เก็บเสื้อผ้า 3 รางวัล เครื่องซักผ้า เดี๋ยวมองฝั่งฟังพิกเตี้ยเอาเครื่องซักผ้าไปด้วย1247
207 1087 767เจ้า1207 1087 767บะหมี่เนาะแม่นกอที่เตียวมาเน็บใจเนาะยกเลิกเราจะประกาศเรื่อยๆนะครับ297เจ้า297มีกอแหนตาพอสลากดีๆเนอร์นะครับ297ที่1 297ครั้งที่2 297ครั้งที่3มีเนาะ297ครั้งที่4โอเค297ครั้งที่5บะหมี่นะเจ้าเปลี่ยนเป็นเจ๊ฟังนะฟังเลยเนาะ676เจ้า676มีก็ครับ676ครั้งที่1 676ครั้งที่2 676ครั้งที่3รับแหละเนี่ยไปตึงว่านี่ถ้าแม่นตึงยกมือตึงหูเนี่ยได้ละน้องนัดจัดรางวัลมานะครับอันนี้หนาวคุยแล้วนะเอารางวัลมาไหนเอารางวัลมาไหนโอ้โหนี่เหล็กงามมาก333มาละเหล็ก3มาแล้วมีกอใครมีเลข2ในมือเจ้า333ฮะเครื่องซักฟอกผงซักฟอกเอารางวัลมาอะไรหมดมากรางวัลน้อย333มีก็เจ้า333ตอง3มีกอ694นี่ก็ครับเปิดไปไหนกันหมดเหรอยกมือเลยเจ้าอันนี้เลขอย่างแม่333เอาเลยผมซักผ้าไปซักผ้าเลยนี่โอ้บอกแอมจะบอกว่าวิทยุห้องเจมดเลยนะเอามาเลยอยู่ในกองพี่แอมจัดนักกว่า694เจ้าเลขหยังเจ้าแม่เลขอีหยัง694ฮับเลยแบบเป็นหยังขอเอาเบอร์มาอย่างเดียวน้องบ้ากันเจ้าอันนี้อย่างนี้อันนี้เป็นผ้าตองโอ้มีซองด้วยกันเนี่ยผ้าถุงนะครับถ้าเขามากับผ้าถุง493มีก็ครับ181 493 181 2รางวัลเลย483 191ฮะต่อไปรางวัลอะไรเอ่ยเลขอะไร181ไปสิ181สมาร์ทเปอร์อูพี181 272 684มาแล้วป่อพอนี่เด้อป่อน้องเอาติ๊บไปนี่นะน้องเอาเลขติ๊บนี่นะเจ้าบ่หัวเขามาติ๊บต่ออันนี้ติ๊บก็3ติ๊บนี่มาแล้วแหมรางวัลมาตั้งแถวตั้งหน้านี่ติ๊กรั่วได้เลขอย่างเจ้าสี่อย่าง272อันยังกับบ่หูเด้อผ้าถุงคือเปิดเลือกสีอ่ะบอลบอกมีหลายสีแม่เอาสีไหนเอาสีไหนสอบสีไหนเนี่ยเอาเลยเป็นยังแล้วสีเดียวก็ที่เปิดไซน์นี่แหละแต่เขาถ่าแต่719ค่ะ719ก็น่าจะน้องจะติดไป719มีก็ครับ719 375มาแล้ว309ออกหมดเนี่ยโอ้09 309 จะคือปิ้นกันแม่903แม่กลับชุดเลยจะไม่บอกใครนะโอ้วันนี้อากาศเป็นใจแต่เนาะมีก็เจ้า309มีก็ครับ719 493 258อันนี้คือรางวัลที่จกตะกี้นะครับที่ยังมาเมาส์เตือนนะครับไถเป็นเลขไถเรียบร้อยนี่
แล้วก็ มา สี่ แล้ เจ็ด ว เจ็ด 477 ฮะ มาละหล่น ไอ้ มา ยัง ละ แม่ตองยังนะ 258 เจ้า ร่ม อันนี้เลขหยา จองนี่เนาะ อันนี้เลขอะไรครับสามได้ลูก309 309 309ค่ะนับเลย477 493 477493มีก็ครับ 181 อ้าว181 719 719 นับ1 ถึง 5 นัด ถ้าประมาณลือไหม 4 3 2 1ว้าวโมคะนะครับ เอาเลขออกก่อนอันนี้มีอันมีสองติด เพื่อความรวดเร็วเนาะเราจะจับกัน 726 เจ้า 726รางวัลใหม่นะครับ726 499 มาละ 948 948 167 167 ฮะ167 อันนี้หมูนทับจอง 499 เป็นยังเจ้าเป็นยังเจ้า ถ้าเข่าม้าอีกอะ อันนี้499 เจ้าตัวบอกหมายถึงงานเก็บตังค์ป้าตัวเจ้า499 ชิ้นละ 499เองอะ อันนี้เลขอะไรอย่างนี้อันนี้เลขอย่างนะเลขหายไปเหรอ590 นี่กะแม่นวะ อันนี้เลขอย่างแม่ 948 948สุภูหวานแหวว อันนี้กับ726อ่ะป้าหนานเจ้า อันนี้726มันก็ อันนี้726เหลือ1รางวัล อะไรอย่างนะ วิทยุ กี่เครื่อง จำนวน6เครื่องนะครับ จากตุลุงวัดห้างต่ำวิทยุข้างเนี่ย6เครื่อง รายการประทีปทำนะครับ มีก่อนนี่726มีก็เจ้า726 1 7262 7263 7264 7265ไม่มีเปลี่ยนเป็น014เจ้า 014รางวัลใหม่เนอะ014 เจ้า มีก็เจ้า0141มาแล้วเนาะแม่มาแล้ว มา เจ้า ก็ก่อยเตี้ยวนะแมนเนอร์ รางวัลวิทยุ 6 เครื่องนะคะ ครับ จะเอาประกันทีเดียวเลยเนาะจะได้เว้ยๆเนาะ6 เครื่อง เครื่องแรก165วิทยุ165ฮะไม่ไหนอ๋อบะหมี่ละมันบะหมี่แล้วแม่บะหมี่จ้ะเดี๋ยวบะหมี่เตี้ยเนาะแม่เนาะ165เจ้า165 700 801 165 700แล้วก็008จะปิ๊กแล้วเนาะเป็นยังนี่ขอบคุณเจ้าเดี๋ยวก่อนเนาะล็อกกำนี่มนค่ะจะปิ๊กหรือยังเนี่ยมอบรางวัลให้น้องกำเอาแลกเลขเดี๋ยวเนอะบอลเนอะ เดี๋ยวเขาแจกวิทยุก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนรางวัลจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะรางวัลนะ 700ต่อ8นะคะมอบเลยพ่อหนานมอบเลยเจ้านี่มนมอบเลยอ่ะ165จะเอาเลยมาอันนั้นเนี่ยเจ้า008อยู่ที่น้อง008วิทยุ 410 มีก็ พระอาจารย์มาต้องให้เจ้า410แล้วก็750เจ้า750กิน410นี่มนก่อนเจ้า410กับ750ครั้งที่1มาแล้ว410 750ครั้งที่2เลขหยังแม่เลขหยัง มาละ 750 750 410ครั้งที่1 410ครั้งที่2
410 ครั้งที่ 3 4104 410 ครั้งที่ 5 ยกเลิกนะเจ้า ครับ เป็น 816 816 ครับ 816 มีก็ 816 มีก็เจ้า 816 เจ้ามีก็ ยกมือเนอนะ มี ครั กะ ถ้าหันถ้ามีถ้าหัวเป็นเหล็กตัวเก่า นิมนต์พระอาจารย์ผอเจ้านิมนต์มอบรางวัลครับเจ้า ได้ละ มานัดเอารางวัลใหญ่ลงมาเดี๋ยวผอจะมอบเอง อันนี้รางวัลใหญ่เนอเอาละ 816 มาหรือยังเจ้ามาแล้วเนาะโอเคนิมนต์พระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีนะเจ้า ครับ เจ้าคณะอำเภอวังเหนือ อันนี้รางวัลใหญ่สุดแล้วนะ เจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะเจ้าลูกพี่อาจารย์แอมเนี่ยมาแล้ว พระอาจารย์ต้องลุ่มก็ได้เนาะต้องลุ่มก็ได้เนาะแล้วพระอาจารย์เกิดไม่ไหน อันนี้พระอาจารย์จับเนอนะครับ1รางวัลรางวัลใหญ่จะเป็นทองไทย ก่อน ตัวมาช่วยประเภทไหนก่อนรางวัลใหญ่เลยนะเจ้าพระอาจารย์จะมอบให้สำหรับคนที่ถือสลากเลข 775 775ไม่ก็ครับ775 775 ลุกเลยครับ มีก็เจ้า ยกมือเลยเนอถ้ามีหนาตั้งข้าง รางวัลใหญ่เลยเจ้า มีนี่เกือบจะหน้าแผ่น10 วิแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ ครับ ยกมือแหวว อันนี้เดี๋ยวจะมีรองลงมานะแม่ มานัดเอามาเลยเอาหม้อหุงข้าวลงมา เอาหม้อหุงข้าวเนอ มือพระอาจารย์เนี่ยจุ๊บ เอารางวัลใหญ่ก่อน 775 เอาละรุ่นกันลันเนอ นี่จะเอารางวัลใหญ่อย่างเดียวเลยนะตอนนี้นะ แล้วเดี๋ยวคนบ้านใกล้ก็จะได้รางวัลน้อยๆไปก่อน อินดูคนบ้านไก่พระอาจารย์เจ้าจุ๊บคำนี้เลยป้าหนางกับผู้น้องกับป้าหนางกับนะเดี๋ยวน้องประกาศเถอะ ๆรางวัลที่1ออกไปแล้วครับ1รางวัลครับ 105 เจ้า 105 ครับหม้อหุงข้าวเจ้า มีนะ พระอาจารย์ขออีก2 แกนเจ้าหม้อหุงข้าวมีกี่แกน4 แกน105 กับ 155 มีก็ครับหม้อหุงข้าวแล้วตั้งหลังปุ้นอีกอะสื่นแต่น้อย 435 447 155 105 435 447เลขเนี่ยเจ้า 155ทีละคนเปิ้ลขับก่อน อ๋อแม่บัวไข่นี่ผมขอยืมได้กับแม่หม้อหุงข้าวเนี่ยนะ แม่บอกขายเลขหยัง435มาเอาเลขมาข้างนอก 447 มาแล้วต่อคิว โอ้เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ออกกล้วยกันนั่นเนาะ 105เจ้าข้างเลข105มีก็447 105มีก็เจ้า105มีไหมนัดจัดเครื่องใช้ไฟฟ้าลงมาเลย นี่เหรอตั้งหลังนี่ 105มีไหมคะถ้าไม่มียกเลิกนะคะเอา505พระอาจารย์เจ้าเอา505เปิดกรรมยกน้องขออนุญาตวางรูปนะพระอาจารย์มาหม้อหุงข้าว1147 1,147 ครั้งที่ 1 1,147 ครั้งที่ 2 1,147 ครั้งที่ 3 1147 ครั้งที่ 4 1147 ครั้งที่ 5พระอาจารย์เอาไหมโอ้หมานนะข้ามได้แล้วนะไม่ครบอันนี่อาจารย์จกอย่างเดียวตอนนี้นะดูเลข1169 1169 ครั้งที่ 1มีก็ครับ 1169 ครั้งที่ 2 1169 ครั้งที่ 3 1169 ครั้งที่ 4 1169 ครั้งที่ 5บะหมี่เจ้าอาจารย์เจ้าเอาไหมเอาเลข3 ลักกว่า
หลุนลันเดอร์รางวัลใหญ่อ่ะ โจ๊กก็ตัวแน่นอน ละ 5 6 7 5 6 7เจ้าโอ้เดี๋ยวก่อนมาใจแม่พอดีๆนะโต๊ดมาได้นะแม่โต๊ดมาได้ 5 6 7 ครั้งที่ 1 มีก็ยกมือเลย 5 6 7 ครั้งที่ 2ตารางเหมือนพ่อเขาตัวเด้อ5 6 7 ครั้งที่ 3 โอ้อย่ามาข้ามอ่ะ5 6 7 ครั้งที่ 4 5 6 7 ครั้งที่ 5บะหมี่เจ้าพระอาจารย์เอาให้ไหม จับไม้ ปิกบานไปหมดแล้ว 8 5 5 8 5 5 มีก็ครับ 8 5 5 ครั้งที่ 1 โอ้มันไปไหนหมดเหรอ โอ้โห 8 สุดท้าย 5 5 ครั้งที่ 2 8 5 5 ครั้งที่ 3เข้าใจไหม8 5 ครั้งที่ 4 8 5 5 ครั้งที่ 5 ยกเลิกเจ้าพระอาจารย์เอาอย่างนั้นเลขพระอาจารย์อย่ามาข้ามหมอบอกออกกำแล้วนะมือซ้าย5 1 4 5 1 4โอ้มันไปไหนกันหมดเหรอมาได้กับมดละกันที่นั่งเนี่ย5 1 4 1 5 1 4 2 5 1 4 3 5 1 4 4เอาไว้หูเข้านี่บอก เดี๋ยวคันรายการกำเนอะประกาศพอดีแมงมันออก ฮะ แมงมันออกตามโต๊ะเนอะเป็นเอาเหล็กไป กตัญญูเป็นเด็กที่รู้จักบุญคุณครูบาอาจารย์ อันนี้ใหญ่ครับทุกเจ้านะ หลวงพ่อพระครูปริยัติก็ พระอาจารย์เป็นไหนล่ะพระอาจารย์วัดสันนะดูแลไปนั่งสมาธิทุกวันวันศุกร์วันเสาร์นอนพุ่นปฏิบัติธรรมแล้วก็ประเดี๋ยวนี้ท่านอาจารย์ท่านเอกาหลงสอนร้องเพลงกำเมืองร้องเพลงซอล่องน่านประเดี๋ยวนี้ฮัดซอเชียงใหม่เนาะ 5 ตึงซอเงี้ยวประเดี๋ยวนี้กะวันนี้ได้10,000 ปลายประมาณ18,000เท่านะ492 ค่ะ 492 กระติกน้ำฮ้อนเจ้า ตั้งปลายมัน 492 ได้ตั้งปลายวันนี้มาหลายเนาะขอ492นอกเจ้าขุนขอบคุณทุกคนกัน วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมมาในงานนี่นะครับวัดปันพุทธนะครับผมวันนี้ก็มาในงานก็ดีใจนะวันนี้คุณก็ได้ขึ้นมาซ้อแล้วก็อันนี้เป็นข้างที่2นะครับที่คุณซ้องิ้วนะครับขึ้นเวทีนะครับผมก็จะตื่นเต้นนิดหน่อยซ้ออย่างก็น้ำเงี้ยวอีกอะ ซ้อน้ำงิ้วอย่างถ้าจะล้ำน้ำงิ้ว แปลว่าอ่านผิดได้กี่ขั้นตอนเนี่ยนะ นั้นจังหวะไปเลยซ้อน้ำเงี้ยวอ่ะมีว่าซ้อน้ำเงี้ยวนี่มีครับมีกับซ้องิ้วซ้อเงี้ยวเงี้ยวแปลว่าอย่าง หูครับกันนั่นแฮะ ไทยกรรมสลากหมายเลข น้องเจ้าขุนป้มือน้องเจ้าขุนจิมเจ้าขอบคุณนะลูกนะ492 เจ้า492ตุ๊ปอมอบอันกระติกน้ำห่อนกับเจ้าตุ๊ปอกระติกน้ำฮ้อนมาอีแม่แม่จะขายคืนก่อนชื่อหยังคณะสถาพะเยาเจ้าเป็นจะรถจะปิกแล้วชื่อปีพรนี่เนาะปีพรที่เก็บแมงมันอยู่ยังเถอะหมู่พะเยาเพิ่นจะปิกละบันห้วยบงเนอะป่อเนตรวัดแจงหมู่พะเยาเพิ่นจะปิกละรออยู่ในรถละเนอะเจริญปอน
105เอามา 105 ยิบนั้นมาเนี่ยปีเนียนมันมาออกโครงการเดือลูกเนี่ย900 วัตต์เนี่ยมาครับเลย นี่แหละ ปีเนียนมาครับเร็วโอเคเอาไป กาต้มน้ำไฟฟ้า อ้าวครับมอบจากอาจารย์มหาใจ นี่ยืมต้มกาแฟยืมเนอร์สลาเมียน ประเดี๋ยวนี้ประเดี๋ยวนี้ตะกี้ถ้าเป็นละกากระติกน้ำหอด สาธุ พัดลม4 ตัว พัดลมเครื่องทำความเย็นนะครับ พัดลมตัวก่อนนะหน่อหมอบหน่อ มา 373เจ้า 373 พัดลมตัวที่1 373พัดลมตัวที่2 824พัดลมตัวที่3 225เขาเสียงเลยเขา พัดลมตัวที่3632เจ้า ขอสีชมพู อ้าวอินดูคนเท่าจะห้อนก็ห้อนรุ่นก็รุ่นก็เดี๋ยวทำหัวเขากลับบ้านว่าฝนจะตกละสาธุอ่ะมอบรางวัลโอ้ยปีนี้225เจ้า632 73อ๋อหนังพอเวทีที่เจ้ามาได้แท้นะ225 632 373 225เอา4อย่างเจ้าสีเทา โอ้พัดลมนี่ได้คนงามๆทั้งนั้นหอบแปลกเหมือนกันนะลำเอียงนี่ คุดประกาศกับงามอยู่นะ นั่นแหละสาธุเจ้าอ่ะเอาแฮมเครื่อง632เจ้า632 373มีกับเจ้า632 373ด่วน632 373 1 632 373 2 632 373 632 373ด่วน632 373บะหมี่แหละ มาเลยเจ้าเลขอย่างแม่ ไม่อยากพอยล้มได้อย่างก็เปิ้นกัน632 632 แม่ ครับแล้ว พัดลมไม่2 ตัวแม่เอาสีอย่างระหว่างสีเขียวก็สีเขียวแต่ตัวเจ้ามี2 สีดีก่ะมี2 ตัวเขียวกับเขียวมีอยู่สีเขียวกับสีเขียว373เจ้ามีกอเอาละปาสิดาคนงามจากเวียงป่าเปาแม่กำต้วยก้ากำต้วยก้ารถเมย์เวียงป่าเป้าจะปิกแล้วเนอะพี่น้องเวียงป่าเป้าแต่ว่าตุลุงดอยบอกให้ปิกเตี้ยเอาอะไรหินเอาพัดลมไปไว้ก่อนหลวงปู่ของน้องเหรอใจเจ้าของน้องเหรอของลูกเหรอฮะของลูกเหรออันนี้ของลูกแหละ373มีก็เจ้าหลวงปู่โจ๊กกำละ373ถ้ามี1 2 3 4จบเปล่าเอ้าต่อ242มาด่วนเลย242เนอะหลวงปู่อย่ามาข้ามหรอโจ๊กมากับบ่มีคนได้เอามัน242ไม่มีไหมคะยกมือหน่อย242เจ้าถ้ามีเอิญเลยถ้ามีแล้วไปเอาไปต่อหรือพอแค่นี้เอาไปต่อเร็วพัดลมนะครับ1146ค่ะ1146พัดลมอย่างดีมาเลยยกมือมาไอ้เบิ่มแจกตะกี้นะเสี่ยงก่อน1146เอาอ่านยาวเลยลูกมาหลวงพ่อไป327เจ้า327มีก็มาเลยเอา327 1146รับไปพัดลมเอาเลย1146เจ้าเอา327มาเลย327เจ้าสาธุจ้า327ก็เด้อเน็บครับเอาละนะครับ759เจ้าตอบเครื่องเป็นการนำไฟฟ้าลันเนอร์นะครับรางวัลใหญ่เริ่มออกติ๊กละนะครับฮะเอาไปเลยเจ้าเอาอ่านยาวเลยมาอ่านยาวเลย242 759จับมา327 556 853เสียบไว้เลยมาละนะ134เอาจับมาเสียบเลยเจ้า556เจ้า134 134เอาตีนทับไว้ลูกเอาตีนทับไว้โอเค
เอา134 094เจ้า 094 อ้าว853มีไหม อันนี้8อย่าง855 853เหรอ เอาไปถามกันนี่ 669เจ้า กาแฟเนอะ 669 บุญรักษาเอา134มา134โอ้อีแม่ซักผ้าใส่ปั๊บพนุ่มเนี่ยนะ ตัวอันนี้นักเด้อแต่บอกหัวคืออย่างนะ 550เจ้า สัตว์ด้วยแม่ 550 550นี่นัก นั้นอะไรแม่094เอามาโอ้ยเปิดมันซักผ้าเอาไปซักผ้าเนี่ยดีๆผ้าจะได้หอม669 550 550 236เจ้า669โอ้ไม่อยากอะปาโทไม่อยากจองอันนั้นคุณน่ะจองวิทยุมาได้อันนี้แหละ 550 ยังมูนักคืออะ 550นี่นักขนาดไหน ของดีน่ะ โรนักขนาดนี้ เอาจัดทุนเนอะ 236 242 327 635 นี่ก็ครับ ขาใจโวยนั่นลงมา อ้าวแฮม242 635 236 916 627 916 มีก็มียกมือเลย เอามา ที่อันนี้ผมหลอกมาละเหล็กไม่ละ เบอร์อะไรคะ 327 236 242 916 นะครับ 916 4รางวัลนี่จะชุดนี่จะประกาศแถมรอบนะครับก่อนที่จะจับไม่แถมรอบเนอร์ 327เจ้า327 236 242 ครับ 635เอามาก่อนเดี๋ยวก็เปลี่ยน437เจ้า437 787เจ้า787 มีกอ456เจ้านัดมาเลยจะเน็ตเลขละถ้าบะหมี่เดี๋ยวค่ะ423เจ้า423นัดเอาผ้าห่มมาเลย423 327 236 242หมดแล้วเหรอ242 42เราอยู่ตั้งซ้ายมือนี่โด 423จ้ะ วัดเท่าได้ของดีแล้วเนี่ย423มอบเลยวันนั้น288เจ้าได้ขนมไปกินจัดตุนเนอร์456ปัดเท่างวดนี่กับ456เนี่ย456ปัดเท่าได้ของดีไปได้แก้วยัด เอาละ 763 กระติกน้ำร้อนอย่างดีมารับด่วน1203 1,203 1203แหมน่ารักกระติก242ยกเลิก242หมดแล้วต่อไปเลยอ่านใบเลยแถมเลขอะไร242เอาออกเป็น537 7นะครับผมใช้ไฟฟ้าแม่ครับแล้วกา537มีกอ288 237ไม่มีนะเอาออกเลยเด้อ23แล้วล่ะ537นั่นจกดีไปเลยนับเลย635มีไหม635ทำมียกเลิก635เปลี่ยนเลยต้อง1เจ้า111มาเลย635นี้เปลี่ยนนะลุงนะ635เปลี่ยนเนาะ635วันผูกก่อนโอ้ยอินดูบุญฮักษาเนอะถ้า112จะเอิ้นหาเนอะ200เจ้าเลข200 0มีกับ200
แล้วก็017ค่ะ 2000017 เจ้าอีแม่ 017จ่าย นี่ก็ครับมันแล้ว 017เจ้า017กาเจ้า 11121มาแล้ว ใครไปตอนนี้พลาดนะเจ้ารางวัล10รางวัลละ 300 บาทจากพระครูวิวัฒนาพิกรม เงินสด300 บาทเนอะ 300 บาท10รางวัล 10 รางวัลเอ้า 10รางวัล 3,000 ฮะบะหมี่นะเจ้า 668 มารับด่วน จับมาขึ้นมาเจ้ายังบะหมี่ฮะ 668 เจ้าแม่ 200 ครับ 200 ออกแล้ว 668อ้าวมารับที่อาจารย์ใจนี่มาละ บะหมี่ก็ยังบ่ได้จับแต่เจ้าเลขแม่ยังบ่ออกเตี้ยเจ้า 668โทษได้แล้ว668ต่อไป453ได้จับเจ้าแม่ เป็นยังกลับก็กลับไปก่อนมา267ของยายมามันได้จับจ้ะ797 453มาหรือยัง797เจ้า เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะกำไว้300เอาอ่านไปเลย812มีไหม812 812แล้วก็262 262มีก็ครับ เอารับด่วน มาแล้ว ฝาก ฮะโอ้ฝากเบอร์ไว้ มันไขตัวเนื้อเจ้าแม่919เจ้า919ตู้เจ้าเบอร์หยัง262แหละก็300ก็300ที่ไหนอ่ะเจ้ามันไปได้ค่าจัดรับเกียรติ เอาจนหมดตังค์นั่นแหละ300ตัดตู้เจ้าแม่058เจ้าคุณรักษา058จ้ามีไหมคะ058ไม่มี386เจ้า797 1469 339 453 919เจ้าครับไปแล้ว339เรียบร้อยโอ้เปิดเลิกเปิดเลยนี่ปันเลยบ่โอ้ยอะไรบะมาน้องปันเลยมาละ ใครมาสักครับผมจันเลขอย่างเจ้า339 300เจ้าทอดได้508 300นะครับ508มีไหมคะ946มีกับเจ้า946 508 470เรื่อยๆนะ470 653เนาะแม่เนาะ653ลองอ่านอย่างเป็นอย่างนะครับ348มีนะ653นะครับยังไม่ได้เจ้าเตือ348มันคือประเด็นรางวัลยังบ่หมดเดี๋ยวเจ้าแต่ว่าเขาจับมามันไม่มีใครมาเอาเนาะประเด็นนี้นะ348แม่348ล่ะ300เจ้า348 300เจ้าจากท่านอาจารย์พระครูพิวัฒนวิกรมผอ.เครื่องสีขาววันนี้ห้ามการเหมาชักบัตรแจกจะทางหมดผอ.เครื่องสีขาวหม
เขาหนองแซกร้อย 746เลขนี้ดีเนอะ746นี่นะ7 เมื่อกี้ใครถามเลข9น่ะ919กับ946นะเจ้า เอาหมด746ปิดมันเหลือนักอยู่ แล้วก็482มีไหมคะไม่มีไปต่อ อันนี้อันนอออกหมดเลยนะทุกคน เอาออกเลยอ่านใหม่หมดเลย จับไม้แหมรอบเนอ เอา1105ตัดทุกค่า 1105ไม่ก็ครับ 1105 277 686เจ้า 277 กับ 686 มีก็ครับ 277 686 เนี่ยนะเจ้าเอากล่อมมานั่งแล้วนะ 695 มีก็ครับ อันนี้เขาแจกตั้งแต่ตอนเจ้าแล้วนะเจ้า 031 ไปแล้ว 031อันนั้นเวอร์มามีอะไรเบอร์อะไร695อ่ะ300ไปเลย695 277 มาแล้ว 300ประกันจุดสตังค์ 277คือพออ่านกัน ใช่277เอาพ่อรับไป 277เจ้า เอา277รับไป409 409 มีครับ 409มีไหมคะ409ต่อเลยนะ409 972 409 972 078โอ้อย่างบัตรออกรางวัลเลย778 มี มีก็ครับ 120เรียกเจ้านี่หืมได้เห็นอีกที่ข้านอ่าน892ถ้ากว่าเขาตีกันจะเอาหืมได้เลยเนี่ย892 230ถ้าเอาฮืออีแม่อีนะพอทุกเจ้านั่นฮือแค่แม่มันนี่อ่ะ881เอาพอเร็วๆเนอะต้องมัวเก็บแบงมัน586นั่นเป็นเก๋อาจารย์ว่าเร็วๆละลูก ไม่ใช่เปิ้นมีหลายเลขอย่างทุกคน เอาล่ะ เปิ้นก็เลยเลข แม่บัวไข่มแล้วกะมันบอกเตี้ยมันบอกออกเตี้ยอะไรกับ533ดูให้เร็วเลย533 ถามฟังเอาเลยเจ้า X เลยเนอะมาเลขอย่างเจ้า325 533เลย ก็นานใจก่อน300ก็นาน เอาตังค์300นี้บดก่อน แล้ว ก็นานใจตังก่อน300 325 325เจ้า394แป้ว394 อันไม่กล้าหวยขายมันมาต้องเพ่กันเนอะ เอาจบข่าวไปต่อ มีอยู่กับเจ้ามีอยู่กับอันประเดี๋ยวนี้ที่เปิ้ล363มีก่อนโอ้ย293ซึ่งมีไผ่ใช่ให้เปิดฟัง เป็นยาเดินเนาะ มาแล้วครับมาแล้ว 294 อ้าว ฮะไอ้ยังเจ้า มีก่อนลูก141มีก่อนมีก่อน อันนี้เลขยังไงครับแม่363กะ1414 363มาแล้ว ไม่มี4เลขเจ้า363เจ้า038 ยังอยู่ตั้งหลังพวกครับ414นี่อยู่ตั้งหลังกะ แม่นก็ แม่นก็ครับ รางวัลใกล้เคียงมีใช่ไหมเนอะ ก็เป็นยังเจ้า200 ใครเหลือ200
เหลือ200อ่ะเขาเติมแหมร้อย จ่ายโอ้จ่ายจะได้ตะกี้นะ 547เอาเหลือ200ให้ลูกเห็นร้อยให้ลูกเห็นร้อย 547 อ่ะนัดร้อยอ่ะคนละร้อยผมมาหมาน ไอ้หยัง547เอานั่นไป กาต้มน้ เอายิบไปเลย ำกาต้มหน้าแม่ ต่อไปจะเป็นโต๊ะตัวใหญ่เนอะ โต๊ะนะครับ 116 โต๊ะเนอะอีแม่ เอาละเมื่อเฮ้ยทำมาพัดเจอปุ๊บเนื้อหัวข้างในละ1116หมดจบข่าว503 อ่านไปเลย อะไรกัน503 มี ใกล้เคียงหน่อยไหมเนาะ 503นะครับ ได้ครับมี อ๋อ แล้ว โอเค 503 1494 เดี๋ยวโต๊ะไปกินข้าว 503 14เข้าตาตู้หลวงปู่ หลวงปู่ขอสตางค์สัก30,000เด้อแจก 1494 30,000เป็นหัวใจอย่างว่าหลวงปู่ ตู้เย็นน้อยนะครับ ออกแล้ว หลวงปู่กล้าเทิมน้องมาได้เจ้านะ 1494 ก็เอกเห็นใบหลวงปู่ มีตู้เย็นเคลื่อนที่ 1494มีละ090 เอาละรางวัลแล้วน้อยแล้ว 090 พระครูพี่วัดเจ้ามันช่างเทคนิคมาใจายมั้งก็อันไหนเบิร์ดเอาขั้นอ้าวลงหมดอ่ะ นี่กันครู 090 มีละ617เอาคนที่อยู่จะได้มีความหวังอ่านยาวไปเลย324 เอาตั้งหลังมั้งกะแม่นก็ มีก่อ แม่ มี นก็ ก่อ ครับ ลูกมาเลยเจ้า อ่า เลยมาเลยเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นจะอ่านไปเรื่อยๆนะถ้าบอกบ่มีเจ้าของนี่มัน 84 ไอ้หยัง เอาแม่ไทยนะแม่ไพนะป้าไพ617เอาไป โต๊ะกินข้าวนะครับน้อง 582มีก่อ582มามีปิดเอาต่อไปจะได้779มีไหมคะ เดี๋ยวนี้เหลือแต่ย่านะ ใช่เหลือบอกอีแล้วครับ 386 อันหมอจ่าซ้อนเหมือนกันเนาะ 386 424 เหลือ6ละ เอาตุ๊ปอแต่ย่านะเหลือ5รางวัลแล้วนะ 6รางวัล 424 1 2 3 4 5 6 424เอามา มาละ เอาละ อันใด424ตั้งหลังกะตั้งใดตั้งหลังไม่มา424เอาอะไรยังมาเลยลูก1395 หมอตรงน้อยนะครับ ไม่มี888 โอ้เลขงาม เนี่ยเลขเนี่ยงามอ่ะ แน่พอดีๆเนอะสลากไข่สลากก็หนัก ปัดเหล็กเนี่ยมางามแต่ ไม่กล้าหวยเอา106ไว้ให้อาจารย์ครับ 888 101 101อะไรยัง888กะ มีก็ครับ 009 กับ600นี่อันใดอันเป็นได้หมด มันคิดอยู่หรือเปล่าคิดอยู่ อ๋อขีด หนึ่ง 101สาธุโอ้ยสาธุ101เอาเลย อันได้ก็ได้อ่ะขนาดเหลือขึ้นเลย อันนี้นะนี่ อันนัดระหว่างข้าวกับขนมน่าจะเอาไหน มี2อย่างแล้วเนอะ208 208ก็ครับ 208มาไหมครับ โอ้ยเดี๋ยวไปเอาวิท ยื ยุ นหลังพวกกัน มาเลย ไปเอาวิทยุมาสัก5เครื่องก่อนเดี๋ยวก่อน อินโดหมุนได้อยู่นี่161มีก่อ161ไม่มี อ่ะเหลือ3รางวัลสุดท้าย 549 3รางวัลสุดท้ายดูป่ะ 549 ถ้าบะหมี่ก็คือพี่ต้อยเหีย 733 ที่แน่ๆนะวันนี้ไข่กำเหล็กเนี่ยไม่ต้องมาเป็นแทงหวย 736
733 736มีป้า286 รุ่น มาแล้วทุกป่อมาแล้ว แล้ว เอาไป2 ชิ้นไปเลย อ่ะปุ้นกับมาผมคนมาละอ่ะจนกันหมด 726 มา เจ็ แล้ ด ว ยัง เอาละเหลือ2รางวัลสุดท้ายแล้วเนอะ อันมีคนพอใจเป็นว่าเอาไว้ปีหน้ากันได้วันเนี่ย หมดแล้ว เอาไว้ปีหน้าก่อนดีกว่า อ่ะโอ้ไปใจกะอีปี้ไปใจกะ อ้อมใจอีแม่ ใจ อีแม่รุ่นอัน หมด นี้ แล้ว รางวัลสุดท้ายแล้วเนอะ รางวัลสุดท้ายแล้วทุกป่อ เอาละนี่ ก็มันจะโต๊ะ 498 498นี่ก็ครับ 498 อันนี้คุณน้องนัดเห็นน้องนัดสอบผมมาส่ง 498 907 907นี่ก็ครับรางวัลสุดท้าย 98 907 ได้แล้วทุกป่อได้แล้วรางวัลสุดท้าย เรียบร้อยรางวัลครบถ้วนเรียบร้อยนะครับ รางวัลพิเศษนะเจ้ารับรางวัลจากน้องนัดเนาะ อ่า เครื่องเสียงเครื่องชุดไปเลย รางวัลครบเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานที่มาได้รางวัลเนอะเก็บห่างบัตรไว้ อีแม่ ปีหน้า อันนี้นะอีแม่เอาไปแต่งเลย รับประกันได้383เลขที่วัดเนี่ยเชี่ยน้อง ใครถามหาเลขที่วัดนะจ๊ะ383เนอะ383สถานที่กำลังจะปิกทำบุญด้วยกันสุดท้ายช่วยกันย้ายเก้าอี้กำเนอะอินดูท่านมหาศรัทธาบะหมี่ช่วยกันซ้อนเก้าอี้เป็นจันเอาบุญด้วยกันเนอะเก็บเก้าอี้กำเอาสิ่งของที่มันจะตากฝนเอาเข้าห่มกำเดียวฝนจะตกหำอินดูท่านมหาเก็บคนเดียวก็จะเก็บกับน้ำตานะวันนี้เขาช่วยกันเนอะบุญสุดท้ายเอาบุญด้วยกันเก้าอี้ที่มันเหมือนกันซ้อนซ้อนเก้าอี้เก็บเก้าอี้ช่วยกันเอาบุญเนอะศรัทธาช่วยกันกำศรัทธาบรรพตสถิตบะหมี่นักเหมือนศรัทธาต่างนอกเขาช่วยกันเป็นศรัทธาด้วยกันตึงมดตึงหมู่ช่วยกันเก็บเก้าอี้แล้วก็เอาเข้าไว้ในศาลาเดี๋ยวฝนตกมามันก็จะลำบากโกเอที่ครูบาอาจารย์เปิ้นเมื่อได้มาเขาก็ยกเข้าไปไว้ที่เก่าท่านมหาเปิ้นก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นต่อไปช่วยกันเนอะช่วยกันกำกับในเมตตาธรรมครูบาอาจารย์เนาะถ้าครูบาอาจารย์บอกนี่มีไผช่วยโลกนี้พอจะแล้วละดูกำเดียวจ้ะพอเนอะเอาเหล็กเหมือนกันใส่ด้วยกันนะเหล็กเหมือนกันใส่ด้วยกันไม่ยากลดเหรออีแม่พออันนี้ตัวเนอะเก้าอี้อันมันจะอาจจะสีแดงเหมือนกัน แต่ว่ารหัสเบอร์มันเหมือนกัน เอาที่มันเหมือนกันซ่อนกันเนอะมีไหมปฏิทินอยู่บนฮะน่ะเอาเลยนานเอาปฏิทินให้แม่อันบนนะจ้ะฮะอันผู้จ้าของหลวงปู่อีแม่50นะเนาะอันนี้ก็มันจะเอาไปไหนนะของหลวงปู่เอาปัจจัยใส่ให้เปิ้นฮะของหลวงปู่เปิ้นเอาเป็นกาบพิมพ์เปิ้นเนื้อปฏิทินที่ไผ่ได้ก็เตื้อก็มาเอาเนื้ออีแม่ตะกี้มันคนนักเนาะคนนักกลับละเอาซ้อนเดี๋ยวจะได้ขนไปเก็บไปวางไว้เนาะสาธุเนอะแม่ย่าดีใจขนาดวันนี้ชวนไปเข้า วัดนะบายาคือครับไปงอมมานะว่างอมว่ากว่าคนนักวันนี้งอมเปิดกลับไปให้ด้วยได้อย่างไม่ได้ใช้คำปีหน้ามาเนาะเอาเก็บไว้ปีหน้าปะเอาไปซื้อหวย
เหล็กน้ำโจกผู้นั้นไปไหนยังโอ้ดังได้เต็มเนาะดีใจนะปากคนเฒ่าคนแก่มาเนาะตัดตุนะกะโด1411อันนั้น1414เนาะโอ้ไก่หิมให้ล่ะนั่นดีขอบคุณเนอะช่วยการเก็บเนาะเจ้าได้บุญเต็มอีแม่โอ้735ปีหน้าก็นอมปอนอปอนอป่ะปีหน้าก็นอปีหน้าเขาไปเอาเนาะกลางวันเนาะอันนี้เอาไว้ปีหน้าอีกช่วยกันเก็บเนาะเก็บกันเมียดนะก็เดียวครูบาอาจารย์ก็จะได้เอาไปส่งเพิ่นถ้าไปส่งวันนี้ตอนฝนบัดตกก็ยังแควนน้อยเอาอันสีขาวนี่ยกซ่อนเลยเนอะสีขาวนี่ยกซ่อนเลยตัดทุกข้าแม่ตัดทุกเจ้าตัดทุกเด้อโอ้ศรัทธาท่านเจ้าคนเฒ่าคนแก่ได้มีโอกาสพบปะกันดีอกดีใจ7 แห่แล้วก็เอายกเทินกันไว้เดี๋ยวจะได้ยกไปส่งเพิ่นเนาะ7 น้ำ7อย่างเห็นเด้อศรัทธาเก้าอี้โต๊ะต่างๆเขา7 แห่ทำความสะอาดแล้วก็เขายกไปเนาะจ้าไปรักษาตัวขอบคุณนะขอบคุณหลายๆคุณทักษะกระเดกเจ้าได้โทรมาหามันจะเขาลืมนะพวกเจ้าจัดตุ๊ลารายการแล้วยังนั้นลารายการก่อนเนาะก็ศรัทธาญาติโยมอยู่ต่างบ้านต่างจองเนอะตอนนี้ก็เก็บปลาผามเต็มเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้อย่างแล้วเนาะช่วยกันและตอนนี้ล้วควาน ครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละองค์เนาะศรัทธาก็เหมือนกันนะโอ้อิดกันมันค่ำมาวันนี้ม่วนกันยังได้บอกว่าม่วนบุญนี่นะเนาะก็ตอนนี้ก็ถือว่ากิจกรรมในการทำบุญกิจกรรมในการทำบุญเปิดสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา106.50 เมกะเฮิรตซ์วัดบรรพตสถิตในเมตตาบารมีของท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีผอ.ผู้อำนวยการสถานีเจ้าของสถานีตลอดถึงท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมผู้อำนวยการสถานีเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาคลื่นใหญ่วัดปักตังเจริญตลอดถึงครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้านักจัดรายการธรรมะของคลื่นสีขาวทุกรูปทุกองค์ได้มาเป็นเนื้อนาบุญฮือศรัทธาอีพ่ออีแม่ตั้งหลายได้สักการะกราะรดน้ำดำหัวแล้วที่สำคัญวันนี้เราได้มาทำหน้าที่ของผู้ฟังรายการที่ดีเราได้มาร่วมบุญกับสถานีวิทยุที่จะได้ก่อร่างสร้างแปลงตลอดถึงที่ได้สร้างได้แปลงอย่างที่ผ่านมาตั้งเสานะตลอดถึงเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆในการออกอากาศนั้นนะก็เป็นปัจจัยที่ครูบาอาจารย์ได้ใช้ปัจจัยส่วนตัวในการไปเสาะไปหามาเพื่อจะให้ศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ทั้งหลายได้ติดตามรับฟังธรรมะของสถานีวิทยุคลื่นสีขาวของเราตลอดมาตั้งแต่เดือนมีนาที่ทดลองออกอากาศนับแต่นี้ไปนาก็จะอยู่เป็นเพื่อนครับศรัทธาพี่น้องโบเฮาจนกว่าที่ทางสถานีจะสามารถบริหารจัดการดูแลได้ก็หวังว่าการกิจกรรมในครั้งนี้ศรัทธาพี่น้องที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองจะได้บุญได้กุศลติดตามรับฟังตั้งแต่เจ้ามาจนฮอดเวลานี้เป็นเวลาร่วม8 ชั่วโมงเนาะก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดตีเมินตียาวตีนานที่สุดของคลื่นสีขาวของเราอีกวาระครั้งหนึ่งอาตมาภาพในนามของครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมผอ.คลื่น
ท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีผอ.สถานีวิทยุ 106.50 ที่เป็นแม่งานในวันนี้ก็ขอนำรายการนำการถ่ายทอดสด จากศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ทั้งหลายไปโดยเวลาเพียงเท่านี้ ขอความสุขความสัสดีจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน ก็ขออำนวยพรศรัทธาญาติโยมด้วยคาถาภาษาบาลีว่าสัพปิติโยวิวัตชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง นิพพานังปรมังสุขาอยู่ดีมีสุขกันกูคนเนออ้าวปิดสถานีได้คำนี้